ก็สวัสดีครับวันนี้อย่างที่เล่าไปเมื่อวานว่าเราจะมาคุยกันในแง่ของการดูแลผู้ป่วยมะเร็งทั้งในมุมมองของแพทย์เองนะครับหรือถ้าญาติดูแลครอบครัวดูแลต้องดูแลยังไงบ้างนะครับรวมทั้งตัวคนไข้เองจะดูแลตัวเองได้ยังไงบ้างแล้วมันมีสิ่งอะไรที่เราต้องทราบนะครับวันนี้อาจจะยังไม่ได้ตอบคำถามเรื่องส่วนตัวที่แต่ละคนสอบถามมานะฮะ ขึ้นอยู่กับว่ามันคือคำถามอะไรเดี๋ยวก็ลองดูกันเป็นคนๆแล้วกันนะครับก็สวัสดีที่เข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยว่ากันเนาะตอนนี้ก็มีหลายๆเรื่องนะตอนนี้มี Super Moon ใช่ไหมครับดวงจันทร์มันดูใหญ่ดีเมื่อคืนผมก็ไปดูนะครับแต่เมื่อเช้าที่นี่ก็ยังเห็นอยู่นะดวงจันทร์ตอนเช้าก็สวยดีอากาศตอนเช้าที่ Atlanta ก็เย็นสบายดีนะครับประมาณสัก20องศานิดๆนะครับแต่ถ้าเป็นตอนกลางวันมันก็ร้อนอืม คนที่ศูนย์ไหนครับศูนย์ชราภาพหรือว่าศูนย์อะไรกายภาพบำบัดที่ไหนหรือเปล่ามีคนที่ศูนย์มาด้วยนี่ Rosie เขาก็มาซ่อนตัวอยู่แถวนี้นะครับเราก็ต้องรอดูก่อนว่าเขาจะทำอะไรดีนะครับมีคนที่50มาแล้วอ้อ วันนี้เราคุยกันเรื่องมะเร็งเท่านั้นนะครับเรื่องของการดูแลเราไม่ได้ว่าเราจะไม่คุยถึงแง่ของถ้าเราเป็นไอ้ก้อนตรงนั้นก้อนตรงนี้จะต้องทำยังไงดีมันเป็นมะเร็งหรือเปล่านั้นคุณไปถามหมอคุณเลยนะครับแล้วเราก็จะไม่คุยกันในแง่ของว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นไอ้อย่างงั้นอย่างงี้การรักษาของเราถูกต้องหรือเปล่าเหมาะสมไหมจะทำดีไม่ทำดีอันนี้เราต้องไปปรึกษาคุณหมอที่เขาดูแลเรานั่นแหละครับเพราะว่าคนตัดสินใจคือคนที่ต้อง ได้รับการรักษาหรือได้รับการตรวจวินิจฉัยคนคนนั้นนี่แหละเป็นคนตัดสินใจร่วมกับหมอที่ดูแลนะครับอามีคนที่หลายร้อยมาแล้วคุณแอมฟี่บอกว่ามาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานไหนก็ไม่รู้เนาะอืมนี่ลองถามคนทั่วๆไปดีกว่าว่าถ้าเราคิดถึงโรคมะเร็งเราจะคิดถึงอะไรกันดีกว่าอาอันนี้คือจิ้งจกไม่มันคือตัวบุ้งนะครับถ้าเราคิดถึงโรคมะเร็งเราคิดถึงอะไรเราคิดถึงตัวบุ้งหรือเปล่า คิดถึงน้ำหนักตัวที่ลดลงอ้าวคุณเพียงไม่ได้คิดถึงว่าต้องทำฟันยังไงดีเหรอคุณมุ่งมาทำอะไรลูกกินอิ่มแล้วใช่ไหมคิดถึงก้อนเนื้อก้อนเนื้อนี่คืออะไรวากิวหรืออะไรครับก้อนเนื้อวากิว A5 อะไรงี้ใช่ไหมครับ Matsusaka คิดถึงมะเร็งคิดถึงสเต็กนะครับคิดถึงความตายกำลังจะมาเยือนเซลล์ที่ตายไปแล้วคิดถึงมะเร็งคิดถึงเซลล์ที่ไม่ดีอ๋อคิดถึงการเคมีบำบัดก้อนเนื้อ ไม่มีใครคิดถึงอะไรที่มันดูโอเคเลยเหรอมีแต่คิดถึงแบบก้อนเนื้อสเต็กใช่ไหมเคมีบำบัดเหมือนแบบพวกวารีบำบัดอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเนาะธรรมชาติบำบัดไม่คิดถึงบ้างเลยเหรอเออที่ผมเจอมาส่วนใหญ่นะคนที่พอพูดเรื่องมะเร็งนะสิ่งที่เขามาถามแล้วก็คิดถึงเนี่ยเขาจะคิดถึงอาหารเสริมกินตัวไหนดีนะครับแล้วก็คิดถึงวิธีแปลกๆจะไปนั่งสมาธิไปทำธรรมชาติบำบัดจะไปกินตัวนั้นตัวนี้ดีหรือเปล่านี่คือสิ่งที่คนมะเร็งเขาคิดถึงนะเขาไม่ได้คิดถึงอะไรเท่าไรหรอกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอะไรลูกทำเสียงประหลาดหมาเราทำเสียงประหลาดได้ด้วยนะฟังอยู่ลำปางถ้าเกิดขึ้นกับเราเราจะอยู่มันได้ยังไงที่มีความสุขมากที่สุดอืมมันต้องปรับที่ความคิดก่อนเลยเนาะ แต่ไม่ว่ายังไงนะครับเวลาคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยหรือว่าสงสัยว่าเป็นอาการมันเป็นยังไงก่อนดีกว่าบางคนก็ชอบถามว่าเฮ้ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นมะเร็งตั้งแต่แรกแล้วมาเจอทีหลังเจอได้ยังไงRosie ไปเดินเล่นก่อนนี่มันเหมือนบุ้งไหม
ขนมันเป็นเยอะๆอย่างเงี้ยเฮ้ยโรซี่ไปเดินเล่นก่อนไหมหืมต้องหน้าอีกไปเดินเล่นก่อน Good girl เราปล่อยเขาไปเดินเล่นก่อนดีกว่าเนาะเออข้อแรกมะเร็งเนี่ยอาการเป็นยังไงนะฮะ อ่ามันไม่เหมือนกันทุกอวัยวะนะครับมะเร็งเนี่ยสิ่งที่เราเจอเนี่ยไม่เหมือนกันอย่างเช่นถ้าเราเจอก้อนอะไรสักอย่างแน่นอนว่าก้อนทุกก้อนเนี่ยมีโอกาสเป็นมะเร็งได้หมดเลยเพียงแต่ว่าเวลาหมอเขาดูเนี่ยเขาจะดูลักษณะของก้อนว่าลักษณะมันคล้ายมะเร็งหรือเปล่าโดยเขาจะแบ่งเป็น2แบบคือ benign กับ malignant malignant เนี่ยเข้าได้กับมะเร็งนะครับ benign นั่นก็คือมันไม่ได้เป็นมะเร็งแต่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันต้องไปตรวจอีกทีหนึ่งถึงจะบอกได้ว่ามันคืออะไรส่วน malignant เนี่ยมันเป็นมะเร็งจริงแต่มันไม่ได้บอกว่ามันมะเร็งอะไรมันก็ต้องเอาชิ้นเนื้อมาตรวจมีวิธีเดียวที่จะรู้คือเอาชิ้นเนื้อมันมาตรวจนั่นคือเป็นวิธีที่รู้แบบ100%เต็มนะครับดังนั้นคนที่แบบว่าไปเจอก้อนในปอดก้อนในตับก้อนที่ผิวหนังก้อนไทรอยด์ก้อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะแล้วก็สอบถามเข้ามาว่ามันใช่มะเร็งหรือเปล่ามีโอกาสเป็นมะเร็งหรือเปล่าถ้าคำตอบของผมก็คือทุกอย่างที่คุณถามมามีโอกาสเป็นมะเร็งทุกอย่างเลยแต่โอกาสเท่าไรเราบอกไม่ได้นะครับ โอกาสเท่าไหร่เราบอกไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับลักษณะของก้อนที่เจอแล้วก็ประวัติคนไข้ที่เป็น เช่น ถ้าเกิดก้อนมันกลมเกลี้ยงมีขอบชัดเจนอย่างเงี้ยโอกาสที่จะเป็นมะเร็งน้อยมาก แต่ถามว่าเป็นได้ไหมก็ได้อยู่ดีนะฮะโอกาสก้อนที่มันลักษณะของผิวเนี่ยมันขรุขระขอบไม่เรียบนะครับมีการยื่นเข้าไปในบริเวณข้างเคียงหรือบริเวณข้างเคียงมันมีจุดเล็กๆเต็มไปหมดพวกเนี้ยมันเหมือนเป็นตรงกลางนะมันเป็นยานใหญ่ของมะเร็งแล้วข้างๆมันเป็นลูกเล็กๆออกมานะฮะ พวกนี้เนี่ยก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เข้าได้กับมะเร็งก็ได้นะครับเข้าได้กับมะเร็งได้นะฮะแต่ถามว่ามันใช่มะเร็ง100%หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ไม่แน่เราต้องตัดชิ้นเนื้อออกมาตรวจนะครับถามว่ามีวิธีอื่นที่จะรู้ว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าไม่มีครับมันมีแค่รู้ว่าน่าจะใช่มะเร็งหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นแค่น่าจะเท่านั้นแต่ไม่สามารถฟันธงได้100%นต์นะฮะ มีสิ่งบางอย่างที่อาจจะฟันธงได้100%ก็คือการตรวจติดตามก้อนนั้นเป็นระยะเวลานานๆเช่นถ้าเราเจอก้อนในปอดเนี่ยแล้วมันเป็นก้อนที่เราเรียกว่า solid nodule หมายความว่าทั้งก้อนน่ะมันมีความทึบรังสีนะครับแล้วก้อนตัวเนี้ยหน้าตามันเหมือนเดิมเลยตลอด2ปีที่ผ่านมาเอกซเรย์กี่ครั้งซีทีสแกนกี่ครั้งหน้าตาเหมือนเดิมเปี๊ยบเลยไอ้อย่างเงี้ยเราฟันธงได้เลยว่าก้อนไม่ใช่มะเร็งแน่นอน100%นต์นะครับ แต่นะมันหมายความว่าก้อนลักษณะบางอย่างเนี่ยนะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยต่อให้ผ่านไป5ปี10ปีก้อนไม่เปลี่ยนแปลงก็ถือว่าเป็นมะเร็งได้อยู่ดีนะครับพวกนั้นในทางโรคปอดเนี่ยเราจะรู้ว่ามันจะมีลักษณะอันหนึ่งก็คือเป็น subsolid nodule ก็คือมันเป็นก้อนกลมๆนะครับที่ทั้งก้อนมันไม่ได้ทึบรังสีนะครับมีบางส่วนของก้อนเท่านั้นที่มันทึบนะครับที่เหลือเนี่ยมันจะลักษณะสีออกเทาๆนะครับ ถ้ามันทึบเนี่ยมันจะกลายเป็นสีขาวเข้มนะในเวลาเราทำ CT scan มาแต่ถ้ามันสีเทาๆนะครับก็แปลว่ารังสีมันยังทะลุไปได้บางส่วนทำให้เราเห็นเป็นสีเทาเนาะไอ้พวกเนี้ยเราจะเรียกว่า subsolid nodule คือบางส่วนสีเทาบางส่วนสีขาวเข้มบางส่วนก็ไม่เท่ากันบางส่วนก็ดำเลยอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้เนี่ยยังมีโอกาสเป็นมะเร็งได้แม้ผ่านไป5ปี10ปีก็ตามนะถึงแม้ว่าขนาดมันจะเหมือนเดิมเปี๊ยบเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีมะเร็งชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่า bronchoalveolar carcinoma หรือ BAC พวกนี้มันจะโตช้านะฮะผ่านไป50ปี5ปี10ปีก็หน้าตามันเหมือนเดิมก็ได้แต่ก็ยังเป็นมะเร็งอยู่นะฮะพวกนี้ก็ยังมีได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครไปบังเอิญตรวจเจอก้อนอะไรสักอย่างเนี่ยคำถามที่ควรจะถามคือถามหมอเขาเลยถ้าเราไม่แน่ใจว่าก้อนเป็นมะเร็งหรือไม่ใช่มะเร็งนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือคุยกับหมอครับถ้าหมอเขาแนะนำว่าเฮ้ยไปผ่าตัดออกเถอะไปเจาะออกมาคุณควรจะต้องทำตามเขานะครับถ้าไม่แน่ใจปรึกษาหมออีกคนหนึ่งก็ได้นะครับที่มีความเชี่ยวชาญด้านเดียวกันนะเพื่อดูความเห็นถ้า2คนนี้พูดเหมือนกันคุณทำไปเถอะถ้ายังไม่แน่ใจหาคนที่3ถ้าคนที่3แบบพูดเหมือนกันหมดเลย3คนอย่างนี้คุณไม่ต้องไปหาแล้วครับคนที่4ที่5มันต้องทำแล้วล่ะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ทำได้ไหมได้เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าถ้ามันบังเอิญเป็นมะเร็งขึ้นมาแล้วคุณไม่ทำการรักษาก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่าการรักษาอยู่เนี้ยเราขึ้นอยู่กับชนิดของมะเร็งครับนะอืม ดังนั้นพวกนี้เราจะตอบเท่านี้ก่อนนะครับดังนั้นข้อแรกสิ่งที่เราต้องรู้นะถ้าเราไปเจออะไรผิดปกติในร่างกายมีโอกาสเป็นมะเร็งเสมอครับ
มีโอกาสเป็นมะเร็งเสมอจะรู้ได้ยังไงต้องไปเจาะนอกกระดูกมีเป็นวิธีเดียวที่จะรู้100%เต็มนะครับทีนี้อาการเป็นมะเร็งเนี่ยนอกเหนือจากเจอก้อนตามบริเวณต่างๆแล้วมันยังมีอาการอย่างอื่นอีกยกตัวอย่างเช่นอาการที่น้ำหนักลดโดยไม่มีสาเหตุอะไรเลยนะครับอยู่ๆน้ำหนักก็ลดลงไปพวกภาพทั้งๆที่เราก็กินได้เหมือนเดิมหรือบางคนมีอาการเบื่ออาหารร่วมกับน้ำหนักลดบางคนเนี่ยนอนกลางคืนเนี่ยมีเหงื่อออกเยอะนะครับ เหงื่อออกเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นอาการของมะเร็งได้ แต่มันเป็นอาการที่ไม่จำเพาะเพราะว่ามันเจอกับโรคอื่นได้ยกตัวอย่างเช่นเป็นวัณโรคมันก็เป็นแบบนั้นได้น้ำหนักก็ลดนะครับกินข้าวก็ไม่ค่อยได้กลางคืนก็เหงื่อออกก็เป็นวัณโรคได้อยู่ดีนะฮะอ่าแต่สมมุติว่าถ้าพวกนี้มันเป็นอาการของมะเร็งปัญหาของมันก็คือมันมักจะเป็นอาการที่เป็นระยะหลังแล้วมะเร็งเนี่ยระยะแรกเนี่ยไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะคุณตรวจไม่เจอหรอกนะครับ ซ่อนอยู่ในร่างกายยังไงก็หาไม่เจอ มันไม่มีวิธีไหนในโลกนี้ที่จะสกรีนตรวจคัดกรองหามะเร็งได้ครบทุกอย่างในเวลาอันสั้นนะมะเร็งที่ตรวจคัดกรองได้เนี่ยผมเคยเล่าไปหมดแล้วว่าเราควรตรวจคัดกรองอะไรเช่นมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านมไอ้พวกเนี้ยตรวจคัดกรองได้แล้วก็มะเร็งที่มันมากับพันธุกรรมบางชนิดเช่นถ้าเกิดว่าในครอบครัวใครเป็นมะเร็งปอดกันเยอะแยะนะครับสูบบุหรี่นะฮะหรือว่าคนที่เป็นมะเร็งบางอย่างที่มันถ่ายทอดทางพันธุกรรมพวกนี้เราก็มีการตรวจพิเศษ แต่ถามว่าตรวจพิเศษให้ทุกคนได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้นะครับเวลาที่เราไปตามโรงพยาบาลต่างๆที่เขามีแพ็กเกจตรวจสุขภาพเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจค่ามะเร็งนะครับตรวจเลือดหามะเร็งซึ่งผมเคยเล่าไปหลายครั้งแล้วนะครับว่ามันไม่ควรตรวจค่าพวกนั้นเนี่ยเราจะใช้ก็ต่อเมื่อคุณเป็นมะเร็งชนิดใดชนิดหนึ่งแล้วนะครับแล้วเราตรวจค่านั้นตอนแรกเพื่อจะดูว่า หลังจากที่เรารักษาแล้วค่าตัวนั้นมันลดลงหรือเปล่า ถ้ามันลดลงแปลว่าการตอบสนองของเราได้ผลนะครับอืมดังนั้นเนี่ยค่าต่างๆเช่นเราไปตรวจเลือดหา CEA CA 199อย่างเงี้ยนะฮะอามันไม่ควรตรวจนะตรวจไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมามันควรจะตรวจเมื่อเป็นแล้วเพราะว่าถ้าเราไปตรวจก่อนเป็นมันจะสูญจากอะไรก็ได้มันไม่ได้หมายว่าต้องสูญจากมะเร็งนะครับ ดังนั้นผมจะตอบคำถามเรื่องของการตรวจยีนมะเร็งหรือค่ามะเร็งเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายในไลฟ์ครั้งนี้ถ้าใครมาถามผมจะไม่ตอบแล้วผมจะให้คนที่ฟังวันเนี้ยเป็นคนไปตอบเอาเองซึ่งน่าจะมีเยอะพอสมควรนะครับการตรวจผลเลือดหาค่ามะเร็งต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่สมควรตรวจเพื่อที่จะวินิจฉัยโรคมะเร็งแต่มันจะตรวจเมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นโรคมะเร็งอะไรแล้ว ตรวจเพื่อเป็นการเริ่มต้นการรักษาแล้วดูว่าการรักษานี้ร่างกายกับมะเร็งของเราตอบสนองเป็นอย่างไรถ้ามะเร็งตอบสนองต่อการรักษาดีมันก็จะมีค่าตัวนี้ที่ลดลงนะครับถ้าเกิดใครไปบังเอิญตรวจมาแล้วค่ามันสูงอันนั้นมันเป็นเรื่องของคุณแล้วครับที่คุณจะต้องไปคุยกับคุณหมอที่เขาส่งตรวจตัวนั้นนะครับอ่าตรวจเองกุ้มใจเองต้องไปปรึกษาหมอเองนะครับมาปรึกษาผมก็จะตอบว่ามันไม่ควรตรวจตั้งแต่แรกหรอกครับ ถ้ามันสูงถามว่าเป็นมะเร็งได้ไหมคำตอบคือได้ครับแต่ก็อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะฮะดังนั้นอันนี้เคลียร์จบแล้วก็ไม่ตอบอีกแล้วนะครับอืมเราจะไม่ตอบเรื่องของใครไปตรวจมาใครมาส่งอะไรมานะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวใครมาเห็นข้อเนี้ยนะฮะคนที่เคยฟังก็ให้เขาไปพิมพ์ตอบนะครับอืม งั้นตรงนี้นี่ก็คือเราเข้าใจแล้วนะว่าการตรวจคัดกรองมะเร็งเนี่ยมันมีบางอย่างที่เราสามารถคัดกรองได้แต่ผ่านจากการคัดกรองแล้วเนี่ยอืมสิ่งถัดไปก็คือถ้าเราตรวจเป็นมะเร็งข้อแรกเลยนะคนที่ตรวจเป็นเนี่ยต้องพยายามทำความเข้าใจให้มากที่สุดว่าเราเป็นมะเร็งอะไรชนิดไหนยังไงการรักษาเป็นแบบไหนผลการรักษาน่าจะเป็นประมาณไหนนี่คือเป็นสิ่งที่ผู้ป่วยต้องรู้มากที่สุดนะครับ ญาติมีส่วนช่วยในการร่วมตัดสินใจร่วมอธิบายนะครับร่วมให้ความเห็นแต่ญาติและครอบครัวถ้าเกิดว่าคนไข้ไม่อนุญาตนะไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจแทนคนไข้ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะขัดกับหลักการของคนไทยหลายๆคนที่ไม่ยอมให้คนไข้รู้ว่าเป็นมะเร็งนะไม่ยอมให้คนไข้ตัดสินใจเองเขาจะตัดสินใจแทนคนไข้ว่าเฮ้ยทำยังไงดีที่สุดนะครับแล้วไปหาโน่นหานี่มาให้คนไข้ได้รับการรักษา หรือบางทีไปพยายามหาวิธีอย่างอื่นมาใช้นะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่เพราะว่าคนที่ได้รับการรักษาคือคนไข้ซะเองพวกเนี้ยเขาจำเป็นจะต้องเข้าใจทุกอย่างนะครับลูกชานถามว่า
ความแตกต่างของการดูแลประคับประคองกับการดูแลผู้ป่วยระยะ Hospice Care ทั้งเป้าหมายและวิธีดูแล Palliative Care เนี่ยยิ่งคุณเริ่มมันเร็วเท่าไรก็ยิ่งดีเพราะว่ามันไม่ได้แปลว่าเป็นการดูแลระยะสุดท้ายของชีวิตการรักษาแบบประคับประคองเนี่ยคือสามารถที่จะทำไปพร้อมกับการรักษาแบบปกติได้สามารถทำไปกับการรักษาแบบเคมีบำบัดได้แบบฉายแสงแบบผ่าตัดได้ทั้งหมดเลยเพราะว่าเขาเนี่ยจะเป็นการดูแลรักษาที่อาการเป็นหลักเช่นถ้าเรามีอาการคลื่นไส้อาเจียนเรามีอาการเจ็บปวดเนี่ย Palliative Care เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นตัวหลักแล้วก็เชี่ยวชาญในง่ายของการดูแลพวกนี้แล้วก็ไม่เพียงแต่การดูแลทางด้านร่างกาย Palliative Care เนี่ยเขาดูแลทางด้านจิตใจแน่นอนว่าคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยจิตใจหดหู่ห่อเหี่ยวนะครับแล้วก็รู้สึกท้อแท้นะฮะบางทีใจสู้แหละสู้มากเลยแต่พอไปทำเคมีบำบัดครั้งเดียวมันมีผลข้างเคียงเยอะแยะไปหมดอ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียนจากแต่ก่อนแข็งแรงทำอะไรไม่ได้เลยข้าวก็กินไม่ได้นะผมก็ร่วงนะครับเล็บก็แบบแปลกๆอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เขาเสียกำลังใจไม่อยากจะดูแลตัวเองต่อไป Palliative Care เนี่ยสามารถช่วยตรงนี้ได้ ยิ่งคุณสามารถที่จะเข้าร่วม Palliative Care เร็วเท่าไรมันยิ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับแตกต่างจากสมัยก่อนที่บางคนคิดผิดซึ่งตอนนี้ก็มีคนคิดผิดเหมือนกันคิดผิดคืออะไรพอหมอพูดถึงการรักษาประคับประคองหรือ Palliative Care ขึ้นมาเนี่ยคุณคิดในหัวเลยฉันจะตายหรือยังฉันกำลังจะตายเหรอนี่ฉันมาถึงวาระสุดท้ายแล้วเหรอถึงต้องใช้ Palliative Care ถึงต้องดูแลประคับประคองคำตอบคือไม่นะครับ การรักษา Palliative Care เนี่ยยิ่งเริ่มเร็วยิ่งได้ผลดีผลดีในแค่ไหนเขาเคยมีการศึกษาในสมัยที่ผมยังเรียนเป็น Resident อยู่นะครับว่าถ้าเกิดว่ามีการทำ Palliative Care เร็วเท่าไหร่ในผู้ป่วยโรคมะเร็งเขาพบว่าผู้ป่วยโรคมะเร็งคนนั้นเนี่ยอายุยืนขึ้นครับเจ๋งตรงนี้แหละเขาจะอายุยืนขึ้นเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ทำ Palliative Care นะครับ ส่วน Hospice เนี่ย Hospice เนี่ยหมายถึงการดูแลวาระสุดท้ายนะครับวาระสุดท้ายของชีวิตอาจจะเป็นจากมะเร็งก็ได้หรืออาจจะเป็นจากการเจ็บป่วยอย่างอื่นก็ได้แต่เนื่องจากวันนี้เราพูดถึงเรื่องของมะเร็งดังนั้นเนี่ยเรามาว่ากันถึงเรื่องของมะเร็ง Hospice Care เนี่ยมักจะใช้ในคนที่อ่ามีชีวิตไม่เกิน6เดือนนะครับมันประมาณการพอได้แต่ว่ามันบอกแน่ๆ100%เต็มไม่ได้ว่าจะอยู่อีกนานเท่าไร เราก็ประเมินไว้ว่าถ้าเราประเมินจากข้อมูลที่เรามีทั้งหมดเนี่ยน่าจะอยู่ไม่เกิน6เดือนเราจะให้ทำ Hospice Care เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมต่างๆนะครับโดย Hospice Care เนี่ยนอกเหนือจากเป็น Palliative Care ไปในตัวก็คือดูแลเรื่องของอาการเรื่องของความเจ็บป่วยต่างๆเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเขายังดูแลไปถึงญาติว่าเอ่อญาติเนี่ยต้องดูแลตัวเองยังไงสภาพจิตใจต้องปรับยังไงนะครับการทำพินัยกรรม นะครับสิ่งต่างๆทางกฎหมายต้องทำยังไงถ้าเสียชีวิตที่บ้านเป็นแบบไหนเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเป็นแบบไหน Hospice Care เนี่ยสามารถทำได้ทั้งที่บ้านที่โรงพยาบาลหรือที่ศูนย์ต่างๆที่เขาสามารถทำได้นะครับมันไม่ได้แปลว่าทำได้ที่เดียวนะทำได้หลายที่นะฮะแล้วก็เขายังดูแลไปถึงเมื่อคนไข้เสียชีวิตไปแล้วจะต้องทำยังไงศพต้องทำยังไงพิธีทางศาสนาจัดการยังไงติดต่อใครบ้างนะครับ ดูแลไปถึงญาติว่าญาติโอเคไหมหลังจากนั้นมันไม่ใช่คนไข้ตายแล้วจบนะ Hospice Care เป็นการดูแลแบบองค์รวมทุกด้านนะฮะอย่างที่อเมริกาเนี่ยเวลาเราทำ Hospice Care เนี่ยเขาดูแลคนไข้ดูแลญาติวางแผนทางด้านกฎหมายทางด้านเอกสารต่างๆทางด้านของจิตวิญญาณศาสนาเราสามารถเอาพระมาที่โรงพยาบาลได้เราสามารถเอานักบวชเอาอิหม่ามมาที่โรงพยาบาลได้หมดทุกอย่างเลยเราจะไปทำ Hospice Care ที่บ้านก็สามารถทำได้ นะครับแล้วแต่ความเหมาะสมในแต่ละกรณีไปนะครับนั่นคือกรณีของ Hospice Care ซึ่งHospice Care เนี่ยเราจะตัดยาทุกอย่างที่ไม่จำเป็นออกไปหมดยกตัวอย่างเช่นกินยาไขมันอยู่มันไม่จำเป็นแล้วคุณจะตายเดี๋ยวนี้ไขมันมันกว่าจะไปพอกโน่นอีก10ปีก็ตัดเอาไว้หมดยาโรคหัวใจที่ไม่จำเป็นหยุดนะครับยาฆ่าเชื้อที่ไม่จำเป็นหยุดให้หมดเลยมันจะเหลือแต่ยาบรรเทาอาการเจ็บปวดอาการคลื่นไส้อาเจียนพวกเนี้ยนะฮะก็จะเหลือยาพวกนั้นอยู่ นะครับอืมนี่คือเป็นหลักของ Hospice Care เป็นหลักนะเดี๋ยวลองดูคำถามต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งก่อนเลยนะครับอืมผู้ป่วยโรคมะเร็งมีอย่างหนึ่งที่คุณไม่ต้องทำนะคืออยู่
ถ้าเกิดคุณเคยกินอาหารที่มันมีปัญหามาตลอดแล้วก็อยู่ๆแบบอยากจะมาปรับเป็นชีวจิตกินแต่ผักกินแต่ Vegan พวกเนี้ยไม่มีความจำเป็นต้องทำนะครับมันสายไปแล้วสายไปแล้วนะครับแล้วถ้าคุณมาทำตอนที่คุณเป็นมะเร็งเนี่ยอันตรายกว่าเดิมด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันจะมีโอกาสที่ทำให้คุณเกิดภาวะทุพโภชนาการแล้วมีผลต่อการรักษาที่มันทำให้การรักษาเนี่ยทำได้ไม่ดีถ้าเกิดว่าคุณขาดสารอาหารจากการที่พยายามกินแต่ผักอย่างเดียวเนี่ยนะครับแล้วก็หาโน่นหานี่มาเสริมเนี่ยเสริมยังไงมันก็ไม่เท่ากับอาหารปกตินี่แหละ นะครับแล้วพอทำแบบนั้นมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเข้ารับการผ่าตัดได้เพราะว่าอ่อนแอเกินไปได้เคมีบำบัดก็สู้มันไม่ได้ก็จะเกิดผลข้างเคียงเยอะก็ให้เคมีบำบัดไม่ได้บางทีเม็ดเลือดขาวต่ำทำยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะครับดูไปดูมาอ้าวจริงๆเกิดจากขาดโภชนาการพวกนี้ก็ทำให้ไม่สามารถรับเคมีบำบัดได้ฉายแสงก็มีผลข้างเคียงมากกว่าเดิมดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยคุณจะกินอะไรก็กินเข้าไปเถอะครับขอให้มันสะอาดก็พอนะครับกินให้มันสมดุลเหมือนคนทั่วไปเนี่ยนะฮะ เน้นโปรตีนเยอะๆหน่อยนะครับเนื้อแดงถามว่ากินได้ไหมได้ครับไม่มีปัญหาคุณอยากกินไส้กรอกก็กินได้เหมือนกันนะต่อให้มันมีสารก่อมะเร็งคุณก็กินได้เหมือนกันมันไม่ได้ทำให้มะเร็งของคุณโตขึ้นในวันนี้นะครับการที่คุณกินสารก่อมะเร็งเนี่ยมันไม่ได้กินวันนี้แล้วพรุ่งนี้คุณจะเป็นมะเร็งมันไม่ได้กินวันนี้แล้วอาทิตย์หน้ามะเร็งคุณจะโตขึ้นมันใช้เวลาเป็นปีนะครับกว่ามะเร็งคุณจะเกิดถ้าเกิดว่าคุณมีแนวโน้มจะเกิดมะเร็งอยู่แล้วแล้วตอนนี้คุณยังไม่เป็นมะเร็งคุณกินสารที่มันก่อมะเร็งเข้าไปเนี่ยกว่าคุณจะเกิดมะเร็งโน่น เป็นปีเป็นเดือนนะครับดังนั้นถ้าคุณเป็นมะเร็งอยู่คุณจะกินอะไรกินเข้าไปขอให้มันสุกสะอาดเป็นใช้ได้นะครับอืมแฟนเสียเพราะมะเร็งสมองก็เป็นกำลังใจให้นะครับมะเร็งสมองเนี่ยมันไม่มีอาการเตือนอะไรเท่าไรเลยนะครับส่วนใหญ่มันคนที่เป็นเนี่ยมีหลายครั้งที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือคิดว่าอาการที่เป็นมันไม่ใช่เช่นแบบโอ๊ยหน้ามืดเป็นลมเดินเซนะครับหรือพูดไม่ชัดนิดหน่อยโอ้ไม่เป็นไรๆขอนอนพักนิดหนึ่งพวกนี้แหละครับที่มักจะมีโรคอันตรายซ่อนอยู่โอเคจริงแหละที่มันไปตรวจแล้วหลายครั้งมันไม่เป็นอะไรแต่ว่าคุณอยากจะพลาดอะไรที่มันอันตรายแล้วเจอตั้งแต่แรกมันรักษาได้หรือเปล่าไม่อยากพลาดหรอกบางคนปวดหัวอยู่ไม่ยอมหายสักทีไอ้อย่างงี้ควรจะไปหาหมอนะครับหรือกลางคืนนอนแล้วตื่นมาปวดหัวไอ้อย่างเงี้ยต้องไปหาหมอแล้วครับต้องไปตรวจ CT scan ผมเคยเล่าอาการของ ถ้าอาการทางระบบประสาทเนี่ยแบบไหนที่เราจะต้องทำ CT scan แบบไหนที่จะต้องไปตรวจบอกไว้ละเอียดมากเลยนะครับมีครบทุกอาการ10กว่าอาการเนี่ยลองไปดูคลิปนั้นดูนะครับนี่แหละพวกนี้เราต้องไปตรวจนะครับอืมเพิ่งกลับจากงานศพนะครับเป็นมะเร็งระยะ2ตอนแรกรักษาหายแล้วหลังจากนั้นกลับมาเป็นอีกนะครับคือมะเร็งเนี่ยเวลามันหายมันไม่ได้หายสนิทนะมันถึงต้องมีการตรวจติดตามตลอดต่อเนื่องหลังจากที่ก้อนมันเล็กลงยุบลงไปแล้วนะครับหรือหายไปแล้วหรือบางทีผ่าตัดเอาก้อนออกไปแล้วก็จำเป็นจะต้องตรวจติดตามเพราะมันกลับมาได้อีกนะครับ การรักษาที่อเมริกาต่างจากที่ไทยไหมครับต่างกันในแง่ของชนิดของเคมีบำบัดและภูมิคุ้มกันบำบัดที่เราใช้ครับแค่นั้นเลยที่อเมริกามีตัวเลือกมากกว่ามีเงินเยอะกว่าที่เมืองไทยไม่มีนะครับตัวเลือกเนี่ยบางอย่างที่ไทยมีแต่ว่ามันจ่ายไม่ได้นะครับเนื่องจากมันแพงดังนั้นตรงนี้ก็เป็นภาระของผู้ป่วยแล้วก็ญาติซึ่งก็ต้องยอมรับข้อจำกัดตรงนี้นะครับ ในเมื่อมีข้อจำกัดตรงนี้มันก็คือหนึ่งในสิ่งที่เราต้องคิดนะครับมันไม่ใช่คิดว่าโอ้โฮเราเป็นอคติเหลือเกินเราไม่ยุติธรรมเลยทำไมคนไทยไม่สามารถเข้าถึงการรักษาแบบนั้นได้แบบนี้ได้เข้าถึงไม่ได้นะครับแต่มันเป็นบริบทที่เราต้องมาคิดในเมื่อมันเข้าถึงไม่ได้คุณไม่มีเงินคุณก็ไม่มีเงินมันจะทำให้มันได้ใช้มันทำไม่ได้มันจะทำให้หน่วยงานใดทักหน่วยงานหนึ่งมาเอาเงินจ่ายให้คุณมันก็ทำไม่ได้นี่คือบริบทหรือ context ของประเทศไทยซึ่งมันช่วยไม่ได้มันเป็นแบบนั้น เราก็ต้องอยู่กับสิ่งที่เรามีนะครับคือต้องอยู่สิ่งหนึ่งที่เรามีแล้วต้องทำการรักษาที่เหมาะสมที่สุดไกด์ไลน์ของต่างประเทศไม่สามารถใช้ที่ประเทศไทยได้ครับไม่สามารถเลยนะเราต้องใช้หลักไกด์ไลน์ของประเทศไทยเนื่องด้วยความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจสถานะของคนไข้นะครับมะเร็งใช้เวลาก่อตัวนานแค่ไหนขึ้นกับชนิดของมันเลยครับถ้าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ใช้เวลาเป็นปีนะครับมะเร็งบางชนิดเช่นมะเร็งไทรอยด์ชนิด Anaplastic ใช้เวลาเป็นวัน นะครับบางทีผ่าตัดวันนี้อีก2วันมันโตขึ้นเลยนะครับดังนั้นมะเร็งเนี่ยไม่เข้าใครออกใครนะครับมันบางอย่างโตเร็วบางอย่างโตช้าแต่โดยส่วนใหญ่ใช้เวลาเนี่ยเป็นเดือนถึงเป็นปีนะครับกว่ามันจะโตขึ้นมานะครับ
มะเร็งส่วนไหนที่ไม่เจ็บมีไหมครับเยอะเลยนะครับมะเร็งส่วนใหญ่เนี่ยไม่เจ็บไม่เจ็บนะใครที่ไปเจอก้อนแล้วก้อนมันไม่เจ็บเนี่ยไอ้เนี่ยน่ากลัวแล้วว่ามันเป็นมะเร็งนะครับหรือปัสสาวะเป็นเลือดที่หลายคนบอกมันเป็นนิ่วหรือเปล่าถ้าคุณไม่เจ็บนะคุณสงสัยมะเร็งไว้ก่อนอันดับแรกเลยแบบว่ามาถึงปัสสาวะเป็นเลือดแต่ก่อนเคยเป็นนิ่วแต่ก่อนมันเคยเป็นนิ่วแล้วตอนเนี้ยมันก็ไม่ได้แปลว่าคุณต้องเป็นนิ่วทุกครั้งที่คุณปัสสาวะออกมาเป็นเลือดนะ ถ้าคุณมีปัสสาวะออกมาแล้วมันมีเลือดแต่คุณไม่เจ็บนี่คือมะเร็งอันดับแรกเลยต้องไปให้แน่ใจก่อนว่ามันใช่มันหรือไม่ใช่มะเร็งนะถ้ามันไม่ใช่มะเร็งแล้วไปถ้ามันใช่มะเร็งคุณได้รักษาเสียนะครับมะเร็งในสมองส่วนใหญ่ก็ไม่เจ็บนะครับมะเร็งไตก็ไม่เจ็บมะเร็งปอดก็ไม่เจ็บมะเร็งเต้านมมันก็ไม่เจ็บเหมือนกันมันจะเจ็บตอนไหนล่ะมันจะเจ็บตอนมันแพร่กระจายครับหรือมันใหญ่มากๆใหญ่มากๆกดเบียดอวัยวะข้างเคียงมันเริ่มเจ็บแล้ว ถ้ามันแพร่กระจายไปที่กระดูกอันเนี้ยเริ่มเจ็บแล้วนะครับอืมลูคีเมียมีสัญญาณเตือนแค่ช้ำง่ายใช่ครับถ้าเป็นในเด็กเนี่ยบางคนก็มีอาการแค่ปวดหน้าแข้งอาถ้าปวดหน้าแข้งในเด็กเด็กไม่ควรปวดครับถ้าปวดแปลว่าเด็กไม่ปกติคุณต้องพาไปตรวจไม่ใช่ว่ากินยาแล้วนอนอยู่ที่บ้านเหมือนผู้ใหญ่ได้ไม่ได้นะครับบางคนมีไข้หาเหตุผลไม่เจอก็เป็นลิวคีเมียได้ช้ำง่ายเลือดออกง่ายก็เป็นลิวคีเมียได้เหมือนกันนะครับ ทั้นของพวกนี้เนี่ยถ้าเราเป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอมาก่อนไม่เคยเป็นมาก่อนไปตรวจเสียนะครับถ้าตรวจเจอรักษาแล้วก็เฝ้าระวังไว้ต่อนะครับ เป็นมะเร็งทานโปรตีนจากพืชหรือโปรตีนจากสัตว์ไม่ดีกว่าครับอย่างที่บอกครับไม่มีอะไรที่ดีกว่ากันคุณเป็นมะเร็งคุณจะกินโปรตีนอะไรก็ได้กิน Whey โปรตีนกินโปรตีนจากสัตว์กินโปรตีนจากพืชกินนมก็ได้นะนมที่คนบอกว่าก่อมะเร็งไม่ดีเป็นอย่างนู้นไม่ดีอย่างงี้คุณกินได้ครับไม่มีปัญหานะกินได้ตามปกติเลยนะครับมะเร็งไม่มีอาหารที่ห้ามไม่มีอาหารอะไรที่ดีกว่าคุณกินมันได้เหมือนกับคนปกติกินให้มันสมดุลนะครับแล้วไม่ต้องกินอาหารแปลกๆไม่ต้องไปทำ Carnivore Diet ไม่ต้องไป Vegan นะครับไม่ต้องกินเฉพาะโน่นเฉพาะนี่ถ้าเกิดคุณกินก็กินให้มันหลากหลายดีที่สุดนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องกินเสริมยกเว้นคนที่กินอาหารไม่ได้นั่นถึงว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเราข้ามมา topic ต่อไปดีกว่านะครับขั้นแรกอย่างที่บอกคุณต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่คุณเป็นนั้นคืออะไรวางแผนการรักษายังไงนะครับเข้าใจในตัวแผนพอเข้าใจแล้วเนี่ยคุณต้องถามหมอนะครับ สิ่งที่คุณสงสัยทั้งหลายแหละเนี่ยคุณไม่รู้อะไรเนี่ยถามไปให้ละเอียดเลยเพราะว่าการตัดสินใจในขั้นต่อไปเนี่ยจะต้องใช้คุณที่เป็นคนไข้เนี่ยเป็นคนตัดสินใจญาติกรุณาอยู่เฉยๆนะครับกรุณาอยู่เฉยๆให้คนไข้เป็นคนตัดสินใจเองญาติเนี่ยมีหน้าที่ในการอยู่ตรงนั้นให้กำลังใจคนไข้ถ้าคนไข้หันมาถามญาติว่าเอายังไงดีนะครับตอนนั้นแหละเราถึงค่อยตอบไปว่าถ้าเป็นในมุมมองของญาตินะญาติอยากจะให้ทำแบบนี้เพราะว่าอะไร แต่สุดท้ายแล้วต้องเป็นคนไข้เองที่เป็นคนตัดสินใจนะครับเราต้องให้คนไข้เนี่ยมีความเป็นสิทธิส่วนบุคคลสูงที่สุดหรือ autonomy ตรงเนี้ยสำคัญที่สุดเลยนะครับเพราะว่าหลายครั้งญาติตัดสินใจแทนคนไข้หมดทำให้คนไข้เนี่ยจริงๆเนี่ยบางคนนะเป็นมะเร็งบางอย่างแล้วไม่อยากสู้แล้วแต่พูดไม่ออกพูดไม่ได้เพราะว่าครอบครัวต้องการลูกต้องการภรรยาต้องการ นะฮะต้องการให้ทำแบบนี้นะครับแต่จริงๆตัวจริงก็คือไม่อยากแล้วนะฮะพอไม่อยากแล้วข้างในมันไม่สู้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมรักษาไปเนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกซึมเศร้าไม่อยากทำนั่นไม่อยากทำนี่เกรี้ยวกราดเจอผลข้างเคียงก็จะเยอะกว่าปกติเพราะว่าถ้าร่างกายจิตมันคิดไปไม่ดีแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่ปกติมันควรจะทนได้มันจะทนไม่ได้แล้วนะครับเหมือนบางคนกลัวเจ็บมากโดนอะไรนิดหน่อยก็เจ็บขึ้นมาเลยทั้งๆที่จริงๆมันไม่ได้เจ็บอะไรนะครับ ถ้าเอาให้เห็นภาพเลยก็คือคนกลัวเข็มเข็มกับหกล้มเนี่ยหกล้มเนี่ยมันเจ็บกว่าชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่หกล้มเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเราจะหกล้มไม่ได้อยู่ในหัวตั้งแต่แรกมันหกล้มเจ็บมันก็ทั้งมันเท่านั้นเองร้องไห้นิดหน่อยนะครับแต่เข็มเนี่ยมันอยู่ในหัวแล้วเข็มกำลังจะแทงเรานะกำลังจะแทงกำลังจะแทงมันมีความคิดว่าเข็มมันกำลังจะแทงเราไอ้เนี่ยจะเจ็บกว่าปกตินะครับบางทียังไม่ทันแทงเลยโอ๊ยเฉยเลยแค่เอาสำลีชุบแอลกอฮอล์ทาแล้วโอ๊ยแล้ว ยังไม่ได้จิ้มเลยโอ๊ยก่อนเลยนะครับนั่นก็คือการที่สมองมันคิดไปแล้วดังนั้นถ้าเกิดคนไข้ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมาได้อย่างเปิดเผยเนี่ยถ้าข้างในเขาเห็นตรงกันข้ามกับสิ่งที่ทำนะ
มันจะเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วคนไข้ก็จะไม่ได้ร่วมมือกับการรักษาเต็มที่ด้วยนะครับอืม เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องรู้ก่อนนะครับว่าเฮ้ยการตัดสินใจเนี่ยต้องมาจากคนไข้เท่านั้นนะอันนี้เป็นประเด็นแรกที่ผมอยากจะชี้นะครับต่อมาประเด็นที่2นะครับคือหาความรู้เกี่ยวข้องกับมะเร็งชนิดนั้นให้เยอะที่สุดหาความรู้จากแหล่งที่เชื่อถือได้ไม่ใช่ไปหาความรู้จากเฮ้ยฉันเคยเป็นใช้ตัวนี้หายใช้ตัวนั้นหายไปหาหมอชาวบ้านไปดูตาม TikTok นะครับไปดูโฆษณาว่ามีอะไรใช้รักษามะเร็งได้พวกเนี้ยหลอกกินเงินทุนทั้งนั้นแหละนะครับไม่ต้องไปหาเลยนะครับไม่ต้องไปหาสมุนไพรไม่ต้องไปหาอะไรพวกนี้เลยใช้การรักษาแผนปัจจุบันเป็นหลักนะครับ ศึกษาเรื่องมะเร็งชนิดนั้นๆเพิ่มจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้แหล่งที่น่าเชื่อถือได้ถามคุณหมอที่รักษาคุณนั่นแหละดีที่สุดเลยนะครับดีที่สุดเลยนะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าตรงไหนไม่แน่ใจถามถามให้ชัดเลยนะครับ อาหารเราพูดไปแล้วกินให้สมดุลนะครับมันจะมีกรณีบางอย่างที่ใช้เคมีบำบัดแล้วมีการคลื่นไส้อาเจียนเยอะนะครับกินข้าวไม่ได้นะครับปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนพวกนี้หมอก็จะมียาแก้อาเจียนให้เรากินนะครับพอมียาแก้อาเจียนให้เรากินแล้วเนี่ยเราก็กินตามระยะเวลานะครับสิ่งหนึ่งซึ่งคนเป็นมะเร็งมักจะมีปัญหาคือการขาดน้ำก็คลื่นไส้อาเจียนกินข้าวไม่ได้แถมอ้วกออกไปอีกบางคนท้องเสียอีกนะฮะ กินข้าวไม่ได้ท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนมันก็ขาดน้ำดังนั้นพวกนี้อาจจะต้องกินน้ำกินเกลือแร่ชดเชยเยอะหน่อยนะครับถ้ากินข้าวไม่ได้เนี่ยทางการแพทย์ก็จะมียาบางตัวนะครับเช่นยา Periactin นะครับไซโปรเฮปทาดีนพวกนี้ก็ช่วยเจริญอาหารถ้ามีเผื่อภาวะซึมเศร้าด้วยยา Mirtazapine เนี่ยช่วยลดการซึมเศร้าช่วยเรื่องของการนอนหลับช่วยเรื่องการเจริญอาหารในตัวเดียวกันเลยนะครับบางตัวที่เราใช้ก็จะเป็น มีเจสโตรอะซิเตตพวกนี้เป็นสเตียรอยด์ตัวหนึ่งซึ่งทำให้เรามีความอยากอาหารเพิ่มขึ้นในคนที่เป็นโรคมะเร็งนะครับบางคนใช้กัญชาแต่บอกไว้ก่อนกัญชาถ้าใช้ต้องใช้กัญชาทางการแพทย์ที่มันเป็นเม็ดเป็นยาเพราะมันมีการควบคุมส่วนผสมให้มันเหมาะสมไม่มากไม่น้อยจนเกินไปไม่ใช่คุณไปเอาใบกัญชามากินเองต้มเองสูบเองไอ้อย่างเงี้ยมีผลเสียแน่นอนและที่สำคัญกัญชาเนี่ยมันมักจะมีผลที่ไปต่อต้านกับเคมีบำบัดต่างๆนะครับ อาจจะทำให้ยาของหมอเนี่ยมันไม่ได้ผลหรือบางทีได้ยาที่ออกฤทธิ์แรงจนเกินไปซึ่งอันตรายนะครับดังนั้นตรงนี้จะใช้ก็ต้องถามคุณหมอเขาถ้าจะใช้ก็ใช้เป็นของทางโรงพยาบาลเป็นหลักนะครับอาบางคนมีความจำเป็นจะต้องทานพวกอาหารเหลวเสริมเข้าไปเพราะว่ากินข้าวไม่ได้นะเรากินได้แค่คำเล็กๆเท่านั้นเองไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็ไม่อยากอาหารพวกนี้ให้ดื่มนะพวก อาหารที่มันเป็นผสมทั้งหลายแหละ Ensure Boost Orgain อะไรพวกนี้ที่มันมีโปรตีนมีอะไรพวกนี้นะครับมีสารอาหารคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนแร่ธาตุวิตามินอยู่ในนั้นอันเดียวแล้วก็ดื่มไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรวดเดียวหมดขวดนะแต่ค่อยๆจิบไปทั้งวันนะครับ2-3ขวดต่อวันโดยเฉพาะในคนที่กินอะไรไม่ได้เลยนะครับส่วนอาหารที่กินนะครับถ้าเรามีการคลื่นไส้อาเจียนวิธีแก้ไขก็คือกินอาหารที่มันปริมาณน้อยแต่บ่อย อย่ากินอาหารมันเพราะมันกินแล้วจะยิ่งคลื่นไส้อาเจียนใหญ่นะครับกินอาหารที่มันแห้งๆหน่อยนะครับแห้งๆกรอบๆพวกเนี้ยจะลดอาการคลื่นไส้อาเจียนของเราได้นะครับลดอาการคลื่นไส้ของเราได้อาหารในคนที่เป็นโรคมะเร็งนะสิ่งที่ต้องระวังคือของที่มันไม่สุกทั้งหลายแหล่สเต็กเนี่ยไม่ได้นะปลาดิบเนี่ยไม่ได้ไข่ดิบเนี่ยไม่ต้องคิดเลยนะครับบางคนสมัยก่อนเคยกินจนชินไงคิดว่าเฮ้ยเป็นเรื่องปกติลืม ไปกินปลาดิบเป็นไงคราวนี้ติดเชื้อเข้าร่างกายไปเลยกินไข่ดิบติดเชื้อ Salmonella เข้าร่างกายเสร็จไปเลยนะครับดังนั้นคนพวกนี้เนี่ยต้องระวังไข่ดิบไม่ได้ต้องไข่สุกเลยไข่ดาวตรงไข่แดงจะดิบอยู่ไม่ได้ต้องทำให้มันสุกนะครับเนื้อเนื้อสุก well done เท่านั้นไม่มีการสเต็ก medium rare แล้ว medium rare ไม่ได้ต้อง well done นะครับสุกเสมอเลยนะครับ ของที่ค้างคืนไว้ในตู้เย็นกรุณาโยนทิ้งเสียถ้าเกิดคนไม่เป็นมะเร็งคุณช่างมันให้เขากินไปแต่คนที่เป็นมะเร็งอย่าไปกินเพราะว่ามันอาจจะมีเชื้อโรคบางอย่างซึ่งอยู่ในนั้นทำให้คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยติดไอ้ของพวกนี้ง่ายกว่าคนปกตินะครับอ่าแล้วที่สำคัญคือเชื้อราอันนี้แหละตัวร้ายต้องระวังให้ดีนะครับระวังยังไงผลไม้ชนิดต่างๆนะตรงไหนที่มันมีก้านอะ
แกะมันเสียตรงก้านนี่แหละรามันชอบมากๆเลยเช่นแอปเปิลตรงก้านมันมีราอยู่ตรงนั้นผลไม้ที่ราขึ้นง่ายเช่นไรสตรอเบอร์รี่แต่สตรอเบอร์รี่ใครเคยเห็นบ้างซื้อมาถ้าซื้อผิดเนี่ยวางไว้แป๊บเดียวโอ้โฮราขาวๆขึ้นเลยไอ้เนี่ยแหละคนธรรมดากินเข้าไปไม่เป็นอะไรไอ้คนที่มีปัญหาทางด้านภูมิคุ้มกันนะครับได้เคมีบำบัดเม็ดเลือดขาวต่ำพวกเนี้ยกินแล้วเดี๋ยวอาจจะติดเข้าไปก็ได้นะครับนี่ต้องระวังนะพวกผลไม้ทั้งหลายแหละล้างมันให้ดีพวกที่มีเปลือกแกะเปลือกออกให้หมดนะกินตรงกลางมันเงาะก็ล้างด้วยนะครับผ่าออกมาเอาเงาะข้างในมากินนะครับไม่ใช่ว่าบางคนแบบผมเคยเห็นเอาฟันกัดงะเงี้ยแล้วก็แกะออกมาไม่ได้นะครับอันนั้นมีเชื้อราอยู่ในนั้นคนธรรมดาไม่เป็นไรแต่คนที่มีปัญหาก็คือคนที่ภูมิต้านทานบกพร่องอย่างเช่นคนไข้มะเร็งนะครับพวกผลไม้ทุกอย่างระวังตรงก้านอย่างเดยวอย่าเตือนแล้วนะตรงก้านเนี่ยมันมีพวกนี้ได้แล้วพวกตรงซอกหลืบต่างๆเช่นถ้าคุณกินสับปะรดเนี่ยก็ต้องระวังเพราะว่าสับปะรดก็มีราอยู่รอบๆได้คุณต้องล้างมันให้ดีก่อนแล้วค่อยผ่านะครับเพราะว่าถ้าคุณผ่าเข้าไปเลยเกิดอะไรขึ้นถ้ารามันอยู่ข้างนอกมีดไปโดนราผ่าเข้าไปข้างในมีราไหม มีใช่ไหมปกติไม่เคยคิดจะล้างสับปะรดกันเลยใช่ไหมล่ะผ่าอย่างเดียวใช่ไหมนั่นแหละนะครับล้างก่อนแล้วค่อยผ่านะครับนี้เป็นสิ่งที่สำคัญดอกไม้เกสรดอกไม้บางทีมีเชื้อรานะครับการจะเอาของแบบนี้ไปเยี่ยมคนไข้โรคมะเร็งเนี่ยเอาดอกไม้ปลอมไปดีกว่าครับมันปลอดภัยสุดเลยนะถ้าดอกไม้จริงถามว่าเป็นอะไรไหมคือถ้าเกิดคุณไปเจอช่วงที่เขาแข็งแรงดีมันก็ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ถ้าเกิดคุณไปบังเอิญเจอช่วงที่เขาอ่อนแอมากๆเนี่ยเป็นไรขึ้นมานะครับเป็นไรนะบางคนจะเถียงมาว่าเฮ้ยมันก็จะเป็นเฉพาะคนไข้มะเร็งที่เม็ดเลือดขาวต่ำไม่จริงนะครับโอเคใช่แหละเม็ดเลือดขาวต่ำเม็ดเลือดขาวในที่นี้ก็คือเม็ดเลือดขาวที่เราเรียกว่า neutrophil นะครับถ้ามี neutrophil ต่ำเนี่ยมันติดเชื้อราได้ง่ายกว่าปกตินะครับ neutrophil เนี่ยมันมีหน้าที่ในการป้องกันการเกิดเชื้อราที่มันลามไปทั่วร่างกายนะครับ แต่มันก็มีเม็ดเลือดขาวชนิดอื่นในร่างกายอีกนะครับเช่น T cell อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับพวกนี้เนี่ยถ้ามันมีปัญหานะครับเชื้อราเข้าไปก็มีปัญหากับร่างกายอยู่ดีนะครับแล้วคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยภูมิต้านทานของเขาจะไม่ปกติมันจะไม่ปกติถึงแม้ว่าเขาจะดูแข็งแรงดีก็ตามนะครับเพราะว่าภูมิต้านทานของเราเนี่ยมันต้องแบ่งกำลังไปจัดการกับมะเร็งพวกนี้บ้างส่วนหนึ่งและที่เหลือมันจะขาดอาหารมันสู้ไม่ได้เจออะไรแปลกๆเข้ามาในร่างกายมันก็แพ้เขานะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเชื้อรานะครับแล้วเชื้อราก็ไม่ใช่มีแค่ผลไม้หรือดอกไม้เท่านั้นแต่ตรงไหนที่มันมีความชื้นในบ้านเราเนี่ยต้องดูให้ดีนะครับน้ำเคยท่วมบ้านมาก่อนผนังข้างหลังมันมีราหรือเปล่าถ้าไม่เคยทุบมันไปดูเนี่ยเราไม่รู้หรอกมีราหรือเปล่านะครับเออใช่ไหมถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยถ้าเราเคยมีห้องใต้ดินน้ำท่วมห้องใต้ดินหรือมีน้ำรั่วตรงไหนชื้นปุ๊บเชื้อราก็ขึ้นห้องน้ำเนี่ยดูแลไม่ดี เชื้อราดำๆขึ้นนั่นก็เชื้อราเหมือนกันใช่ไหมครับตามฝ้านะครับถ้าเป็นดวงๆดอกๆเนี่ยเชื้อรานะครับขนมปังทิ้งไว้เชื้อรากินถูกไหมครับพวกนี้ก็เชื้อรามีอีกที่หนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะไม่คิดถึงก็คือดินในดินนี่แหละเชื้อราสุดยอดมากเลยแล้วคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยนะผมแนะนำว่าคุณอย่าไปปลูกต้นไม้อย่าไปขุดดินถ้าขุดดินเกิดอะไรขึ้นขุดปุ๊บมันฟุ้งขึ้นมาแล้วคุณหายใจเข้าไปนั่นน่ะคุณได้เชื้อราไปแล้วถ้าคุณโชคดีคุณก็ไม่เป็นไรถ้าคุณโชคร้ายคุณก็เป็นนะครับ เชื้อราพวกนี้ดังนั้นก็อย่าไปขุดอะไรเอามากินนะครับอย่าไปขุดมาเล่นนะครับถ้าคนไหนชอบปลูกต้นไม้ก็ห้ามขุดนะครับถ้าคุณอยากจะปลูกต้นไม้อยากจะไปขุดดินจริงๆสิ่งที่คุณต้องทำคือใส่ N95 ครับหน้ากากธรรมดาไม่สามารถกันละอองเชื้อราได้แม้แต่น้อยคุณต้องใส่ N95 เท่านั้นนะเหตุผลที่ผมเตือนอย่างนี้เพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ย มันมีเชื้อราเยอะมากเนื่องจากเป็นเมืองร้อนเชื้อราชอบนะครับตรงไหนที่ไปเที่ยวป่าแล้วมันมีอับๆชื้นๆเนี่ยคุณพลิกมาเหอะมันมีเชื้อราซ่อนอยู่ตรงนั้นทั้งนั้นแหละนะครับงั้นคนพวกนี้เนี่ยถ้าจะไปเดินป่าที่มันไม่ได้ชื้นนะครับไม่ได้ชื้นจนกระทั่งมีเชื้อราเพราะว่าผมไม่รู้ว่าคุณจะได้เชื้อราพวกนั้นเข้าไปหรือเปล่าโดยเฉพาะถ้าคุณไปขุดมันขึ้นมานะแต่ถ้าเดินผ่านบริเวณที่มันมีละอองเชื้อรานี่ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนนะมันไม่มีการป้องกันเชื้อราพวกนี้ได้เช่น ถ้าเรากินเข้าไปแล้วทำยังไงดีเราเผลอกัดเข้าไปเราเผลอดื่มน้ำโอ๊ยในนั้นมันมีเชื้อราซ่อนอยู่เราเห็นอะแต่แบบเรากินเข้าไปแล้วอุ๊ยรสชาติมันประหลาดบ้วนทิ้งเห็นโอ๊ยในนั้นมันมีเชื้อราอยู่ทำยังไงดีทำอะไรไม่ได้ครับทำอะไรไม่ได้ได้แค่สังเกตอาการต่อไปเท่านั้นเองถ้ามันจะติดก็โชคร้ายขึ้นมาเราก็ต้องไปกินยาเอาตอนนั้นนะครับมันไม่สามารถกินยาเข้าไปก่อนดักไว้ก่อนไม่ได้นะครับเพราะว่ายาพวกนี้มันแพงแล้วก็มีผลข้างเคียงสูงด้วยเช่นกันนะครับกินมันก็มีปัญหาเหมือนกันไม่ใช่กินวันเดียวแล้วจบนะ
ยาฆ่าเชื้อราในคนพวกเนี้ยบางทีกินเป็นเดือนอะนะครับ3เดือน6เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่ละตัวก็มีผลข้างเคียงรวมทั้งราคาก็สูงมากเช่นกันนะครับบางตัวประเทศไทยไม่มีต้องสั่งมาจากต่างประเทศอีกนะครับนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องทราบเกี่ยวข้องกับเชื้อรานะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เชื้อราอย่างเดียวมันมีเชื้อโรคอื่นโดยเฉพาะวัณโรคเทียมวัณโรคเทียมหรือ Non-tuberculous Mycobacterium พวกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ตามธรรมชาติมีเยอะแยะเลยที่ไหนบ้าง น้ำที่เราใช้อาบอยู่นี่แหละน้ำก๊อกเรานี่แหละมีไอ้ตัวพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับถ้าภูมิต้านทานเราปกติคุณไม่ติดหรอกครับแต่เมื่อไหร่ภูมิต้านทานคุณไม่ปกติระวังให้ดีนะครับถ้าปอดคุณไม่ปกติเคยมีการผ่าตัดปอดไปเป็นมะเร็งปอดมีถุงลมโป่งพองมีการฉายรังสีแล้วไปโดนปอดอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเสี่ยงมากกว่าคนอื่นดังนั้นเนี่ยน้ำพวกเนี้ยอาบได้แต่ห้ามดื่มห้ามกิน บางครั้งถ้ามันเป็นบ่อยๆแล้วน่ากลัวมากๆเช่นภูมิต่ำมากๆผมจะห้ามใช้น้ำพวกนี้ในการแปรงฟันเลยด้วยซ้ำไปห้ามใช้แปรงฟันห้ามใช้ล้างหน้าคุณต้องใช้น้ำกรองเท่านั้นน้ำดื่มเท่านั้นในการแปรงฟันล้างหน้านะครับนะโดยเฉพาะถ้าภูมิต่ำมากๆนะครับพวกนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับนี่คือเรื่องของเชื้อราแล้วก็ NTM นะว่ายน้ำว่ายในสระธรรมดาได้สระเกลือได้อย่าไปว่ายในสระน้ำที่มันเป็นบึงนะครับเป็นบึงเป็นสระน้ำจืดพวกเนี้ยไม่ได้นะครับมันอันตรายนะอืมพวกนี้แหละก็ต้องระวังเรื่องนี้นะครับดังนั้นเรื่องของอาหารการกินเชื้อราเราเล่าไปแล้วนะครับ วันนี้ทาง TikTok ไม่ต้องถามมานะครับเพราะว่าเราไม่ตอบคำถามอื่นเรากำลังคุยกันเรื่องของการดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับดังนั้นเราจะคุยกันเรื่องนี้เท่านั้นนะครับเรื่องอื่นไว้ถามวันอื่นนะครับเราตอบตรงนี้ไปแล้วลองไปดูคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับเรื่องของการป้องกันโรคมะเร็งผมตอบไปแล้วนะครับดังนั้นวันนี้เราจะไม่ตอบนะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการดูแลเราไม่ได้พูดถึงการป้องกันเพราะว่าถ้ามันเป็นไปแล้วป้องกันอะไรตอนนั้นไม่ได้แล้วนะครับ อืมมะเร็งปอดในคนที่ไม่สูบบุหรี่เกิดได้ครับมันมีจากการกลายพันธุ์บางชนิดไม่จำเป็นต้องเกิดจากบุหรี่ก็ได้เกิดจาก PM 2.5ที่คุณสูดเข้าไปทุกวันก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือผมเคยทำคลิปว่าคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่ก็เป็นมะเร็งได้ผมทำคลิปนี้ไปเมื่อ3-4ปีที่แล้วลองย้อนไปหาฟังดูนะครับมีรายงานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยาพุ่งเป้าประสิทธิภาพในการรักษาสูงจริงไหมครับถ้ามันมีเป้าให้พุ่งก็สูงจริงครับแต่สูงจริงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะดื้อยามะเร็งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดื้อยาได้ง่ายมากนะครับแต่มันจะดื้อเมื่อไหร่เนี่ยตอบไม่ได้นะครับยาบางตัวก็ปีหนึ่งแล้วถึงดื้อก็ต้องเปลี่ยนตัวนะครับเราก็จะมีให้เปลี่ยนอยู่2-3ตัวถ้าผ่านจาก3-4 2-3ตัว3-4ตัวในนี้ไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรให้ใช้อีกแล้วดังนั้นก็แปลว่าเราหมดหนทางแล้วนะครับในปัจจุบันนะมันจะเป็นแบบนี้นี่แหละ มะเร็งเดี๋ยวนี้เนี่ยการรักษามันดีกว่าสมัยก่อนเยอะมากนะครับมันมียามุ่งเป้ายาภูมิคุ้มกันบำบัดอะไรเยอะแยะนะครับแล้วมีโอกาสที่จะรอดมากกว่าสมัยก่อนค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ100%ว่าคุณจะเป็นคนที่รอดได้นะครับอืม ญาติมักจะขอไม่ให้บอกผู้ป่วยกลัวเสียกำลังใจมีวิธีรับมืออย่างไรมีวิธีรับมือคือบอกเขาไปตรงๆนะครับผมสมมุติก็ได้สมมุติว่าถ้าเกิดคุณเป็นญาติของคนคนนั้นที่ไม่อยากจะบอกผมก็บอกว่าถ้าสมมุติเป็นตัวคุณเองเนี่ยแล้วคุณไปตรวจเจอว่ามีอะไรผิดปกติในร่างกายสักอย่างหนึ่งคุณอยากจะรู้หรือเปล่าว่าคุณเป็นอะไร หรือคุณไม่อยากรู้นะครับถ้าคุณไม่อยากรู้นะครับหรือคุณไม่รู้แล้วมีญาติคุณมาตัดสินใจแทนคุณเนี่ยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราไปรักษาอย่างนั้นอย่างงี้ดีกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปรักษาเดี๋ยวก็ดีขึ้นแต่เวลาคุณเข้าไปเนี่ยอืมทำไมรู้สึกมันแย่ลงทุกวันทำไมต้องให้เคมีบำบัดทำไมยาตัวนี้มันใช้แล้วคลื่นไส้อาเจียนจังเลยทำไมต้องทำบ่อยๆแล้วทำไมผมเราร่วงทุกวันคุณจะสงสัยไหมว่าคุณเป็นโรคมะเร็ง ถ้าคุณสงสัยแล้วญาติคุณมาบอกว่าโอ๊ยไม่ใช่โรคมะเร็งหรอกมันเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นโรคภูมิคุ้มกันมันผิดปกติเนี่ยมันต้องใช้ยาเคมีบำบัดเหมือนกับโรคมะเร็งเลยคุณจะเชื่อเขาไหมถ้าคุณไม่เชื่อแล้วคุณจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะโมโหเขาเปล่าว่าถ้าคุณไปรู้ทีหลังอะ
จริงๆถ้ารู้ว่าฉันเป็นมะเร็งแต่ญาติไม่ยอมบอกคุณเกลียดคนโกหกไหมเอางี้เออเวลาผมถามว่าคนแบบไหนที่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบคำตอบหนึ่งที่ผมมักจะได้ยินโดยเฉพาะจากผู้หญิงก็คือคนโกหกคุณเกลียดคนโกหกใช่ไหมคนที่ปกปิดเกลียดไหมปิดบังโกหกปกปิดเกลียดเปล่าเออเนี่ยกรณีเดียวกันเลย กรณีเดียวกันเป๊ะเลยนะญาติคนที่เรารักแล้วที่สำคัญคือถ้าคนโกหกเป็นคนที่เรารักเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นมันสุดยอดจะเสียความไว้ใจเลยถูกเปล่ามันเสียใจมากเลยนะคุณลองคิดดูผมเคยถามมาหลายครั้งแล้วมีคนตอบมาหลายทีแล้วด้วยนะบอกว่าคนที่เราเกลียดที่สุดคือคนโกหกและถ้าคนโกหกเป็นคนที่เรารักมากที่สุดในชีวิต ความเจ็บปวดมันจะทวีคูณมากมายมหาศาลความน่าเชื่อถือของคนคนนั้นจะลดลงไปเหลือแทบตีนเลยน้อยมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าโกหกพูดความจริงเสียตั้งแต่แรกนะครับแต่พอเราพูดให้เขารู้สึกแบบนี้แล้วให้เขารู้สึกว่าเออว่ะถ้าเป็นเราเราก็ยังไม่อยากเลยแต่เราพูดไปเรากลัวเขาเสียกำลังใจเราก็ต้องให้คำแนะนำขั้นต่อไปครับขั้นแรกเราต้องตบหัวเขาก่อนตบหัวให้เขาแบบเออว่ะเห็นความจริงเห็นความกระจ่างว่าการทำแบบนั้นมันไม่ดียังไงแล้วคนไข้ถ้าไปรู้ว่าทีหลังเนี่ยมันแย่มากแล้วยิ่งคนไข้ไม่ร่วมมือการรักษาถ้าไปรู้ทีหลังอันนี้ยิ่งแย่ใหญ่เลยนะครับเช่นสมมุติเราตัดสินใจแทนพ่อเราอย่างเงี้ยนะแล้วตอนหลังพ่อเราไปรู้จนได้ว่าเขาเป็นมะเร็งแล้วโกรธลูกมากว่าทำไมลูกไม่ยอมบอก นะโกรธมากเลยเพราะมันทำอะไรไม่ทันอย่างเช่นพ่ออยากจะไปเที่ยวแล้วมันไปไม่ได้แล้วตอนนี้มันอ่อนแอเกินที่จะไปทำไมไม่ให้ไปเที่ยวตั้งแต่ก่อนเคมีบำบัดทำไมไม่ทำอย่างนั้นตั้งแต่แรกโกรธมากโกรธที่เสียดายชีวิตมากแล้วก็เลยผ่านไม่สนใจการรักษาไม่ดูแลตัวเองไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเออถูกไหมพอเป็นแบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเกิดปัญหานะครับแต่เราก็ต้องมีขั้นต่อไปครับว่า เฮ้ยเข้าใจแหละว่าบอกไปอะมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเกิดบอกไปแล้วเขาเสียกำลังใจทำยังไงมันต้องมีขั้นตอนในการบอกครับนะขั้นตอนในการบอกเนี่ยคือบางทีผมเจอคนไข้ผมเป็นโรคร้ายเนี่ยผมจะบอกเขาก่อนว่าผมมีข่าวที่ไม่ค่อยสู้ดีนะครับที่จะต้องคุยกับคุณเป็นการส่วนตัวนะครับคุณพร้อมจะรับฟังในวันนี้ไหมหรือคุณมีคนไหนไหมในครอบครัวที่อยากจะให้เขามาร่วมฟังด้วย อยากจะให้ตัดสินใจร่วมด้วยนะครับถ้ามีผมจะเชิญมาเพราะว่าผมต้องบอกคนไข้ก่อนแต่เมืองไทยมันกลับกันบางทีต้องบอกญาติก่อนใช่ไหมญาติรู้ก่อนอีกต่างหากดังนั้นเราบอกว่าเอาอย่างงี้ไหมเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองคุยกับคนไข้ไปพร้อมๆกันคุณอยู่ด้วยผมอยู่ด้วยแล้วเดี๋ยวผมจะเป็นคนดำเนินการพูดเองนะครับผมจะไม่บอกเขาว่าเขาเป็นมะเร็งตั้งแต่แรกแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมจะบอกผมจะพูดอย่างนี้เลยว่าคุณลุงครับผมมีข่าวที่ไม่ค่อยสู้ดีเกี่ยวกับผลการตรวจร่างกายของคุณลุงเนี่ยมาบอกลุงพอจะรับฟังไหวไหมอาอยากจะทราบไหมว่าเป็นอะไรนะครับมันก็จะมี2คำตอบนะครับอย่างแรกก็คือไหวหมอพูดมาเลยนะครับถ้าพูดมาเลยเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆบอกคุณเป็นมะเร็งครับไม่ได้ไม่ได้อย่างงั้นเหมือนตบหน้าเขาชาแน่นอนนะครับเราต้องบอกว่าแต่สิ่งที่จะพูดในวันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นข่าวร้ายนะครับคุณแน่ใจนะว่ายังอยากจะฟังอยากจะให้ญาติมาอยู่ด้วยไหมหรืออยากจะฟังคนเดียวผมก็ต้องพูดแบบนี้ให้ชัดเจนก่อนนะครับคำตอบอีกแบบหนึ่งก็คือไม่เอาไม่อยากรู้ ไม่อยากรู้หมอคุยกับญาติไปถ้าญาติตัดสินใจยังไงก็ตามนั้นแหละผมรับได้เสมอเลยถ้าพวกเนี้ยแปลว่าเขารู้แล้วเขาเป็นมะเร็งคุณไม่ต้องพูดคำนั้นออกมาแบบนี้แหละแปลว่าคุณสามารถคุยกับญาติได้นะครับสามารถคุยกับญาติได้คุยกับญาติถ้าอยู่ตรงนั้น2คนเนี่ยเราก็ต้องหรืออยู่มากกว่านั้นเราก็ต้องถามเขาว่าคุณสะดวกคุยวันนี้ไหมนะครับเอาอย่างงี้เดี๋ยวเราจะบอกวิธีในการตรวจรักษาเพิ่มเติมให้กับญาติคุณอยากจะอยู่ฟังด้วยไหม ถ้าอยากจะอยู่ฟังไม่เป็นไรเรานั่งอยู่ตรงนี้แหละแต่ถ้าไม่อยากฟังแล้วมีญาติคนอื่นเราบอกโอเคถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวญาติเนี่ยพาคนนี้ออกไปพักก่อนนะเดี๋ยวขอคุยกับญาติคนที่ตัดสินใจคนนี้คนหนึ่งนะครับแต่ถ้าบังเอิญไปกันแค่ญาติคนไข้แล้วก็หมอ3คนเฮ้ยมันไปไหนไม่ได้คนไข้จะออกไปคนเดียวก็ไม่ควรเหมือนกันเดี๋ยวมันเกิดไปมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเกิดเขาคิดสั้นอะไรขึ้นมาก็ไม่สมควรนะครับในกรณีแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเอาอย่างงี้ไหมวันนี้เนี่ยไม่เป็นไรเราพอแค่นี้ก่อนนะ
เดี๋ยวเรานัดมาใหม่คราวหน้าเนี่ยหมอขอนัดขอโทรคุยกับญาติคนนี้ได้ไหมขอเบอร์ไว้เลยแล้วเดี๋ยวโทรคุยกับญาติคนนี้เป็นการส่วนตัวตอนเนี้ยให้ญาติพาคนไข้กลับไปพักก่อนมันต้องเป็นขั้นๆแบบนี้นะครับแล้วก็นานๆทีผมจะเจอคำตอบอย่างงี้พอผมบอกว่ามีข่าวร้ายคนไข้พูดมาเลยเป็นมะเร็งใช่ไหมครับหมอถ้าคนไข้พูดคำว่ามะเร็งออกมาเมื่อไรจบแล้วครับเราไม่ต้องปิดบังอะไรต่อไปเราบอกว่า ใช่ครับคุณลุงเป็นมะเร็งนะครับฟังผมให้ดีก่อนนะครับมะเร็งเดี๋ยวนี้เนี่ยเรามีขั้นตอนในการรักษามันแตกต่างจากสมัยก่อนค่อนข้างที่จะมากนะครับเราต้องเริ่มไปขั้นนี้ก่อนนะหรือถ้าเกิดว่าคนไข้บอกโอเคหมอเรารับได้เรายืนยันว่าเรารับได้พูดมาเลยว่าเราเป็นอะไรนะครับพวกเนี้ยเราถึงบอกว่าเราเริ่มจากคำว่าเนื้อร้ายก่อนมันมีเนื้อไม่ค่อยดีเนื้อร้ายอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วมันมีแนวโน้มว่าน่าจะเป็นมะเร็งมากที่สุดนะครับถ้าในกรณีที่เรายังไม่ได้เจาะชิ้นเนื้อมาตรวจนะถ้าเราเจาะชิ้นเนื้อมาตรวจอันนี้ต้องบอกไปเลยตรงๆว่าจากผลการตรวจชิ้นเนื้อเนี่ยหรือบางทีเราไล่เป็นสเต็ปให้เขาฟังว่าลุงจำได้ไหมครับที่วันก่อนเนี่ยมาหาด้วยเรื่องจุดในปอดเนี่ยนะครับก็เราคุยกันไว้แล้วลักษณะของเขาเนี่ยดูเหมือนเป็นเนื้อร้ายนะแล้วก็เท่าที่หมอแนะนำคุณลุงไปเนี่ยว่าไปเจาะมันออกมาดีกว่าจะได้ทราบชัดเจนเลยว่ามันเป็นอะไรนะครับแล้วผลก็ไม่ได้ต่างมาจากที่เราคิดนะครับมันบังเอิญเป็นมะเร็งชนิดหนึ่งนะครับในปอดมีความจำเป็นจะต้องส่งตรวจอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะครับแล้วเราจะมาวางแผนการรักษากันการวางแผนการรักษานั้นก็ไม่ใช่เพียงแค่หมอคนเดียวเท่านั้นที่จะตัดสินใจนะครับแต่ว่ามีหมอคนหนึ่งมีหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านการผ่าตัด รังสีวิทยารังสีรักษาเคมีบำบัดนะครับนักโภชนาการนักจิตบำบัดอยู่ในทีมเดียวกันเลยนะครับคุณลุงจะได้รับการดูแลจากคนทุกคนพร้อมกันนะฮะแล้วหมออยากจะให้คุณลุงทราบไว้ว่าคนที่เป็นคนตัดสินใจหลักนะฮะแล้วพวกก็เป็นตัวละครหลักตัวละครเอกของเรื่องนี้คือคุณลุงดังนั้นคุณลุงมีสิทธิ์ที่จะถามหมอได้ทุกอย่างนะครับถ้าไม่สบายใจแล้วตรงไหนถามถ้าต้องการความช่วยเหลือตรงไหนบอกได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจแล้วคุณลุงนี่แหละเป็นคนในการตัดสินใจทุกอย่าง นะฮะถ้าคุณลุงอยากจะให้ญาติร่วมกันตัดสินใจครั้งนี้สามารถบอกได้เลยว่าคนไหนที่อยากจะให้เป็นคนตัดสินใจหลักเราต้องให้อำนาจลุงมากที่สุดในการคุยนะครับเราต้องบอกเป็นขั้นๆแบบนี้ไม่ใช่อยู่บอกโต้งไปเลยนะแล้วนี่แหละคือวิธีในการบอกคนไข้พวกนี้ผมตั้งแต่อยู่มาไม่เคยมีปัญหาครั้งไหนที่ญาติไม่ยอมบอกคนไข้นะ ผมก็มีวิธีคุยของผมนั่นแหละตั้งแต่สมัยผมอยู่ไทยที่ญาติบอกว่าอย่าบอกคนไข้นะว่าเขาเป็นมะเร็งผมสามารถทำยังไงก็ได้สักอย่างหนึ่งให้ญาติเขายอมบอกคนไข้ว่าเป็นมะเร็งได้แต่เราต้องให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกับเขาให้ได้เสียก่อนคือให้ญาติเราต้องเข้าใจญาติเขาก่อนเราต้องแบบอย่าคัดค้านญาติตั้งแต่แรกนะครับถ้าเมื่อไหร่เราคัดค้านญาติแต่แรกเช่นญาติพูดมาแต่อย่างงู้นแต่อย่างงี้คือเราเถียงเขากลับอะไม่ใช่เราต้อง ผมเข้าใจนะครับว่าคุณมีความกังวลว่าคนไข้จะเป็นแบบนั้นเอาอย่างงี้ดีไหมเดี๋ยวผมจะทดลองวิธีที่ผมบอกคุณว่าเวลาในการบอกคนไข้เนี่ยผมจะบอกแบบเนี้ยคุณฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไงเออถ้าเกิดคุณมีวาทศิลป์ที่ดีพอเขาจะรู้สึกว่าว่ะมันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดนะเอาอย่างงี้ไหมเดี๋ยวเราไปอยู่ด้วยในตอนที่จะบอกอย่างเงี้ยมันจะแบบเขาจะสบายใจขึ้นมาหน่อยเพราะว่าญาติเนี่ยหลายครั้งเนี่ยไม่มีวาทศิลป์ในการพูดกับคนไข้ไม่รู้จะพูดยังไงดีพูดแล้วกลัวว่าแบบตัวเองจะเหมือนเอาความทุกข์ทรมานโยนมาให้คนไข้หรือเปล่านะครับอาเรื่องนี้ผมคุยยาวหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็หลายๆคนจะต้องทราบนะครับอืมนี่แหละ ตอนนี้ก็เข้าใจไปแล้วนะว่าวิธีในการบอกคือทำยังไงขั้นต่อไปพอเรารู้ว่าเป็นมะเร็งเราเข้าใจว่ามะเร็งคืออะไรรู้ว่าแผนการรักษาเป็นยังไงแล้วเนี่ยเราไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมาเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้แหละเราจะดูแลตัวเองยังไงในคนไข้ต้องดูแลอะไรบ้างเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องอาหารไปนะครับอาหารอย่าลืมกินได้ทุกชนิดไม่มีอาหารอะไรที่ดีกว่าอาหารแบบนั้นแบบนี้ ไม่ต้องงดนั่นไม่ต้องงดนี่กินมันได้ทุกอย่างตราบใดก็ตามที่อาหารนั้นสุกสะอาดไม่ค้างคืนไม่มีเชื้อรานะครับแล้วก็เป็นอาหารที่หลากหลายนะครับผักสดกินได้แต่ไม่ใช่วันๆกินแต่ผักน้ำผักกินได้แต่ไม่ใช่กินน้ำผักมาทั้งวันไม่ได้นะครับมีคลื่นไส้อาเจียนกินอาหารที่มันกรอบนิดหนึ่งแห้งๆกินบ่อยๆมื้อละเล็กๆน้อย
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญขั้นต่อไปการดูแลทางด้านภูมิคุ้มกันทำยังไงให้คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยภูมิคุ้มกันดีที่สุดเพราะเรารู้ว่าภูมิคุ้มกันเขาอ่อนแอมีวิธีไหมผมเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าผมจะตอบว่าอะไรแล้วผมเชื่อทุกคนว่าถ้าใครฟังผมมามากพอเนี่ยมันรู้แน่นอนว่าคืออะไรนะครับ มีคนคนหนึ่งถามผมมาเมื่อวานแล้วคุณเฟอร์ดินานด์เขาถามว่ามะเร็งคือสิ่งมีชีวิตไหมครับผมตอบคุณไปว่าเมื่อวานแล้วดังนั้นคุณย้อนกลับไปฟังวันก่อนหน้านั้นเลยครับที่คุณถามใครถามอะไรไว้กรุณาเตรียมฟังคำตอบตัวเองได้เพราะว่าผมจำได้ว่าใครถามแล้วผมจะไม่ตอบซ้ำนะครับงั้นคุณเฟอร์ดินานด์ผมตอบไปแล้วนะครับให้ย้อนไปหาเองว่ามันอยู่นาทีที่เท่าไรไลฟ์ไหนนะครับแต่ผมตอบคุณไปแล้วนะครับเรามาลองฟังกันดูว่าเราจะทำยังไงให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงที่สุดข้อแรกเลยนะครับอาหารการกินคุณต้องกินอาหารให้เพียงพอต้องมีโปรตีนที่เพียงพอโปรตีนเท่าไรถึงจะเพียงพออย่างน้อยก็1กรัมต่อกิโลกรัมต่อวันนะครับหรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณจะต้องกินให้เพียงพอนะครับถ้ากินไม่เพียงพออดมื้อกินมื้ออยากจะทำ IF อยากจะทำโน่นอันนี้ อันนี้แหละที่คุณจะยิ่งอ่อนแอลงนะครับเคยมีคนที่เขาฟังอาหารที่จะกินก่อนที่จะไปทำเคมีบำบัดหรือจะทำการกิน FMD หรือจะทำ IF แบบโหดๆก่อนที่จะไปทำเคมีบำบัดเพื่อที่จะให้เซลล์ปกติของเราเนี่ยมันต่อต้านเคมีบำบัดคือมันจะไม่เจอผลข้างเคียงแต่ให้เซลล์มะเร็งมันไวต่อเคมีบำบัดหรือยาต่างๆนะครับอาหารกลุ่มนี้เนี่ย หรือการทำ IF ที่แบบข้ามวันข้ามคืนอดข้าม2วันเป็นต้นไปหรือการทำอาหารกลุ่ม Fasting Mimicking Diet หรือ FMD ที่ผมเคยเล่าไปเนี่ยทำ2วันก่อนเคมีบำบัดแล้วก็หลังจากนั้นต่อไปอีก3วันให้มันครบ5วันต่อเดือนทำติดต่อกันแล้วหยุดไปเลยกินทุกอย่างได้เหมือนปกติแล้วเดือนหน้าทำใหม่แบบเนี้ยเป็นครั้งๆสามารถทำได้เฉพาะคนที่ไม่มีภาวะทุพโภชนาการเท่านั้นนะครับถ้าเกิดคุณเป็นมะเร็ง โอ้โฮผอมเลยนะครับสูง160แต่แบบหนักสัก30อย่างเงี้ยอันเนี้ยห้ามทำห้ามเด็ดขาดเพราะว่ามันจะยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบไปเจอมะเร็งแล้วตอนนี้คุณสูง160คุณหนักสัก80ทำไปเถอะไม่มีปัญหาหรอกนะครับหนัก60ก็ยังทำได้ไม่มีปัญหาหนัก50คุณก็ยังทำได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าแบบเริ่มต่ำกว่านั้นแล้วมีปัญหาแล้วครับนะถ้า ถ้าใครคิดคำนวณ BMI เป็นเนี่ยลองไปหาในกูเกิลก็ได้ BMI 18หรือน้อยกว่าเนี่ยคุณอย่าทำเด็ดขาด นะฮะมันจะอันตรายกว่าเดิมนะครับนั้นตรงนี้จำไว้นะถ้าคุณคิดจะทำอาหาร FMD ทำ IF เพื่อให้ผลการรักษาทางเคมีบำบัดหรือภูมิคุ้มกันบำบัดมันสูงขึ้นคุณต้องแน่ใจว่าคุณไม่มีภาวะทุพโภชนาอยู่ก่อนต้องมีน้ำหนักตัวที่ปกตินะครับถึงจะทำได้และไอ้พวกนั้นมันทำยังไงไปฟังคลิปเรื่อง FMD ที่ผมเคยเล่าไปปีที่แล้วนะครับ ไปฟังคลิปนั้นเอาเองฟังรายละเอียดเอาเองนะครับผมพูดไว้ละเอียดพอแล้วนะครับดังนั้นวันนี้เราจะไม่ลงรายละเอียดว่า FMD มันคืออะไรทำยังไงนะครับทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเราต้องกินอาหารยังไงขั้นต่อไปเรื่องของการออกกำลังกายเป็นมะเร็งก็ต้องออกกำลังกายต่อให้คุณเพลียขนาดไหนคุณก็ต้องออกกำลังกายถ้าเมื่อไหร่คุณไม่ออกกำลังกายนอนติดเตียงเมื่อไหร่ภูมิคุ้มกันคุณตกลงแน่นอนแล้วจะมีโอกาสติดเชื้อต่างๆตามมามากมายนะครับ ออกกำลังกายแค่ไหนออกกำลังกายอะไรถึงจะดีนะแน่นอนคาร์ดีโอคือหนึ่งในนั้นที่คุณจะต้องทำนะครับคาร์ดีโอเนี่ยถ้าเล่าไปถึงการออกกำลังกายก็จะมีคนบอกว่ามันมีโซน2กับการทำฮิตคนเป็นมะเร็งทำได้ไหมคำตอบคือได้ครับทำได้เหมือนคนปกติเลยไม่มีปัญหานะครับโซน2ก็คือโซนที่คุณไม่เหนื่อยจนเกินไปในขณะที่คุณออกกำลังกายอยู่เนี่ยคุณยังสามารถพูดคุยอะไรได้บ้างนะครับพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณมีความทนทาน ในการออกกำลังกายระยะยาวทำให้โดยรวมแล้วแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องหนักเท่ากันเช่นบางคนวิ่งเหยาะๆโอ้โฮเหนื่อยมากเลยไม่ไหวขอเดินอย่างเดียวได้ไหมได้ครับส่วนบางคนวิ่งเหยาะๆก็ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นขอวิ่งเร็วกว่านั้นได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับมันแล้วแต่ความฟิตของแต่ละคนนะครับทำ HIIT อาทิตย์ละ2วันสามารถทำได้แล้วพวกนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพร่างกายให้มันแข็งแรงมากกว่าเดิมอีกนะครับอา งั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพอเข้าใจเรื่องการออกกำลังกายอย่างอื่นควรจะต้องทำการรักษามวลกล้ามเนื้อไว้สำคัญมากนะครับนอกเหนือจากการกินการเล่นเวตพวกเนี้ยยังช่วยได้นะครับเพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งหลายคนสูญเสียมวลกล้ามเนื้อเหมือนกับคนอายุเยอะเลยสูญเสียมวลกล้ามเนื้อถ้าคุณไม่ได้เล่นเวตไม่ได้ออกกำลังกายไว้นะมันจะกล้ามเนื้อฝ่อรีบไปเรื่อยๆสังเกตไหมเพราะคนพวกเนี้ยกินก็กินไม่ค่อยได้อยู่แล้ว ถ้าไม่ออกกำลังกายเข้าไปใหญ่เนี่ย
กล้ามเนื้อฝ่อรีบยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สมควรทำนะผมเคยพูดไว้ในเรื่องของการทำซาวนานะที่เพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ในกรณีของมะเร็งนั้นยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่ามันช่วยหรือไม่ช่วยแต่ถ้าเกิดคุณจะทำก็สามารถทำได้อย่าให้มันแย่อย่าให้ไปฝืนจนเกินไปเพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยมันมักจะมีอาการอ่อนเพลียง่ายนะครับบางคนมีโลหิตจางบางคนขาดน้ำถ้าไปทำในที่ร้อนๆบางคนเป็นลมแล้วก็แย่ไปเลยก็มีนะฮะ ดังนั้นก่อนจะทำต้องแน่ใจว่าร่างกายของท่านกำลังอยู่ในภาวะปกติไม่อ่อนเพลียไม่รู้สึกป่วยถึงจะไปทำได้ถ้ารู้สึกป่วยรู้สึกไม่ดีคลื่นไส้อาเจียนอย่าทำนะครับฟังตรงนี้ดีๆนะอย่าทำในกรณีแบบนั้นมิฉะนั้นใครไปทำแล้วเกิดเรื่องขึ้นมานี่อาจจะแย่ได้อาจจะเสียใจได้นะครับที่อุ๊ยไปทำเสร็จปุ๊บหมดลมไปเลยจบเลยเป็นไปแล้วนะครับมีแล้วนะครับ ถึงแม้มันจะสามารถรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ได้ตรงนี้ก็สำคัญนะฮะอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมเคยคุยไว้ก็คือเรื่องของ Fish Oil หรือ Omega 3นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าจะใช้คุยกับคุณหมอเขาเสียก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าเรากินเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อมันคงอยู่มันต้องกินขนาดสูง4-5 กรัมนะครับแล้วการกินขนาดสูงบางคนทำให้เลือดออกง่ายทำให้หัวใจเต้นผิดปกติได้ดังนั้นถ้าเกิดคุณมีโรคหัวใจเต้นผิดปกติตั้งแต่แรกคุณไม่ต้องกิน Fish Oil ครับ กินแล้วมันไม่ได้ผลอะไรนะฮะบางคนบอกขอกินต่ำๆได้ไหมกินต่ำๆก็ไม่ได้ผลกับกล้ามเนื้อครับดังนั้นคุณไม่ต้องกินเลยตั้งแต่แรกจะดีกว่าไม่ต้องเปลืองเงินด้วยซ้ำไปนะครับอันที่2คือถ้าเกิดว่าคุณไม่มีโรคหัวใจแล้วแต่คุณมีเลือดออกง่ายอะจากมะเร็งที่คุณเป็นอยู่เช่นเป็น AML อย่างเงี้ยเลือดออกง่ายคุณกินยาละลายริ่มเลือดอะไรสักอย่างอยู่คุณจะกิน Fish Oil กินเม็ดหนึ่งได้ไหมได้แต่มันไม่มีประโยชน์อะไรครับคุณต้องกินโน่น4-5เม็ดโน่นถึงจะมีประโยชน์นะซึ่งก็ยิ่งทำให้คุณเลือดออกง่ายใหญ่ดังนั้นอย่ากินในกรณีที่เลือดออกง่ายมีการเต้นเป็นปกติของหัวใจนะครับอย่าไปกินมันนะครับคนอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ควรกินก็คือคนแก่มากๆเพราะว่าคนพวกนี้สำลักง่ายนะครับแล้วเม็ดของ Fish Oil มันใหญ่นะครับกินสำลักแล้วก็จบเลยพวกนี้ไปเลยนะฮะ หรืออาจจะเกิดปอดติดเชื้อขึ้นมาได้ถ้าเกิดว่ามีการสำลักลงไปแล้วเรายังช่วยทันนะฮะนั้นคนที่มีอายุเยอะๆเนี่ยอย่าใช้นะครับโดยเฉพาะมะเร็งพวกที่เกี่ยวข้องกับการกลืนบางคนอายุไม่เยอะแหละแต่เป็นมะเร็งกล่องเสียงตรงเนี้ยนะฮะมะเร็งกล่องเสียงมะเร็งลิ้นที่มันต้องมีการฉายแสงผ่าตัดทำให้การกลืนเขาผิดปกติพวกนี้ก็ไม่ควรกิน Fish Oil เพราะว่ามันใหญ่กินเข้าไปแล้วคือลงผิดช่องเข้าปอดอุดตันในปอดบ๊ายบายเลยนะครับลาโลกทันทีเลยนะดังนั้นคนเหล่านี้เนี่ย ต้องระวังนะครับในด้านการกินนะอันนี้การกินช่วยเรื่องของภูมิต้านทานไปแล้วการออกกำลังกายช่วยเรื่องภูมิต้านทานต่อไปคือจิตใจถ้าคุณยอมรับโลกมันไม่ได้เครียดกับมันมากเครียดเยอะๆนะครับพวกนี้จิตใจมีปัญหาภูมิต้านทานมันก็ตกต่ำนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันถึงเรื่องของการดูแลสภาพจิตใจของคนที่เป็นมะเร็งมันต้องทำอะไรบ้างนะครับตอนนี้เราเรื่องจิตใจเป็นเรื่องสำคัญที่จะบูสต์ภูมิต้านทานของเราได้ ถัดมาคือเรื่องของการนอนหลับนะครับถ้าเรานอนหลับไม่ดีแน่นอนภูมิต้านทานเราไม่ดีแน่นอนนะครับทำยังไงให้นอนหลับดีเราสอนกันไปหลายครั้งแล้วนะครับนอนและตื่นให้เป็นเวลาเดิมทุกวันไม่มีข้ออ้างนอนและตื่นให้เป็นเวลาเดิมทุกวันนะครับห้องนอนต้องมืดเงียบเย็นก่อนนอนคุณอย่าไปกินอะไรในช่วงเวลา3 ชั่วโมงก่อนนอนนะครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยถ้าจะกินก็กินได้เบาๆนิดหน่อยพวกยาอะไรพวกนี้กินได้ถ้ามีหมอเขาสั่งมานะกินได้นะฮะก่อนนอนเขียนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกังวลลงมาให้เกลี้ยงหัวใช้เวลา10นาทีก่อนนอนในการทำสมาธินะครับสมาธิในที่นี้ถ้าคิดวิธีไม่ออกให้ใช้วิธีหายใจนะครับหายใจเข้า4วิกลั้นไว้7-8วิแล้วหายใจออก8วิแล้วถึงหายใจเข้าใหม่ นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณจะหลับได้เองนะครับหายใจเข้า1 2 3 4กลั้นไว้1 2 3 4 5 6 7 8หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8หายใจเข้า1 2 3 4กลั้น1 2 3 4 5 6 7 8ออก1 2 3 4 5 6 7 8ทำไปเรื่อยๆนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะสามารถที่จะทำให้คุณนอนหลับได้อย่างเป็นปกตินะครับถ้าตื่นมาตอนเช้าแล้วยังเพลียไปตรวจการนอนหลับเลยครับถ้าคุณมีปัญหาให้คุณใช้ CPAP ในกรณีของการหยุดหายใจในขณะหลับของคนที่เป็นมะเร็งนะ
ไม่ต้องไปลองวิธีอื่นแล้วครับใช้ CPAP เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณต้องการได้การรักษาที่มันได้ผลเดี๋ยวนี้มะเร็งทุกอย่างสำคัญณขณะเวลานี้คุณจะไปรอขอออกกำลังกายขอลดความอ้วนก่อนได้ไหมมันไม่ทันแล้วครับคุณต้องการภูมิต้านทานทุกอย่างให้แข็งแรงที่สุดเดี๋ยวนี้ณวันนี้ไม่ใช่ในอนาคตซึ่งไม่แน่นอนว่าคุณจะแก้มันได้หรือเปล่าดังนั้นในคนที่เป็นมะเร็งแล้วมีการหยุดหายใจในขณะหลับใช้ CPAP ครับจบเลย การใช้ CPAP มีวิธีในการปรับยังไงต้องไปถามคุณหมอแล้วก็ถามบริษัทที่เขาปรับนะครับบริษัทของผมก็ปรับให้ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ต้องใช้แนะนำว่าใช้ไปเลยนะมันเป็นการรักษาที่ดีที่สุดในปัจจุบันเทียบกับการผ่าตัดการใส่เครื่องมือทางทันตกรรมอะไรก็สู้ CPAP ไม่ได้นะครับรีบใช้เสียนะถ้าการนอนแล้วยังมีปัญหานะครับงั้นการนอนสำคัญที่สุดต้องทำให้นอนให้ได้ต่อมาธรรมชาตินะอย่างที่ผมบอกคือเราไปเดินป่าอยู่ในธรรมชาติตรงไหนที่มันไม่มีฝุ่นเยอะๆเนี่ยเลือกป่าที่มันแห้งๆไม่มีความอับชื้นไม่ได้มีความร้อนมากจนเกินไปไม่มีเชื้อรานะครับไปอยู่ตามพวกนั้นน่ะจะได้สารไฟทอนไซด์อย่างที่ผมบอกนะครับมันจะได้สารพวกนี้เข้าไปในร่างกายเป็นตัวที่ทำให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงขึ้นทำให้ NK เซลล์ของเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็มันลดความเครียดทำให้เรานอนหลับดีทำได้ให้ดีทุกอย่างเราไปเจอธรรมชาติบ้างเจอสายน้ำเจอแสงลมแสงแดดอ่อนๆลมอะไรพวกนี้บ้างนะครับแล้วก็เจอต้นไม้ใหญ่ๆนะครับพวกนี้สามารถช่วยเราได้ทางด้านภูมิคุ้มกันนะครับถ้าไปไม่ได้ไปไม่สะดวกก็อย่างน้อยสวนในบ้านเราก็ยังดีนะครับหรือใครที่บ้านมันไม่มีสวนเลยก็ลองไปหานี่เลยน้ำมันสนฮิโนกินะครับที่ผมเคย แนะนำไปนะครับมันเป็นน้ำมันคุณลองเอาไปหยดในดิฟฟิวเซอร์แล้วก็ดมดูนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไทยมีขายที่ไหนนะใน Shopee อาจจะมีก็ได้ใน Muji ก็มีนะครับหรือถ้าที่ไหนไปหามาจากไหนได้สะดวกอันไหนก็เอามันมาใช้แล้วกันนะครับผมก็มีอันเนี้ยเคยให้ดูไปแล้วนะครับตัวเนี้ยของ Hinoki นะครับแต่คุณจะเอายี่ห้ออะไรก็ได้นะแล้วแต่ชอบนะมันไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้นะครับแต่ผมซื้อยี่ห้อนี้เพราะมันถูกดีนะ นั่นแหละครับนี่คือวิธีในการบูสต์ภูมิคุ้มกันของคนที่เป็นโรคมะเร็งนะครับต้องทำตามนี้คนที่มีเม็ดเลือดขาวต่ำก็ต้องแน่ใจก่อนว่าคุณได้รับโภชนาการที่เพียงพอนะครับถ้ามันต่ำแล้วปกติเนี่ยหมอเขาจะดูอีกตัวหนึ่งก็คือนิวโทรฟิลเม็ดเลือดขาวมันมีหลายชนิดที่เราเจาะตรวจดูนะหนึ่งในนั้นคือนิวโทรฟิลถ้านิวโทรฟิลมันต่ำปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ยาในการเพิ่มนิวโทรฟิลได้นะครับเรามียาฉีดหลายตัวที่สามารถทำได้นะตรงนี้ต้องปรึกษาคุณหมอเขานะครับ ขอบคุณคุณเอื้องมะลินะครับที่สนับสนุนมานะครับคุณวรัญญานะที่สนับสนุนมานะวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคำถามที่อยากจะให้ผมตอบเนี่ยแล้วก็ส่งข้อสนับสนุนมานะครับมันจะเด้งขึ้นมาทำให้ผมเห็นที่เหลือเนี่ยผมจะดูแล้วยังไม่ได้เอ่อตอบคำถามส่วนตัวสักเท่าไหร่นะฮะอืม Fish oil บีบเอาน้ำมันออกมากินแทนการกินเป็นเม็ดใหญ่ๆน่าจะได้แค่น่าจะครับแต่มันไม่จำเป็นจะต้องได้คุณอยากจะลองทำแบบนั้นดูก็ได้ส่วนว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลอีกเรื่องหนึ่งนะครับอืมอืม BRAS ของเต้านมหมอตัดสินใจหรือเครื่องตรวจเป็นผู้ตัดสินได้ทั้งคู่ครับหมอจะต้องเป็นคนฟันธงแต่เดี๋ยวนี้มันก็มีเอไอในการบอกนะครับ BRAS นะครับหรือว่ามันมีอวัยวะอื่นก็มีการตรวจ RAS เหมือนกันว่ามันเป็นโอกาสเป็นมะเร็งมากน้อยแค่ไหนนะครับอืมโอเคเดี๋ยวนี้เรามาลองดูคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมะเร็งในกรณีนี้บ้างนะครับ IF แบบ Water Fasting ไม่สามารถรักษาโรคมะเร็งได้นะครับอันนี้พูดชัดเจน100%เต็มถ้าใครบอกว่าทำ IF แล้วมะเร็งมันหายไปได้เนี่ยหลอกลวงทั้งนั้นนะคือเป็นไปไม่ได้นะครับในปัจจุบันนี้บางคนบอกก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของฉันทำมาดาราคนนั้นเขาทำแล้วมะเร็งมันยุบไปก้อนที่มดลูกมันหายไปคุณรู้ได้ไงว่ามันเป็นมะเร็งจริงๆบางทีมันไม่ใช่มะเร็งบางทีมันหายเพราะอย่างอื่นนะครับถ้าคุณอยากจะให้แน่ใจ คุณก็ต้องเอามันสิเปิดประวัติการรักษาเลยเข้าไปตรวจเจอมะเร็งชื่อว่าอะไรใช่มะเร็งจริงหรือเปล่าได้รับการรักษาแผนปัจจุบันไหมถ้าไม่ได้การรักษาแผนปัจจุบันเลยแล้วเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเช่นไปเจอมะเร็งต่อมน้ำเหลือง lymphoma นะครับ non-Hodgkin lymphoma ชนิดที่เป็น diffuse large B cell lymphoma บอกชัดเจนว่าชื่ออะไร stage 4ผู้ป่วยเซน
ไม่ยอมรับการรักษานะครับแล้วไปทำ IF แบบ water fasting นานๆแล้วมันหายไปได้เองโดยมีการตรวจยืนยันตรวจไม่พบลิมโฟมาในร่างกายแล้วอย่างเงี้ยผมถึงจะบอกได้เลยว่าโอเคคุณเชื่อได้แต่ถ้าเกิดไม่ใช่กรณีนี้ไม่เอาผลการตรวจของตัวเองมาเปิดเผยและในผลการตรวจไม่ได้เขียนชัดเจนว่าเป็นมะเร็งชนิดไหนผู้ป่วยปฏิเสธการรักษาหรือผู้ป่วยทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วไปทำแบบนี้มาอันนั้นเชื่อไม่ได้นะครับถ้าผู้ป่วยได้รับการรักษาแบบแผนปัจจุบันอันนั้นก็เชื่อไม่ได้เช่นกันว่ามันจะเป็นผลจาก IF เพราะว่ามันจะเป็นผลจากการรักษาแผนปัจจุบันได้มากกว่าเนื่องจากเรามีข้อมูลเยอะกว่าถูกไหมฮะดังนั้น water fasting ไม่สามารถใช้ในการรักษามะเร็งได้การทำ fasting ใดๆก็แล้วแต่ไม่สามารถรักษาโรคมะเร็งได้นะครับฟังตรงนี้ฟังย้ำไว้ในหัวเลยไม่สามารถรักษาโรคมะเร็งได้นะครับใครเป็นมะเร็งไม่ต้องทำ IF เป็นมะเร็งกินได้ทุกอย่างคุณทำ IF เนี่ยคุณจะยิ่งแย่นะฮะมีข้อยกเว้นคือคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับไม่มีภาวะทุพพโภชนาการคุณทำ IF ช่วงสั้นๆในเวลาที่คุณรับเคมีบำบัดอาจจะช่วยได้ถ้าเกิดคุณไม่ได้รับเคมีบำบัดคุณทำ IF ไปอาจจะไม่ช่วยอะไรเลยแต่ถามว่าทำได้ไหมได้ถ้าคุณอยากจะทำนะครับอืมคำถามที่ดูมาส่วนใหญ่จะเป็นคำถามส่วนตัวดังนั้นผมจะข้ามไปนะครับ อาอย่างเงี้ยอันนี้เป็นคำถามตัวอย่างที่ผมมองว่าคุณต้องถามคนไข้นะครับของคุณพานุนะครับถามว่าอาม่าเป็นมะเร็งรอบที่3ที่ลำไส้ตัดออกเฉยๆหรือทำเคมีบำบัดกลัวท่านจะทำไม่ไหว91ปีแล้วครับผมมีความเห็นว่าอย่างไรความเห็นของผมก็คือถามอาม่านะครับอย่าตัดสินใจเองโดยเด็ดขาดคนที่ควรจะตัดสินใจคือคนไข้ครับเราต้องให้ patient autonomy สูงที่สุด สิทธิของคนไข้เหนือสิ่งอื่นใดทำเหมือนกับการรักษานั้นเป็นสิ่งที่คุณอยากจะได้รับการรักษาเช่นเดียวกันถ้าคุณอยู่ในภาวะเดียวกันถ้าคุณอายุ91ปีเป็นมะเร็งรอบที่3ที่ลำไส้ตัวคุณเองอยากจะได้รับการผ่าตัดหรือไม่อย่างไรตัวคุณเองอยากได้รับไหมนะครับคุณต้องคิดแบบนี้ตัวคุณเองอยากจะเป็นคนตัดสินใจไหมหรือคุณเองบอกว่าถ้าฉันเป็นมะเร็ง ฉันอยากจะให้ลูกตัดสินใจอยากจะให้หลานตัดสินใจนะครับต้องถามตัวคุณเองก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยข้อนี้นะครับถ้าใครถามทำนองนี้มาผมจะบอกเลยว่าคุณถามคนไข้ก่อนเลยครับว่าอาม่าเนี่ยหมอเขาตรวจเจอรื้อเป็นมะเร็งรอบที่3แล้วอะมันมีให้เลือก2อย่างผ่าตัดกับเคมีบำบัดผ่าตัดเนี่ยหมอเขาบอกว่าอันนี้คือผลที่จะเจอนะผลข้างเคียงแบบอย่างงี้ๆนะ แต่ถ้าเป็นเคมีบำบัดก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอาม่าเนี่ยเอาแบบไหนหรืออาม่าจะไม่เอาเลยอันเนี้ยเราตามใจอาม่านะคือไม่ว่าอาม่าจะตัดสินใจยังไงนะครับอัวก็ขอเป็นกำลังใจให้อาม่าอัวจะอยู่ตรงนี้เสมอเพื่ออาม่านะครับอาม่าไม่ต้องกลัวว่าจะตัดสินใจผิดอาม่าทำเพื่อตัวเองได้เลยลูกหลานเนี่ยอยู่ได้อย่างแข็งแรงดีแล้วมีการมีงานทำเรียบร้อยแล้วอาม่าไม่ต้องห่วงใดๆทั้งสิ้นตัดสินใจแบบไหนทำเลยนะครับ เราต้องบอกไปแบบนี้นะไม่มีการตัดสินใจผิดไม่มีการแบบถ้ามันไม่ตรงกับใจเราเช่นอาม่าเลือกไม่ผ่าตัดเลือกไม่เคมีบำบัดเราเสียใจแล้วเราพยายามยื้อเฮ้ยแต่อาม่านะอื้อฮือผ่าตัดนี่มันมีโอกาสหายนะเคมีบำบัดมันดีขึ้นนะคุณไม่ต้อง psycho อาม่าคุณหยุดแค่นั้นเลยถ้าอาม่าบอกโอ้ไม่เอาอะไรแล้วพอแล้วแหละขอแค่นี้พอโอ้อยู่มานานแล้วพวกลือก็อยู่ดีกินดีกันแล้วนี่นะขอแค่นี้พอแล้วคุณหยุดตรงนั้นเลยนะไม่ต้องพูดต่อ หยุดเลยนะ ถ้ามันตรงข้ามกับสิ่งที่คุณคิดไม่ต้องพูดต่อแล้วครับหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะครับอืมนั่นแหละ ทาง TikTok นะครับเรื่องคำถามส่วนตัวที่ไม่ใช่เรื่องของมะเร็งวันนี้ไม่ตอบนะครับดังนั้นไม่จำเป็นต้องพิมพ์มานะครับหรือไม่จำเป็นต้องฟังต่อก็ได้นะครับวันนี้เราจะพูดถึงในแง่ของการดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเท่านั้นนะครับตั้งแต่แรกจนจบเลยนะเราพูดเรื่องนี้อย่างเดียวนะฮะแล้วก็ไม่ตอบคำถามส่วนตัวนะฮะคำถามส่วนตัวต้องถามมาทางยูทูบเท่านั้นแล้วก็ถ้ามันเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับตัวเรื่องนี้อ่า แล้วมันมีความน่าสนใจพอผมจะตอบให้ แต่ถ้ามันไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นแล้วอยากจะให้ผมตอบคุณสนับสนุนมาเองนะครับอืมแล้วก็การ
เตรียมตัวทำโน่นทำนี่ผมจะบอกไว้ในไลฟ์อยู่แล้วดังนั้นของคุณที่ถามมาทาง TikTok เนี่ยอันเนี้ยจะไม่ได้ตอบเป็นการส่วนตัวนะครับชื่อน้ำมันที่คุณก้าว Neo ถามมาเนี่ยมีคนตอบให้ใน TikTok แล้วนะครับกรุณาอ่านคำตอบของเขาด้วยนะครับ ผู้ป่วยมะเร็งสามารถขอยามอร์ฟีนได้ตามที่ต้องการหรือเปล่า เราจะไม่ให้ตามที่ต้องการครับ เราจะให้ตามที่หมอประเมินว่าจำเป็นต้องใช้นะครับหมอเขาไม่ขี้เหนียวมอร์ฟีนแน่นอน ถ้าเกิดคุณมีอาการปวดจากโรคมะเร็งเนี่ยเขาก็จะให้มอร์ฟีนคุณจนกว่าเขาจะพิจารณาว่าอาการปวดของคุณมันควบคุมได้ มันอาจจะไม่ทำให้อาการปวดมันหายไป100%นต์นะฮะแต่ว่ามันจะทำให้มันดีมากเพียงพอที่จะรู้สึกว่าสบายอยู่กับมันได้เท่านั้นอันนี้คือการหลักการใช้มอร์ฟีนนะครับเพราะว่าการใช้มอร์ฟีนข้อเสียข้อหนึ่งที่คุณจะมีก็คือมันกดการหายใจนะฮะมันจะทำให้คุณท้องผูกคนที่เป็นคนที่ใช้มอร์ฟีนอยู่เรื่อยๆเนี่ยจะต้องกินยาถ่ายประจำถ้าท้องผูกแล้วส่วนใหญ่มันจะท้องผูกทุกคนนะครับบางทียาถ่ายตัวเดียวเอาไม่อยู่ต้อง2ตัวไม่อยู่บางทีต้อง3-4ตัวถึงจะเอาอยู่นะครับก็ต้องใช้แบบนั้นนะฮะ นั้นหมอเขาจะจ่ายมอร์ฟีนให้ตามความทรมานของคนไข้นี่แหละทรมานมากจ่ายเยอะทรมานน้อยจ่ายน้อยนะครับอืมมะเร็งเซลล์สืบพันธุ์เจิมเซลล์ทิวเมอร์ในทรวงอกรักษายากกว่ามะเร็งชนิดอื่นไหมไม่ครับก็รักษาเหมือนชนิดอื่นนะฮะพวกนี้ใช้เคมีบำบัดกับฉายแสงครับ2องอย่างนะฮะหลักการรักษาถามคุณหมอที่เขารักษาเลยครับมะเร็งเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถไปหาข้อมูลด้วยตัวเองได้เท่าไรหรอกครับยกเว้นว่าหมอเป็นคนให้ข้อมูลตัวนั้นมานะครับแล้วหมอเขาจะบอกแหล่งอ้างอิงมาว่าเฮ้ยคุณไปอ่านตรงนี้สิจะได้ประโยชน์นะครับต่อให้คุณหาในอินเทอร์เน็ตมันมักจะไม่ตรงกับโรคที่คุณเป็นนะ เพราะว่ามะเร็งเนี่ยมันมีหลายชนิดหลายขนาดหลายระยะการรักษาก็จะแตกต่างกันไปนะถ้าเป็น Germ Cell Tumor ในผู้ชายนะครับในทรวงอกสิ่งแรกที่ต้องตรวจก็คืออัณฑะเพราะว่ามันมักจะเป็นมะเร็งอัณฑะแล้วลามมาได้นะครับอันนี้เป็นอันดับแรกที่ต้องตรวจหาเลยนะครับถ้ามีก็ต้องตัดออกก่อนเลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะแย่ได้นะครับแย่ได้นะเน้นเป็นวิธีการรักษาหลักคือดูอัณฑะว่าไม่เป็นโรคนะครับถ้าเป็นตัดออกเคมีบำบัดเป็นหลักนะครับนี่เป็นหลักแล้วก็ตัวนี้นี่แหละที่เราจะต้องมีการตรวจติดตาม tumor marker นะครับหรือผลเลือดมะเร็งบางชนิดนะเช่นเขาจะมีการตรวจ AFP Alpha Fetoprotein Beta HCG อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ Beta HCG เนี่ยบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมผู้ชายตรวจทำไมเนี่ยคือถ้าผู้หญิงเนี่ยเขาจะรู้ว่า Beta HCG เนี่ยตรวจเพราะว่าดูว่าตั้งครรภ์หรือเปล่านะครับตั้งครรภ์หรือเปล่านะที่เราไปตรวจปัสสาวะที่เราไปตรวจแล้วได้2ขีดเป็นการตั้งครรภ์ก็คือการตรวจ Beta HCG นี่แหละนะครับแต่ผู้ชายเนี่ยมันไม่มี Beta HCG จะตรวจทำไมนะก็เพราะว่ามะเร็งบางชนิดมันสร้าง Beta HCG สูงในผู้ชายนะครับดังนั้นไอ้เนี่ยเราก็จะตรวจหานะครับ เชื้อราแพร่เร็วด้วยใช่ไหมครับใช่ครับกลัวราไปเลยดีแล้วครับที่กลัวนะครับดังนั้นคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องระวังเชื้อราถ้าภูมิต้านทานปกติอย่างเราๆเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับอืมอ้อแล้วเห็ดเนี่ยกินได้นะทำให้มันสุกเสียนะครับเห็ดมันไม่มีปัญหาสปอร์ของเห็ดมันไม่ไปงอกในตัวเรานะครับ นอกเหนือจากนั้นคือเราถ้าเป็นโรคเกี่ยวข้องกับมะเร็งพวกเนี้ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือวัคซีนอันนี้ต้องทำเลยนะเพราะมันจะเป็นตัวที่ทำให้ภูมิต้านทานเรามันดีที่สุดวัคซีนอะไรที่ต้องฉีดในคนที่เป็นมะเร็งขึ้นกับอายุครับนะเช่นวัคซีนป้องกันปอดอักเสบ Pneumovax กับ Prevnar วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่วัคซีนป้องกันโควิดนะครับบัตรทะยักไอกรนวัคซีน RSV วัคซีนงูสวัดอย่างเงี้ยนะพวกเนี้ยต้องฉีดนะฮะเพราะมันจะเป็นการป้องกันเนื่องจากว่าหลังจากที่คุณรักษามะเร็งเนี่ยจะมีภูมิต้านทานที่อ่อนแอลงดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่มีภูมิต้านทานบางอย่างที่เอาไว้ต่อสู้กับเชื้อโรคพวกนี้เนี่ยนะมันก็จะป่วยตอนนั้นนั่นแหละครับนะห้องน้ำตะไคร่เขียวตะไคร่ก็คือตะไคร่ครับมันไม่ใช่รานะครับแต่ถ้ามันเป็นราก็คือรานะครับตะไคร่คุณลองไปดูตามบ่อน้ำสิผมยังไม่เคยเห็นตะไคร่ขึ้นในห้องน้ำเลยนะฮะมีแต่เชื้อราเนี่ยขึ้นในห้องน้ำนะครับอืม
เรื่องมะเร็งเนี่ยวิธีการรักษาไม่ให้ถามผมนะครับต้องถามคุณหมอที่เขารักษาเช่นเนี่ยคุณอันนี้ถามมาคุณ Daddy D-Day ตรวจเจอที่รังไข่และลำไส้พร้อมกันรักษาอันไหนก่อนอันเนี้ยต้องถามที่หมอเลยนะครับหมอเขาพิจารณาว่ารักษาอะไรก่อนบางทีมันคือลำไส้ก่อนบางทีคือรังไข่ก่อนแล้วบางทีมันเป็นมะเร็งรังไข่นี่แหละแต่มันลามไปลำไส้ก็ต้องรักษามะเร็งรังไข่แล้วลำไส้มันก็จะดีขึ้นนะครับงั้นพวกนี้ควรจะต้องถามคุณหมอที่รักษาถ้าเราไม่แน่ใจในแง่ของ เราจะทำยังไงดีรักษาแบบไหนให้ถามหมอที่เขาดูแลนะครับเขาจะต้องบอกคุณนั่นแหละว่าวางแผนการรักษาไว้ยังไงบ้างนะครับถ้าเป็นผู้ป่วยมะเร็งเลี้ยงสัตว์อยู่ก่อนแล้วเช่นแมวนกต้องแยกสัตว์เลี้ยงออกไปจากคนป่วยหรือเปล่าไม่จำเป็นต้องแยกนะครับถ้าเลี้ยงอยู่แล้วก็ไม่ต้องแยกอะไรนะแต่อย่าไปยุ่งกับมันเยอะแล้วกันแล้วก็อุจจาระให้คนอื่นเป็นคนดูแลนะครับระหว่างคีโมควรเน้นอาหารเป็นไหนเป็นพิเศษไหมอย่างที่บอกครับไม่มี กินอาหารทั่วไปที่หลากหลายโปรตีนเยอะหน่อยแล้วกันนะถ้าจะเน้นก็เน้นโปรตีนที่เหลือกินได้เหมือนคนปกตินะเน้นอาหารนะครับไม่ใช่เน้นผักนะบางคนเป็นมะเร็งแล้วอยากจะโอ้โฮเราต้องกินเฮลทีเราเป็นมะเร็งอยู่ขอกินผักมันเยอะๆเลยคือคุณกินได้เหมือนกันแหละครับแต่อย่างอื่นก็ต้องเยอะตามไปด้วยไม่ใช่กินแต่ผักเยอะนะอา อืมเนี่ยพอถามคนที่ไม่ได้เป็นมะเร็งอะก็อยากจะบอกนั่นแหละเอ่อถ้าเราเป็นมะเร็งนะขอให้บอกเราตรงๆไม่ชอบคนโกหกนะครับนี่มีแต่คนไม่ชอบคนโกหกแต่พอตัวเองอะต้องไปบอกคนไข้เสียเองตัวเองโกหกเฉยเลยนะหลายครั้งให้ผมก็ถามบางทีสมัยก่อนผมเป็นคนกวนคนด้วยนะเวลาญาติถามอย่างเงี้ยผมถามว่าญาติปกติถ้าถ้าเกิดแฟนของญาติเนี่ยโกหกญาติว่าไงญาติจะโกรธแฟนไหมอาญาติโกรธแฟนไหมญาติไม่ชอบคนโกหกใช่ไหมคนตอแหลคนปลิ้นปล้อนชอบไหมไม่ชอบแล้วถ้าเกิดเขาโกหกในเรื่องดีอะเออชอบไหมก็ไม่ชอบอยู่ดีอ้าวถ้างั้นแล้วเราไปโกหกคนป่วยทำไมอะจริงไหมครับอืม มะเร็งเจริญเติบโตได้ดีที่ได้ร้านอาหารเป็นน้ำตาลไม่ต้องหลีกเลี่ยงครับข้อเท็จจริงของพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อคุณสะสมของพวกนี้ในร่างกายมานานๆเช่นเป็นเดือนเป็นปีไม่ใช่ว่าเป็นมะเร็งวันนี้แล้วกินน้ำตาลพรุ่งนี้มะเร็งจะโตขึ้นอันเนี้ยไม่จริงนะครับอืม ดังนั้นของพวกที่บอกว่ากินแล้วเสี่ยงมะเร็งกินของทอดนะครับกินน้ำตาลกันเยอะๆแล้วมันจะอักเสบในร่างกายเป็นมะเร็งได้ตอนเป็นมะเร็งคุณเลยงดไม่กินอะไรพวกนี้เลยไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับคุณก็กินได้อยู่ดีแต่ว่าการกินมาเยอะๆมันก็ไม่ดีอยู่ดีเช่นเฮ้ยหมอบอกว่าเฮ้ยน้ำตาลเนี่ยกว่าจะเป็นมะเร็งนู่นมันใช้เวลาเป็นเดือนปีฉันเป็นมะเร็งตับอยู่ตอนนี้กินน้ำตาลแม่งเลยกินเยอะๆเลยกิน10ช้อนเลยอะไรเงี้ยวันนี้กินเค้ก30ก้อนกินชานมไข่มุก100แก้วอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับก็มีปัญหาอันตรายได้นะครับดังนั้นก็ไม่ใช่สุดโต่งแบบนี้นะครับอืมเคยปิดบังไม่บอกว่าพ่อเป็นมะเร็งตอนนั้นไม่รู้จักผมแล้วก็เสียดายที่ไม่รู้จักบอกไม่ได้บอกพ่อตอนนั้นนะครับก็นั่นแหละนะครับเราต้องพยายามบอกนะครับคือคนเราเนี่ยกลัวการบอกเราต้องศึกษาวิธีในการบอกผมเคยทำคลิปเรื่องอันหนึ่งแล้วว่าเวลาที่เราจะบอกข่าวร้ายกับคนไข้เนี่ยหรือบอกข่าวร้ายเรื่องอะไรก็แล้วแต่กับอีกคนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องทำยังไงนะครับ อืมเราจะต้องศึกษาวิธีต้องมีการซ้อมต้องฝึกนะครับถ้าฝึกแล้วเราไม่แน่ใจถามหมอเลยครับถ้าจะบอกเนี่ยบอกยังไงดีหมอเขาจะมีวิธีในการพูดนะครับพวกนี้เราต้องเข้าใจอยู่นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคนไข้เขาจะได้เตรียมตัวด้วยเช่นบางคนป่วยแบบเรารู้อยู่แล้วนี่คือขั้นสุดท้ายของมะเร็งแล้วญาติไปบอกว่าอะไรรู้ไหมพ่อไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็ดีขึ้นหมอเขาไม่ได้กังวลเลยหมอเขาบอกเดี๋ยวก็ดีขึ้นแต่รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วอะว่าแบบมันไม่ไหวแล้วอะจะดีขึ้นได้ยังไงเนี่ยนะครับนี่แหละคือสิ่งที่แบบเราต้องเข้าใจเพราะว่าถ้าเราไปโกหกคนไข้แบบเนี้ยสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นก็คือ
ถ้าเขาอยากจะทำอะไรสักอย่างในชีวิตเขาลืมทำเขาไม่ได้ทำเขาคิดว่าเขายังมีเวลาอีกเยอะแล้วมันไม่ได้ทำขึ้นมาเนี่ยแล้วสุดท้ายมันต้องตายแล้วอะมันจะแบบคุณรู้สึกดิจะยังไงเสียดายโกรธโมโหหรือบางครั้งรู้สึกว่ามันอาลัยอาวรณ์มันยังมีห่วงมากอยู่อะมากๆเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีนะครับถูกไหมถ้าจะทำอะไรจะอยากทำอะไรจัดการตั้งแต่แรกตอนที่เรายังรู้ทุกอย่างดียังทำไหวจะดีที่สุดนะครับ โรงพยาบาลโทรแจ้งว่าให้คีโมพ่อแล้วแจ้งว่ามีโอกาส50-50ร้องไห้ทั้งคืนเลยกลัวเหลือเกินอันนี้ไม่แปลกใจนะครับคือมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดนะเรากลัวได้มันเป็นปฏิกิริยาตอบสนองที่ถูกต้องมันเป็นเช่นนั้นเองตามธรรมชาตินะครับแต่เรากลัวเราต้องทำยังไงการกลัวเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมการกลัวมันทำให้คุณพ่อมีกำลังใจเพิ่มขึ้นหรือเปล่าการกลัวมันทำให้ผลการรักษาดีขึ้นไหมการกลัวมันทำให้ตัวคุณเองเป็นยังไงนะครับสิ่งที่คุณควรจะต้องทำก็คือถ้าคุณตัดสินใจในการให้เคมีบำบัดเรียบร้อยแล้วต้องให้แล้วผลมันคือ50-50ถ้าตัดสินใจไปเรียบร้อยแล้วว่าจะทำนะสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือพยายามทำให้ทุกวิถีทางคือโอกาสเป็น50ที่รอดไม่ใช่50ที่ตายทำยังไงล่ะอาหารการกินคุณช่วยคุณพ่อได้ไหมสภาพจิตใจคุณช่วยคุณพ่อได้ไหมนะทำยังไงก็ได้คุณพ่อจะอยู่ในสภาพจิตใจที่ดีนะครับสภาพจิตใจที่ดีที่คุณพ่อจะต้องมีเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่มีสภาพจิตใจที่มั่นคงเข้มแข็งแข็งแรงสดใสในการเข้าไปหาพ่อด้วย ถ้าคุณเข้าไปหาพ่อในสภาวะที่คุณร้องไห้หดหู่อดหลับอดนอนมาทั้งคืนผมเผ้ากระเซิร์กกระเซิงหน้าตาเป็นหมีแพนด้านะครับพ่อเขาไม่ได้อยากเจอหมีนะพ่อเขาอยากเจอลูกสาวเขาที่เขารู้จักในวันที่เขาอ่ะมีความสุขใช่ไหมเข้ามาเจอแล้วแบบลูกสาวมาเฮ้ยยังไงพ่ออย่างงู้นอย่างงี้นะชวนคุยเนี่ยเดี๋ยวหายแล้วเราทำโน่นทำนี่กันเรามากินไอ้นี่กันดีกว่านะครับเล่าเรื่องให้ฟังนะครับร้องเพลงให้ฟังเอาเลยแล้วพ่ออยากจะฟังเรื่องนี้ใช่ไหมเดี๋ยวอ่านให้ฟังนี่ ทำแบบเนี้ยพ่อเขาจะได้ดูดีมีคนมาอยู่ใกล้มีกำลังใจนะครับถึงแม้ปากเขาจะอยากแบบเฮ้ยลูกไปทำงานเถอะลูกเหนื่อยไปพักแต่เขาก็อยากให้มีคนอยู่ใกล้ๆดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปแล้วก็หน้าตาแบบพ่อดูรู้เลยว่าเนี่ยหมีแพนด้าชัดๆเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนร้องไห้ทั้งคืนแล้วก็มาหาแล้วก็ฝืนพ่อเขาจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระเขาจะบอกไม่เป็นไรลูกพ่อเขาจะฝืนเข้มแข็งอะฝืนเข้มแข็งแล้วก็อยู่กับตัวเองซึ่งก็นั่นน่ะถูกไหมครับ นั้นนี่คือสิ่งที่คุณทำได้คุณออกกำลังกายดูแลตัวเองให้ดีเวลาเข้าไปหาพ่อเนี่ยหาอะไรหากิจกรรมไปทำนะครับพยายามเปลี่ยน50-50ให้อย่างน้อยมันกลายไปเป็น51-49ก็ยังดีนะครับเพิ่มความหวังสักอีก1%ก็ยังดีกว่าไม่มีความหวังเลยตั้งแต่แรกถูกไหมครับอืมควรจะเป็นแบบนี้นะอืม ห้ามให้ดอกไม้ห้ามให้ผลไม้มันมีเชื้อราให้ได้ครับแต่ต้องทำความสะอาดให้มันดีเสียก่อนแล้วค่อยกินนะครับ มะเร็งปอดระยะสุดท้ายผ่าตัดออกกำลังกายคาร์ดิโอได้ไหมได้ครับเมื่อกี้ตอบแล้วนะครับว่าออกกำลังกายได้ปกติทุกอย่างเหมือนกับคนที่ไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับถ้าเราเป็นพิษมะเร็งหลังโพรงจมูกผ่าไม่ได้ทำให้ใช้สารเคมีบำบัดตอนนี้ใส่สายทางจมูกเพราะกลืนไม่ได้กล้ามเนื้อรีบพยายามให้ออกกำลังกายใช่ครับรีบพวกนี้ออกกำลังกายต้องเป็นเวตเทรนนิงนะครับถึงจะดีแพ้ยา Alunbric สอบถามแนวทางการกินอาหารปกติครับทานเหมือนปกติอย่างที่เน้นนะครับผู้ป่วยมะเร็งต้องพบจิตแพทย์ไหมถ้าจำเป็นก็ต้องพบนะครับเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราสิ้นหวังเราท้อแท้เราหมดอะไรตายอยากพวกนี้แนะนำว่าพบไปเลยนะครับผู้ป่วยระยะที่4เป็นไปได้อยู่ถึง10ปีไหมครับก็คนเป็นไปได้แต่น้อยมากครับน้องชายออกกำลังกายปั่นจักรยาน10โลกลับมาบ้านปกติดีถ้าน้องชายรู้สึกไหวเป็นห่วงเนื่องจากตอนนั้นที่ยังไม่เป็นมะเร็งเขาปั่นประจำระยะ3ก็ถ้าเขาไหวก็ให้ปั่นต่อนะครับดีแล้วนะที่เขาทำได้
มะเร็งเนี่ยเราอย่าไปจำกัดอิสรภาพของคนไข้นะครับบอกว่าเฮ้ยทำโน่นไม่ได้ทำนี่ไม่ได้ไม่ได้ครับเราต้องสนับสนุนให้เขาทำนะถ้าเรากังวลว่าเขาจะไปเป็นลมตรงนั้นตรงนี้เราก็ไปกับเขานะครับอืมโรซี่เขาอยากจะออกไปนอกห้องเดี๋ยวเราพาไปก่อนอืมมานี่นี่โรซี่ไปข้างนอกห้องเหรอไปอืม มีแต่หลายคนถามเรื่องอาหารเกี่ยวกับการเป็นมะเร็งเป็นมะเร็งกินได้ทุกอย่างที่สุกสะอาดแค่นั้นจบนะครับสุกและสะอาดนะครับไม่มีอะไรที่ห้ามกินน้ำตาลกินได้ไก่กินได้เนื้อแดงกินได้นะครับกินได้หมดทุกอย่างเลยแล้วมันต้องกินด้วยไม่ใช่กินแต่ผักนะครับอันนี้ตอบแล้วนะครับดังนั้นใครที่สอบถามเรื่องอาหารการกินในเรื่องของมะเร็งมากรุณาย้อนมาฟังตอนนี้นะครับแล้วก็ คนที่อยู่ในไลฟ์กรุณาช่วยตอบเขาไปกับเหมือนเดิมด้วยนะครับเพราะว่านี่คือคำตอบสุดท้ายที่ผมจะตอบแล้วนะฮะเกี่ยวข้องกับอาหารการกินในเรื่องของมะเร็งนะครับมันง่ายมากมันไม่มีอะไรที่ยากเย็นแสนเข็ญแต่อย่างใดไม่จำเป็นต้องทำตามกูรูผู้รู้อะไรต่างๆนานาคือมันกินได้ทุกอย่างนะครับWhite blood cell เป็นมะเร็งเต้านมได้3.18ถือว่า White blood cell ต่ำมากไหมครับต่ำแต่ไม่มากครับถ้าต่ำมากมันต้องต่ำกว่า1ครับนั่นเดี๋ยวอันตรายต้องอยู่โรงพยาบาลแล้วล่ะครับ คนป่วยความจำเสื่อมไลฟ์นี้เราไม่ได้พูดถึงความจำเสื่อมครับให้ไปฟังไลฟ์เรื่องความจำเสื่อมนะครับในนั้นมีคำแนะนำอยู่แล้วนะครับระยะท้ายผู้ป่วยพูดไม่ได้ทราบอย่างไรว่าเขาปวดหรือปวดจนต้องให้มอร์ฟีนสังเกตอาการสิครับเวลาเราปวดเราทำหน้าตายังไงอะเรายิ้มก็ไม่ใช่นะปวดก็ต้องทำหน้าตาทรมานอะไรสักอย่างนะครับหรือเราไปจับโดนตรงที่เขาเคยปวดแล้วมันโอ้สะดุ้งเลยอย่างเงี้ยอย่างงั้นก็แปลว่าเขาปวดถูกไหมครับ อืมมันต้องสังเกตอาการก็เหมือนกับเวลาที่เราดูเด็กแรกคลอดอะเราจะรู้ได้ไงว่าเขาหิวแล้วอะจะรู้ได้ไงเขาอึจะรู้ได้ไงว่าเขารู้สึกท้องอืดนะครับเราก็ต้องสังเกตนะครับนอกจากมอร์ฟีนแล้วมีอะไรที่ใช้ทดแทนตามวัตถุประสงค์เดียวกันนี้ไหมครับไม่มีครับมันมีแค่ยาที่เป็นอนุพันธ์ของมอร์ฟีนเช่น Hydromorphone เป็นต้นนะครับแต่ว่ามอร์ฟีนนี่ก็จะดีที่สุดในกรณีนี้นะครับ มะเร็งเป็นเรื่องธรรมชาติสิครับมันเป็นคนเราเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเวลาเห็นคนกินข้าวในกล่องโฟมที่ไม่ใช่ฟูดเกรดเราควรไปเตือนเขาไหมครับไม่ควรครับเราไม่ควรจะไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขานะครับเขาทำอะไรผิดที่มันเป็นผลเสียต่อตัวเขาเองเราไม่ต้องยุ่งอะไรกับเขาเราปล่อยเขาไปยกเว้นถ้าเขาเป็นพ่อแม่เราหรือญาติเราอันนี้เราอาจจะเข้าไปเตือนเขาได้บ้างแต่ถ้าเป็นคนไม่รู้จักกันเลยเนี่ยผมจะไม่สนใจเข้าไปทำอะไรนะ เช่นแบบถ้าผมเห็นคนซิ่งมอเตอร์ไซค์แล้วแบบเราก็ยกล้ออย่างเงี้ยก็ซิ่งไปเถอะไม่ใช่ญาติเรานะครับเพราะว่าถ้าเขาตายไปหรือเขาเกิดอุบัติเหตุมันที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเรานะครับเราไม่มีความจำเป็นต้องไปเตือนเขาเขารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีนะครับหรือบางอย่างถ้าเขาไม่รู้มันไม่ใช่หน้าที่ของเรานะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณเข้าไปเตือนคุณจะเตือนเขาว่าอะไรล่ะแล้วเขาจะตอบคุณว่าอะไรถ้าเกิดคุณเตือนเขาไม่ดีเขาจะบอกว่าไอ้นี่มาวุ่นวายอะไรกับชีวิตฉันอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหม SLE ไม่ใช่มะเร็งครับ นี่ก็อีกแล้วนะครับน้ำท่วมปอดข้างเดียวแพทย์แนะนำให้เจาะอายุ80แล้วติดเตียงควรเจาะไหมครับคุณว่าควรไหมครับคุณว่าควรจะถามใครคนแรกเลยเออดังนั้นสิ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องคุยกับหมอว่าเจาะแล้วมีข้อดีข้อเสียอะไรนะครับคุณตอบได้หรือเปล่าถ้ายังตอบไม่ได้ให้กลับไปถามหมอใหม่เลยครับว่าเจาะแล้วมีข้อดีข้อเสียอะไรนะครับที่สำคัญคือถ้ารู้ข้อดีข้อเสียแล้วคนตัดสินใจคือคนป่วยอะครับ ถ้าคนป่วยพูดไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้คนตัดสินใจถัดมาก็คือคุณซึ่งจะต้องพิจารณาตามข้อมูลที่ได้มาครับนะถ้ามีข้อมูลเพียงพอมันถึงจะตัดสินใจได้แต่ถ้าแบบรู้แค่นี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีมันตัดสินใจไม่ได้นะครับดังนั้นผมจะไม่ตอบคำตอบสำเร็จรูปให้คุณแต่ผมจะให้ความรู้ของคุณในการไปหาความรู้ต่อยอดเอาเองนะครับ
ผู้ป่วยมะเร็งไม่ได้เสียชีวิตเพราะตัวมะเร็งแต่เป็นเพราะอย่างอื่นใช่หรือเปล่าผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าเป็นมะเร็งแล้วมันเสียชีวิตได้ด้วยอะไรนะครับลองไปดูนะครับมะเร็งครั้งที่2ล่ะอันตรายกว่าเดิมไหมไม่จำเป็นนะครับอืมคำถามอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องมะเร็งวันนี้ไม่ต้องถามมานะครับเราจะไม่ตอบเช่นกรณีของคุณสมิธ13อันนี้คนไข้ดื้อไม่เกี่ยวอะไรกับมะเร็งนะครับดังนั้นเราข้ามนะครับ ผิวตับขรุขระและอนาคตมะเร็งมาแน่ใช่ไหมครับไม่จำเป็นครับมะเร็งหายแล้วกลับมาเป็นได้อีกไหมครับใช่ครับเพราะเหตุใดเพราะว่าเรารักษามันไม่หายถาวรนะครับบางทีมันมีเซลล์เล็กๆซ่อนอยู่แล้วมันก็งอกออกมาใหม่นะครับหรือบางทีร่างกายเรามีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งชนิดอื่นอยู่แล้วมันก็งอกมาอีกทีหนึ่งก็ได้นะฮะมะเร็งรักษาแบบเคมีบำบัดกับธรรมชาติบำบัดรักษาป้องกันอย่างไหนน่าดีกว่ากันแบบเคมีบำบัดครับถ้าธรรมชาติบำบัดเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้นะ คือคนที่เป็นมะเร็งแล้วหวังว่าจะใช้ธรรมชาติบำบัดหรือวิธีการที่นอกเหนือไปจากการแพทย์แผนปัจจุบันในการรักษาคนไข้ผมบอกเลยว่าไม่ได้ผลร้อยทั้งร้อยมีแต่ปัญหานะครับถ้าจะทำให้บอกหมอก่อนแล้วบางอย่างมันทำได้บางอย่างทำไม่ได้ถ้าทำได้ให้ทำคู่ไปกับการรักษาแผนปัจจุบันดีที่สุดนะครับดีที่สุด นะเพราะว่าคนที่เขาหลอกขายอาหารเสริมหลอกขายโน่นหลอกขายธรรมชาติบำบัดเนี่ยหรือหลอกขายคอร์สต่างๆเขาจะพูดกับคุณประโยคเดียวก็คือว่าเนี่ยให้เคมีบำบัดก็ตายทุกคนเป็นมะเร็งเห็นไหมไปหาหมอแป๊บเดียวก็ตายคนนั้นก็ตายคนนี้ก็ตายให้เคมีบำบัดร่างกายอ่อนแอลงแต่คุณลองดูคนนี้สิธรรมชาติบำบัดโอ้โฮไม่แข็งแรงเนี่ยมะเร็งเขายุบหายเขาโกหกคุณแบบนี้แหละเออเขาโกหกคุณแบบนี้ดังนั้นเนี่ยเราต้องอย่าเป็นคนให้เขาหลอกนะครับอา คนพวกเนี้ยเขาแย่อะคือทำมาหากินบนความทุกข์ของชาวบ้านอะทำมาหากินกับความคาดหวังของชาวบ้านซึ่งใช้ไปให้ตายยังไงมันก็ไม่หายแถมแพงอีกต่างหากบางอย่างแพงกว่ายาแผนปัจจุบันอีกเป็นหมื่นอะไรเงี้ยบางทีหลายหมื่นด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็ตายอยู่ดีอืมแล้วเขาก็จะแก้ตัวด้วยว่าโอ๊ยคุณใช้ผิดคุณมาช้าไปถ้าทำตั้งแต่แรกเนี่ยไม่เป็นไรแล้วไอ้แก้ตัวแบบเนี้ยนะครับ ประจำนะเห็นอยู่เรื่อยๆจนเบื่อเลยนะครับอืมมีโคไซติดมีวิธีลดการเกิดยังไงบ้างลดไม่ได้ครับมันจะเกิดมันก็เกิดของมันนี่แหละครับดังนั้นเรามีหน้าที่ถ้ามันเกิดแล้วเราจะทำยังไงกับมันมากกว่านะครับพวกนี้ก็อาจจะใช้ในการอ่าใช้พวกยาฆ่าเชื้อต่างๆตามช่องปากนะครับพวกเนี้ยใช้ยาฆ่าเชื้อได้นะ พวกน้ำยาบ้วนปากชนิดต่างๆที่มันไม่แสบปากจนเกินไปถ้ามันแสบมากๆก็อาจจะต้องใช้การบ้วนตัว Lidocaine นะครับเพื่อเป็นยาชาทำให้ปากมันไม่เจ็บข้างในนะกินก็ต้องกินของที่มันไม่ร้อนกินของอ่อนๆถึงจะไม่แสบปากมากแล้วก็พวกนี้นะอย่าไปหาเอา Probiotic มากินเชียวทำไมรู้ไหมเพราะว่า Probiotic เนี่ยคือเชื้อโรคชนิดหนึ่งมันสามารถจะทะลุทะลวงเข้าไปในพวก Mucositis หรือเยื่อบุต่างๆที่มันอักเสบเข้าไปในกระแสเลือดแล้วคุณก็ติดเชื้อตัวนั้นได้นะครับก็ต้องระวังตัวนี้นะการรักษาทุกอย่างถามหมอนะครับอย่าลืมถามหมอนะเอ่อมีอะไรสงสัยกังวลบอกหมอเข้าไปทุกประเภททุกอย่างเลยนะครับยกตัวอย่างอีกคนหนึ่งคุณอารีนิยายบอกว่าเป็นมะเร็งเต้านมได้รับเคมีบำบัดมา4ครั้งตอนนี้เตรียมฉายแสงต่อรู้สึกมีไข้ช่วงเย็นๆประมาณ2-3ชั่วโมงมา2-3วันจะฉายแสงได้หรือเปล่าให้บอกหมอไปตรงๆอะครับว่าคุณเป็นแบบนี้หมอเขาเห็นว่ายังไงนะครับโดยทั่วไปถ้าไปเจอว่ามีการติดเชื้ออยู่ ถ้าเป็นการติดเชื้อแบบเล็กน้อยฉายแสงไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นการติดเชื้อเยอะมันฉายแสงไม่ได้ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ควรจะเก็บไว้ในใจตัวเองควรจะไปหาหมอแล้วบอกเขาว่าเฮ้ยเราเป็นแบบนี้หมอยังให้ฉายแสงได้ไหมนะหรือจะให้ตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับอืมเด็ก18มะเร็งลำไส้ถือว่า rare case ไหมครับ rare ครับทำไมเกิดได้ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ
วัคซีนป้องกันมะเร็งตอนนี้มีวัคซีนอะไรบ้างครับ มีวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกแค่นั้นเลยนะวัคซีนอื่นๆไม่มีตัวไหนที่มันฉีดแล้วมันป้องกันอะไรได้นะครับปวดจากมะเร็งสามารถนวดคลายเส้นได้ไหมได้ครับเคมีบำบัดในผู้ป่วยปอดระยะที่4สูตร1มา1ปีตอนนี้มันแพร่ไปที่ตับแล้วก็โตขึ้นให้ยาสูตร2ไปได้แค่6เดือนรอบ3อยากทราบว่าจะให้เคมีบำบัดไปได้เรื่อยๆไหมไม่ได้ครับมันก็ได้อยู่รอบแรกอะพวกนี้น่าจะเป็นยามุ่งเป้าเสียมากกว่าเพราะว่ารอบที่4แล้วมะเร็งระยะที่4มันจะไม่ได้ให้ยาพวกนั้นนะครับเราก็ให้ได้ไม่กี่รอบแล้วมันก็จะไม่มียาที่ให้แล้วนะครับดังนั้นระยะที่4ผมจะบอกว่าทำใจตั้งแต่แรกที่ตรวจเจอเลยดีที่สุดนะครับขอบคุณพี่เทียมนะครับว่าไปนอนก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็ไลฟ์อีกประมาณ20นาทีแล้วเราก็ไปพักแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้มีคำถามที่แบบดูเจ๋งๆนะวัคซีนเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะครับว่าต้องฉีดอะไรนะฮะมีความคิดเห็นอย่างไรถ้าโรงพยาบาลไม่ให้ข้อมูลดังกล่าวคิดเห็นว่าเป็นหน้าที่ของคนไข้ที่จะต้องถามครับ หมอเนี่ยจริงๆก็มีหน้าที่ต้องพูดนะครับแต่คนไข้ก็มีหน้าที่ต้องถามเหมือนกันนะครับทั้งคู่มีสิทธิ์รับผิดชอบต่อตัวคนไข้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเราต้องพึ่งแต่หมอนะครับเราต้องมีสิทธิ์ในการดูแลตัวเองด้วยนะนั่นหมายความว่าถ้าคุณสงสัยอะไรถามนะครับถ้าหมอเขาลืมตรงนี้แล้วคุณคิดออกมาได้คุณต้องถามไม่ใช่ไปโบ้ยความผิดให้เขานะอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือให้คนไข้มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดถูกไหม Multi Cancer Early Detection โอกาสที่จะตรวจมะเร็งลำไส้ไม่น่าจะมีนะครับตรวจอะไรอะครับตรวจยีนตรงไหนยีนในเลือดหรือว่าที่ไหนนะครับคือบางอย่างมันจะมี Liquid Biopsy ซึ่งสามารถจะพอตรวจพวกนั้นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันต้องใช้ปริมาณเลือดที่ค่อนข้างเยอะนะครับใช้ชีวิตกินนอนออกกำลังกายอย่างระมัดระวังมีโอกาสเป็นมะเร็งน้อยกว่าใช้ชีวิตแบบธรรมดาไหมครับมีนะครับเป็นมะเร็งบริจาคเลือดทำให้คนผู้รับบริจาคมีปัญหาไหมครับมีได้ครับ ทำ Keto ควบคู่ไปช่วงที่เป็นมะเร็งช่วยได้ไหมครับไม่ช่วยเลยครับไม่ต้องกินอาหารแปลกประหลาดนะ Keto IF Paleo อะไรพวกเนี้ยไม่ต้องทำนะบอกไว้ก่อนคือผมต่อต้านในเรื่องพวกนี้มากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนพวกนี้เวลาทำอาหารพวกนี้มานะมันมักจะมีปัญหาเรื่องขาดสารอาหารบางชนิดเป็นเพราะทุพโภชนาการแล้วมันรักษายากรักษาแล้วผลก็ไม่ค่อยดีแล้วก็เกิดแต่ปัญหาแต่คนไข้จะเชื่อมั่นมากเลยบางคนมีช่วงหนึ่งชีวจิตกินแต่น้ำผักทั้งวันเป็นไงผอมกะหล่องนะครับ ตายก่อนมะเร็งอีกนะครับเราก็แบบไม่ค่อยดีนะครับโอเคหมดเรียบร้อยแล้วนะครับมะเร็งชนิดไหนมีโอกาสรอดสูงสุดมะเร็งผิวหนังที่มันเป็นระยะแรกครับอืม IF ไม่ช่วยมะเร็งนะครับอย่างที่เมื่อกี้บอกนะก็ถามซ้ำกันอยู่เรื่อยๆอาหารเนี่ยไม่มีอะไรที่ช่วยมะเร็งได้ครับไม่มีนะครับไม่มีเลยไม่ต้องไปหาอาหารแปลกประหลาดมากินกินอาหารธรรมดาเน้นโปรตีนกินให้สมดุลนะครับกินอาหารที่สุกสะอาดไม่ค้างคืนนะแค่นั้นเลยจบเลยไม่ต้องคิดให้มันยุ่งยากไม่ต้องพยายามหาว่าเฮ้ยมันมีคนบอกว่าเอ่อน้ำตาลทำให้มะเร็งมันโตไม่ต้องสนใจจะกินก็กินได้ครับอย่าไปกินเยอะแค่นั้นเองนะครับง่ายๆเลยนะครับ ตรวจเลือดตรวจมะเร็งได้กี่เปอร์เซ็นต์0%ครับไม่สามารถตรวจมะเร็งได้นะครับจากเลือดแล้วเราก็ไม่ควรจะตรวจด้วยนะครับเมื่อกี้ตอบไปแล้วตอนต้นไลฟ์ว่าค่าเลือดเพื่อหามะเร็งไม่ควรตรวจเราไม่ได้ใช้ค่าเลือดพวกนั้นในการวินิจฉัยมะเร็งเราต้องวินิจฉัยจากอย่างอื่นแล้วตรวจค่านั้นเพื่อติดตามการรักษาว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับอืมวันนี้เราคุยกันเรื่องมะเร็งนะครับดังนั้นถ้าเกิดคนถามอย่างอื่นมาเราจะไม่ได้ตอบนะครับไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับ ทีนี้เรารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าตอนก่อนเป็นมะเร็งเราดูแลตัวเองยังไงตอนที่เป็นแล้วเราต้องถามอะไรบ้างใช่ไหมเราต้องถามอะไรบ้างเราจะบอกคนไข้แบบไหนในการบอกให้เขารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งเราจะทำใจรับกับมันได้ยังไง
วิธีในการบอกข่าวร้ายเกี่ยวข้องกับมะเร็งเราใช้วิธีแบบไหนนะครับเรารู้ว่าเราต้องคุยกับหมอในด้านการวินิจฉัยวิเคราะห์แล้วไปหาความรู้เพิ่มเติมตามสิ่งที่หมอเขาบอกนะครับเรารู้ว่าตอนเป็นมะเร็งมันกินอาหารอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างบูสต์ภูมิคุ้มกันในคนที่เป็นมะเร็งมันทำยังไงนะครับการออกกำลังกายในคนที่เป็นโรคมะเร็งทำแบบไหนได้บ้างถูกไหมเราเล่าไปหมดแล้วนะ palliative care กับ hospice การดูแลแบบประคับประคองแล้วก็การดูแลระยะสุดท้ายของชีวิตมันทำยังไงมันแตกต่างกันยังไงเราเล่าไปแล้วในวันนี้นะครับอืม ทีนี้ก็มาถึงการทำใจในภาวะสุดท้ายนี่อาจจะไม่ใช่อาทิตย์หน้าน่าจะไปแล้วนะแต่อาจจะเป็นแบบระยะเวลาเป็นปีก็ได้ที่เราจะต้องอยู่กับมันนะครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เรื้อรังบางทีมันอยู่กับเราไปนานเราจะต้องทำการสร้างความเข้าใจในเรื่องพวกนี้นะครับว่าเฮ้ยเราจะมีวิธีในการรับมือกับของพวกนี้ยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะทุกคนจะต้องเสียใจมันจะต้องรู้สึกไม่พอใจกับการที่ตัวเองต้องเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วมันทำอะไรไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราหายไม่ได้นะครับแต่ว่าของสิ่งหนึ่งเนี่ยมันมองได้หลายมุมหลายด้านเราจะมองในแง่ร้ายมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามองในแง่ร้ายมันจะช่วยอะไรเราล่ะนะครับถ้ามันจะต้องตายแล้วเราไปมองในแง่ว่ามันต้องตายมันก็ไม่มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่ชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณเนี่ยก็จะต้องนี่เลยครับ นับวันรอวันตายเมื่อไหร่จะตายจะตายทรมานไหมคิดแต่เรื่องความตายที่มันไม่ดีทั้งนั้นเลยแต่ทำไมคุณไม่ลองมาทางที่คุณพอทำอะไรกับมันได้เช่นโอเคฉันยังไงก็ต้องตายแต่ว่าคนปกติยังไงมันก็ต้องตายเหมือนกับเรานั่นแหละวะเราเป็นมะเร็งเราตายเร็วกว่าแต่คนอื่นมันก็ต้องตายเหมือนกับเรายังไงทุกคนมันก็ต้องตายในเมื่อทุกคนมันต้องตายเราต่างจากคนอื่นยังไงอะก็ไม่ต่างแต่เราสามารถทำให้ตัวเองต่างจากคนอื่นได้โดยการ มองแง่มุมว่าเราจะทำยังไงให้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเราทุกวันเป็นวันที่มีความหมายเป็นวันที่สามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมได้เป็นวันที่ทำให้เรามีความรู้สึกอิ่มเอมไปกับการมีชีวิตอยู่ทำยังไงใช่ไหมเวลาคนเราจะตายเนี่ยมันจะรู้เลยว่าอะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตมันจะอยากทำสิ่งนั้นขึ้นมาคุณเขียนมันออกมาเลยแล้วคุณพยายามทำมันให้ได้ ถ้าสิ่งแรกทำไม่ได้ไม่เป็นไรมันยังมีสิ่งที่2ที่3ที่4ที่เราทำได้อย่างเช่นโอ้ความฝันของฉันนะสักครั้งหนึ่งในชีวิตอยากจะพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์แต่วันนี้มันเป็นมะเร็งมันทำไม่ได้คุณก็ลองลงมาว่าความฝันอันที่2คุณอยากจะทำอะไรนะครับเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งคุณมองได้แล้วมองในแง่สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขนะครับคุณวาดรูปชอบนะครับพวกนี้ชอบแล้วก็ทำตามสิ่งที่อยากจะทำนะครับนี่แหละ เราทำตามสิ่งที่เราชอบเราทำมันจะทำให้สภาพจิตใจของเราดีขึ้นการไปพบเจอผู้คนนะครับการไปเจอธรรมชาติบ้างนะครับพวกนี้ช่วยได้นะครับไม่ต้องถึงขั้นบอกว่าเราจะไปบวชเราจะไปปฏิบัติธรรมตลอดเวลาอันนั้นก็อาจจะเป็นทางออกสำหรับบางคนแต่ว่าสำหรับคนอื่นก็อาจจะไม่ใช่ทางออกสำหรับเขาก็ได้นะครับเช่นอ่าอย่างเช่นถ้าภาวะสุดท้ายของชีวิตเราอยากจะกินแอปเปิลเราอยากจะกินขนมเนี่ยเราไปบวชแล้วเราจะได้ไหม หรือเราไปอยู่ตามสถานปฏิบัติธรรมต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้อย่างที่เราต้องการดังนั้นเนี่ยของที่แต่ละคนต้องการมันอาจจะไม่เหมือนกันซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับบางคนบอกว่าโอ้เราต้องปลงกับชีวิตเราต้องเข้าทางธรรมทางศาสนาต่างๆนะครับพระเจ้าคือสิ่งที่สูงสุดที่จะเยียวยาชีวิตของเราได้อย่างนั้นอย่างงี้คือถ้าท่านชอบแบบนั้นท่านไปเลยนะครับทางนั้นแต่ถ้าท่านไม่รู้สึกว่าทางนั้นคือทางของท่านไม่จำเป็นต้องเลือกทุกคนมีทางเดินเป็นของตัวเองนะครับ อืมอันนี้อันนี้เราต้องเข้าใจในเรื่องตรงนี้มากนะครับแล้วที่ลืมไม่ได้แน่นอนว่าพินัยกรรมเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากจะคิดแต่มันต้องคิดนะครับเราจากโลกนี้ไปเราเอาอะไรไปไม่ได้ถูกไหมครับต่อให้คุณมีทรัพย์สินยังไงคุณก็เอาไปไม่ได้อยู่ดีแล้วคุณเอาไปได้แล้วคุณจะเอาไปใช้อะไรอะนะสมมุติคุณมีเครดิตการ์ด Visa Mastercard อะไรไปถ้าคุณแบบตายไปแล้วคุณจะแน่ใจได้ไงว่าห้างพารากอนมันยังอยู่บนสวรรค์ หรือถ้าเกิดคุณโชคร้ายคุณไปนรกแล้วคุณแบบมีอันนี้เป็นนรกการ์ดนั่งถ้าเดินไปนรกมันต้องเดินทางลำบากคุณเอานรกการ์ดไปแปะปิดหนึ่งแล้วมีสกายเทรนมาพาคุณไปที่นรกได้อย่างสมบูรณ์แข็งแรงอย่างรวดเร็วถึงเร็วมันเอาไปไม่ได้มันไม่มีเป็นแบบนั้นไม่ได้นะครับดังนั้นคุณต้องเผื่อไว้ว่าคุณจะทำอะไรให้โลกใบนี้
นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของคุณในการทิ้งสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดให้กับโลกใบนี้นั่นเป็นหน้าที่สุดท้ายของมนุษย์คนหนึ่งถูกเปล่าหน้าที่สุดท้ายของมนุษย์คนหนึ่งคุณต้องทำให้มันมีความหมายไม่ใช่แค่เขียนว่าเราจะแจกเงินให้คนนั้นให้ลูกคนนี้คนนี้แบ่งทรัพย์สินสมบัติอะไรแค่นั้นแต่คุณอาจจะทิ้งอย่างอื่นไว้ให้ก็ได้ของที่เป็นคุณค่าเขียนหนังสือครั้งสุดท้ายของชีวิตประสบการณ์ในตั้งแต่แรกที่วินิจฉัยโรคมะเร็งมาจนถึงตอนนี้เราทำยังไงนะครับเหมือนคุณหมอกฤทัยได้แต่งหนังสือไว้เล่มหนึ่งเนี่ยเขาก็ให้ไว้กับโลกใบนี้เหมือนกันถูกไหมเพื่อที่จะช่วยให้คนผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยมีกำลังใจในการสู้ต่อแล้วผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยบางทีเห็นอะไรชัดเจนกว่าคนอื่นคือทั้งชีวิตเนี่ยตามืดบอดมืดมัวนะครับมัวจะถูกสิ่งที่มอมเมาหลงจูงเราไปเรื่อยๆแต่พอภาวะสุดท้ายขึ้นมาตามันใสปิ๊งขึ้นมาเห็นทุกอย่างดีแล้วก็สามารถทำหน้าที่ได้อย่างดีเป็นมนุษย์ที่ดีที่สุดในวันสุดท้ายก็ได้นะครับแล้วเนี่ยเป็นการทำให้คนเหล่าเนี้ยเขามีคุณภาพสูงที่สุดแล้วก็จากไปอย่างมีความสงบสุขที่สุดซึ่งผมมองว่ามันเจ๋งที่สุดนี่แหละที่เราต้องทำนะครับในพินัยกรรมเราก็เขียนอะไรต่างๆไว้ละเอียดนะครับของเงินทองนะครับทรัพย์สินอะไรพวกเนี้ยทำให้ดีไว้เพราะไม่ฉะนั้นถ้าคุณไม่ทำมันอาจจะมีการทะเลาะนะครับของญาติๆหลังจากนั้นก็ได้นะถูกไหมครับขอบคุณคุณจีจี้นะครับที่สนับสนุนมานะครับแล้วก็คุณบุญทาริกนะครับที่สนับสนุนมานะครับอืมตอนนี้ไม่รู้จะฟังใครดีวงการหมอเกิดอะไรขึ้นอย่าฟังสิ่งที่เป็น drama นะครับสิ่งที่มันดูเกินจริงนะครับสิ่งที่มันดูเกินจริงเช่นอะไรนมมันฆ่าคุณนมเป็นสิ่งไม่ดีอันเนี้ยสิ่งเกินจริงนะเด็กๆเราโดนสอนมาว่ากินนมเยอะๆจะได้ตัวโตๆสูงเร็วๆก็ยังถูกต้องอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับนะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเสียขนาดนั้นอืมดังนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องเข้าใจนะแล้วหลังจากคนคนหนึ่งเสียไปแล้วเนี่ยไม่ใช่จบ แล้วตรงนี้ไม่ค่อยมีคนพูดถึงญาติที่อยู่จะทำยังไงล่ะครอบครัวที่เหลืออยู่เพื่อนที่อยู่เนี่ยจะทำยังไงมันจะต้องทำยังไงมันก็ต้องเสียใจบางคนเสียใจมันไม่ใช่เสียใจปกติแต่เสียใจแบบจำเป็นจะต้องใช้จิตแพทย์ช่วยนะครับโดยทั่วไปเนี่ยคุณจะเศร้าได้สักประมาณ2อาทิตย์แย่ๆเลยคือประมาณ2อาทิตย์แรกถ้าผ่านตรงนั้นไปได้เนี่ยมักจะเริ่มดีขึ้นนะครับแต่พอมันเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยบางคนกลับไม่ดีขึ้นแฮะเออ ไอ้คนที่ไม่ดีขึ้นน่ะแล้วมันแย่ลงเรื่อยๆพวกเนี้ยต้องพบจิตแพทย์แล้วต้องให้เขาช่วยแล้วนะครับแล้วก็มีภาวะหนึ่งซึ่งบางคนเป็นแต่บางคนไม่เป็นถือว่าเป็นภาวะปกติได้คือเราอาจจะเห็นคนที่เขาเสียไปแล้วเนี่ยแวบๆอยู่ได้เช่นบันไดตรงนี้เขาเดินบ่อยเราเห็นมองไปอุ๊ยแวบเอ๊ะใช่หรือเปล่านะหรือเห็นหลังไวๆคนนั้นที่เสียไปแล้วนี่มันเกิดจากความที่เราคิดถึงมากจนเกินไปแล้วก็บางทีมันหลอนขึ้นมาแบบนั้นปกตินะครับเจอได้ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นโรคจิตไม่ได้แปลว่าคุณบ้าอะไรนะครับ มันเป็นอย่างนี้ได้ในช่วงเดือนแรกแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะครับเข้าใจตรงนี้ไว้หน่อยนะฮะแล้วแบ่งเวลาให้ตัวเองไปทำทุกอย่างนะครับออกกำลังกายพบปะเจอผู้คนไปใช้เวลากับธรรมชาติบ้างนะครับกินอาหารให้มันสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับเขียนสิ่งที่เรากังวลทุกอย่างสิ่งที่เราคิดในหัวลงมานอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับคนที่เขาเสียไปแล้วเนี่ยเขายังอยากจะเห็นว่าเขาได้มีมรดกตกทอดให้ลูกหลานที่เหลืออยู่ แล้วลูกหลานก็ต้องใช้มันอย่างดี มีชีวิตที่ดีเขาคงไม่อยากจะเห็นแบบคุณชีวิตเหลวแหลกแย่แล้วแย่ถ้ายิ่งแย่เพราะเขาเนี่ยเขาจะยิ่งแย่ทุกๆทรมานใหญ่เลยถูกไหมครับอืมแล้วก็แน่นอนเรื่องของการจัดงานศพการจัดการต่างๆอันเนี้ยคือสิ่งสำคัญนะครับที่มันต้องมันต้องมีการเตรียมการเพราะว่ามันเหนื่อยนะค่าใช้จ่ายก็เยอะนะไม่ใช่ค่าใช้จ่ายแบบเฮ้ยคนตายไปแล้วเราไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแล้วหรอกค่าทำศพค่าเผาค่าอะไรพวกเนี้ยแพงมากนะมันไม่ใช่ถูกนะครับ เราก็ต้องมีการเตรียมการไว้ตรงเนี้ยแต่ก็ไม่ต้องแบบจัดให้มันเกินฐานะของเราอันนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันก็จะเป็นการที่เอาเงินที่มันหายากลำบากอยู่แล้วเนี่ยมาดูแลในสิ่งที่แบบมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเราขอให้เรามีแค่คำว่า sense of closure คือการจบบทบาทเหมือนจบหนังสือตอนเนี้ยตอนนี้จบแล้วเราไปเริ่มต้นตอนใหม่ขอให้เป็นการจบแบบแค่นั้นก็พอนะครับเหมือนกับเวลาที่เราสูญเสียสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันเราต้องมี sense of closure คือมีการจบ นะฮะคือมีการทำพิธีอะไรสักอย่างพิธีเล็กๆน้อยๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตนะครับแล้วหลังจากนั้นเหมือนกรณีสัตว์เลี้ยงเลยครับ
คือผมไม่ได้เปรียบเทียบคนกับสัตว์ว่าคนเป็นสัตว์นะแต่มันใช้วิธีเดียวกันได้นั่นก็คือคุณสามารถมีความทรงจำที่ดีๆกับคนคนนั้นไว้ได้นะครับอาจจะมีรูปนะครับมีการเขียนอะไรสักอย่างหรือมีการคิดว่าเฮ้ยคนคนนั้นเนี่ยสมัยที่เขาอยู่เนี่ยเขาเป็นยังไงเรามีความสุขกับเขายังไงบ้างนะครับคิดถึงช่วงเวลาที่ดีๆไว้ตลอดไปนะครับอย่าไปคิดถึงเรื่องอะไรที่มันแย่ๆเช่น โอ๊ยฉันไม่น่าที่จะทำแบบนั้นกับเขาเลยสมัยก่อนถ้าทำแบบนี้รู้อย่างงี้ทำแบบนั้นตั้งนานแล้วไอ้นี่ไม่ต้องไปคิดแล้วคิดแต่เรื่องดีๆถ้าเรื่องที่ผ่านไปแล้วให้มองแต่เรื่องที่ดีแบบไม่ต้องมองเรื่องที่แบบถ้าย้อนเวลากลับไปได้ฉันไม่ทำอย่างงั้นอย่างงี้อันนี้ไม่ต้องนะครับเพราะว่ามันไม่ช่วยอะไรท่านเลยนะครับอืมนั่นแหละนะครับเราก็ต้องทำแบบนี้ด้วยส่วนในขณะที่กำลังดูแลคนไข้ป่วยมะเร็งอยู่นะคุณสำคัญที่สุดนะต้องดูแลตัวเองด้วย เพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยเขาต้องการกำลังใจจากคุณแล้วบางทีเขาท้อแท้กับชีวิตอารมณ์เขาจะไม่ปกติได้เช่นมันเจ็บปวดอะมันโกรธอะมันทรมานอะแต่คนอื่นไม่เข้าใจความทรมานของเขาอะคุณไม่เข้าใจหรอกไม่มีทางเข้าใจฉันหรอกปัดอาหารทิ้งอย่างเงี้ยนะครับไม่กินบ้วนทิ้งถุยน้ำลายเตะเตียงอะไรเงี้ยก็เป็นได้ที่คนเขาจะเป็นแบบนั้นในเวลาที่เขาเป็นมะเร็งเขาแบบรู้สึกไม่ดีนะครับ ซึ่งพวกนี้มันก็มียาที่เขาช่วยได้เหมือนกันนะที่ทำให้เขาสงบcalm ลงนิดหนึ่งยาพวกกลุ่ม Quetiapine พวกเนี้ยนะครับหรือ Olanzapine ที่หมอเขาจะจ่ายให้แบบดีขึ้นได้บ้างนะครับแต่คุณก็ต้องรู้จักดูแลตัวเองได้ไม่ใช่ไปเฝ้าตรงนั้นตลอดเวลานะครับคือถ้าร่างกายคุณไม่แข็งแรงคุณลองคิดดูถ้าวันหนึ่งคุณเป็นคนดูแลหลักแล้วคุณป่วยขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าป่วยแล้วคุณดูแลไม่ได้และขณะนั้นคนไข้กำลังจะแย่อยู่แล้วเกิดว่าเขาไปในขณะที่คุณกำลังป่วยนอนโรงพยาบาลอยู่จะทำไงอะ ไม่รู้สึกแย่เป็น2เท่าเหรอครับดังนั้นเราต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับการออกกำลังกายเดี๋ยวเนี้ยผมบอกคุณแล้วว่ามันมีวิธีขี้โกงคุณไม่จำเป็นต้องไปวิ่งครึ่งชั่วโมงคุณไม่จำเป็นต้องไปออกกำลังกายนานๆเพื่อแบบว่าเฮ้ยดูแลตัวเองหมอบอกให้ดูแลตัวเองแล้วขอเวลาไปวิ่งได้ไหมแต่เราไม่มีเวลาแล้วอะทำยังไงดีไม่ต้องครับเรามี Exercise Snack จำไม่ได้เหรอครับคุณออกกำลังกายแค่วันละ1นาที3ครั้งต่อวัน เพียงพอแล้ว1นาทีคุณไม่มีเวลาเป็นไปไม่ได้นะครับเช่นสมมุติว่าคุณทำ squat แล้วก็กระโดดทำ burpee 1นาทีแค่นั้นก็เหนื่อยมากแล้วทำอย่างเงี้ย3ครั้งต่อวันคุณก็มีอย่างน้อยก็ทัดเทียมเท่ากับการออกกำลังกายแบบจริงจังได้พอสมควรเลยแหละนะครับเออใช่ไหมทำ squat 1นาทีก็เหนื่อยแล้วนะครับแค่นั้นก็จบแล้วอะทำอย่างเงี้ย3ครั้งต่อวันทำไม่ได้เหรอ มีเวลาทุกคนทำได้แน่นอนนะครับไม่ต้องไปวิ่งครึ่งชั่วโมงเลยอันนี้ก็3นาทีจบเลยด้วยซ้ำไปในแต่ละวันนะดังนั้นเนี่ยคือการดูแลตัวเองที่แบบค่อนข้างได้ผลเร็วที่สุดนะครับอืมและถ้ากังวลอะไรการเขียนลงมาการพูดออกมาบางทีพูดให้ตัวเองฟังในห้องเนี่ยดีนะครับแต่ส่วนใหญ่แนะนำว่าเขียนลงมาเพราะว่าเวลาที่เราพูดเนี่ยมันจะพูดวนเรื่องเดิมวนๆๆแล้วมันไม่ยอมออกไปจาก loop สักทีแต่การเขียนเนี่ยมันจะไม่ค่อยเขียนวนเขียนเสร็จปุ๊บมันจะเปลี่ยนเรื่องเอ๊ะนี่เราเขียนไปแล้วนี่นา เราเขียนเรื่องใหม่ดีกว่าเรากังวลเรื่องอะไรก็เขียนเรื่องใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ช่วยเราได้นะครับอืมดังนั้นเราก็ตรงนี้ทีนี้เรามาลองดูคำถามที่น่าสนใจนะย้ำว่าน่าสนใจนะถ้าดูแล้วมันไม่น่าสนใจเราข้ามนะครับแล้วอะไรก็แล้วแต่ที่ถามเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเองการรักษานี่เหมาะสมไหมจะทำนั่นดีไหมไม่ดีดีหรือไม่ดีผ่าไม่ดีคีเมเคมีบำบัดดีไม่ดีตัวนี้ถัดไปแล้วมีตัวต่อไปไหมอันนี้ถามหมอที่รักษาเลยครับ ถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้นทำไมต้องทำแบบนี้ถามหมอที่รักษาเหมือนกันนะครับวันนี้เราจะไม่ตอบเรื่องพวกนี้ให้นะครับอืมก่อนไปคีโมอย่ากินเยอะเซลล์มะเร็งจะได้ไม่มีแรงสู้กับคีโมคุณหมอสอนอีกรอบได้หรือเปล่าก็อาจจะได้ครับเซลล์มะเร็งไม่มีเกี่ยวอะไรครับคือเวลาก่อนทำเคมีบำบัดถ้าเรากินเยอะมันจะอ้วกง่ายนะครับเรากินน้อยหน่อยมันอาจจะช่วยเราได้นะครับคือไม่จำเป็นต้องกินจนมันอิ่มมากๆอะคือกินพอประมาณอะถือว่าโอเคแล้วนะครับถ้ากินมากจนเกินไปอืดเกินอันนี้ก็ไม่ได้นะครับมีปัญหาได้นะครับ แต่เราเคยสอนวิธีในการทำ FMD ไปแล้วคือกินอาหารกลุ่มที่มันมีแคลอรีต่ำ
คือไม่เกิน1,000แคลอรีต่อวันนะครับแล้วก็จะเน้นพวกโปรตีนกับไขมันเป็นหลักคาร์โบไฮเดรตกินได้บ้างแต่ก็ไม่เยอะนะครับแล้วก็ทำอย่างเงี้ย2วันก่อนที่จะไปรับเคมีบำบัดหลังจากนั้นก็ทำต่ออีก3วันก็คือทำทั้งหมด5วันติดต่อกันต่อเดือนในคนที่ไม่มีภาวะทุพโภชนาการนะไม่ได้ผอมมากไม่มีทุพโภชนาการไม่มีการกินอาหารอะไรไม่ได้อยู่แล้วให้ทำอย่างเงี้ยติดต่อกัน5วันก็อาจจะมีโอกาสในการลดผลข้างเคียงจากเคมีบำบัดนะครับหรือลดผลข้างเคียงจากการรักษารวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพของยาพวกนี้ต่อมะเร็งได้นะครับนี่คือ FMD ไม่มีชนิดของอาหารเป็นพิเศษบางคนถามผมแล้ว FMD คืออาหารหน้าตาเป็นยังไงคือคุณต้องไปค้นเอาเองอะนะครับซึ่งมันจะเน้นแคลอรีต่ำกว่า 1,000 กิโลแคลอรีต่อวันแล้วก็เป็นโปรตีนกับเป็นพวกไขมันดีซะเป็นส่วนใหญ่ถ้าลักษณะของมันออกมาก็จะเป็นอาจจะมีพวกปลาพวกถั่วพวกพืชอย่างเงี้ยนะฮะเป็นหลักนะครับคาร์โบไฮเดรตก็จะมีปริมาณน้อยหน่อยเท่านั้นเองนะฮะ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่าการใช้ชีวิตของคนที่เป็นโรคมะเร็งอะไม่ต่างจากคนธรรมดาเท่าไรออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายก็ได้ทุกประเภทอาหารก็กินได้ทุกอย่างยกเว้นอันที่มันไม่สุกสะอาดเท่านั้นเองนะครับถ้าต้องผ่าตัดแล้วมีลำไส้ออกมาที่หน้าท้องกังวลเรื่องการใช้ชีวิตผ่านตรงหน้าท้องแนะนำการดูแลผู้ป่วยยังไงได้บ้างอันนี้ให้พยาบาลแนะนำเลยเพราะว่ามันมีคนที่อยู่กับถุงหน้าท้องอย่างเงี้ยเยอะไปหมดในโลกเราก็น่าจะมีหลายล้านคนที่มีถุงหน้าท้องที่มันอุจจาระออกมาจากตรงนั้น ซึ่งมันไม่ได้ดูแลลำบากมากมาย ตอนแรกมันอาจจะทุลักทุเลขรุขระบ้างนะครับ แต่ว่าทำไปนานๆมันก็จะชินเองนะครับระยะแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันเหม็นนะมันอึมันอยู่ตรงหน้าท้องมันตะขิดตะขวงไม่กล้าดูแลนะครับแต่ต้องค่อยๆทำไปเดี๋ยวมันก็จะดีเองพวกเนี้ยใช้เวลาเท่านั้นนะครับทุกคนน่ะเวลาเริ่มต้นครั้งแรกมันจะกังวลมันจะคิดโน่นคิดนี่เต็มไปหมดแต่พอทำไปจริงๆอะไม่เห็นมีใครเป็นปัญหาสักคนนะครับคนไข้ผมเนี่ยเป็นอย่างงี้เหมือนกันนะวันแรกที่จะผ่าแบบไม่เอาไม่อยากทำ ทำไปแล้วจะทำยังไงแต่พอทำไปจริงๆแล้วเนี่ยก็เห็นไม่มีปัญหาสักคนนะมันจะมีปัญหาแค่2อาทิตย์แรกหลังจากนั้นชินแล้วแค่รู้สึกว่าบางคนทำเป็นเรื่องตลกไปด้วยซ้ำไปเฮ้ยดูสิเดี๋ยวนี้นะไม่ต้องไปขี้ในห้องน้ำแล้วอะเดินตรงไหนก็ขี้ได้เจ๋งว่ะอะไรเงี้ยคนไข้ผมก็คิดดีอย่างเงี้ยนี่คนไข้ฝรั่งนะเขาไม่ได้พูดเขาไม่พูดภาษาไทยนะทุกคนเขาเนี่ยเขามาหาผมแล้วก็ติดตลก "Yeah, you know what dogs I can shit everywhere I want" แบบก็จริงของมันเว้ยเฮ้ยตลกดี I can shit here right in this room I can shit on the car I can shit wherever I can go on the plane I can shit even though the bathroom is full เจ๋งว่ะคนไข้ฝรั่งคิดได้ไงขี้ได้ทุกที่อืมมองให้มันตลกมันก็ตลกดีเหมือนกันนะครับเราก็เจ๋งดีนะครับเราก็เข้าใจนะอืมมะเร็งจากพันธุกรรมหมายถึงมะเร็งที่ไหนก็ได้ครับใช่ครับ มันก็มักจะมียีนบางตัวที่มีการถ่ายทอดได้แล้วก็ยีนบางตัวมันจะสามารถทำให้เป็นมะเร็งได้หลายชนิดนะครับหลายบริเวณบางคนในครอบครัวเป็นมะเร็งปอดแต่ว่าลูกไม่จำเป็นต้องเป็นมะเร็งปอดก็ได้บางคนเป็นมะเร็งเต้านมลูกออกมากลายเป็นมะเร็งรังไข่อย่างงี้เป็นต้นบางคนแม่เป็นมะเร็งเต้านมลูกเป็นมะเร็งลำไส้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันก็ได้นะครับบางทีเป็นมะเร็งลำไส้ก็มะเร็งลำไส้กันทั้งครอบครัวเลยอย่างงี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ มะเร็งชอบเป็นในอวัยวะที่ขับของเสียออกไม่จริงนะครับผิวหนังก็เป็นได้เป็นเยอะเสียด้วยนะครับมะเร็งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับของเสียนะคนเราชอบแบบเฮ้ยขับของเสียออกเจอของเสียแล้วกลายเป็นมะเร็งมันไม่ใช่นะครับผิวหนังเราก็เป็นนะเจอแดดมันก็เป็นมะเร็งได้เหมือนกันนะครับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองก่อนหน้าตัวบวมทั้งตัวก่อนเสีย1ตัวหายบวมแต่มีส่วนใบหน้าเหมือนน้ำเหลืองซึมเกิดจากอะไรก็เกิดจากการที่มันมีการอุดตันของหลอดน้ำเหลืองทำให้น้ำเหลืองซึมออกมาก็ได้นะครับ แต่การบวมก็เป็นจากอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันเช่นมีเท้าน้ำข้างในร่างกายก็ได้ทั้งคู่ไม่จำเป็นต้องเป็นจากตัวมะเร็งเองนะครับรักษามะเร็งในไทยและต่างประเทศต่างกันไหมต่างกันที่อเมริกาเนี่ยมันเข้าถึงการรักษาตัวแพงๆได้ดีกว่าประเทศไทยแล้วก็หลายตัวประเทศไทยไม่มีนะครับหรือมีก็จ่ายไม่ได้เพราะมันแพงนะครับทำไมถึงไม่ค่อยมีมะเร็งตาหูจมูกมีครับ มีแต่คุณอาจจะไม่ได้ทำงานในคนที่
ในบริเวณที่มันเกี่ยวข้องกับมะเร็งที่เขาดูเป็นพวกนั้นนะครับก็เลยจะไม่ค่อยเจอนะครับถ้าเราไปเป็นหมอตาเราจะเจอมะเร็งตาเยอะแยะไปหมดเลยนะมะเร็งจมูกก็เจอมะเร็งจมูกเยอะมะเร็งหลังโพรงจมูกเจอเยอะเลยครับอยากให้ขยายความเรื่อง Anti Warburg Effect ไม่ต้องสนใจครับ Warburg Effect อะมันเป็นผลแค่ในหลอดทดลองเท่านั้นในคนมันไม่มีนะครับ Warburg Effect ก็คือคนที่เขาใช้ที่มันเป็นที่มาของการที่บอกว่ามะเร็งอะเป็นตัวที่ใช้น้ำตาลเยอะมากถ้าเราใช้ให้น้ำตาลเข้าไปมะเร็งก็จะโตนะครับแต่การแต่การที่คุณเป็นมะเร็งเนี่ยมันแล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการกินน้ำตาลนะในคนจริงๆมันไม่ได้มีปัญหาอย่างงั้นถ้าจะมีก็โน่นใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปีดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่าเนี้ยผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับ Warburg Effect ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายเกี่ยวข้องกับการศึกษาในระยะยาวนะครับ ถ้าผู้ป่วยผู้ชายเป็นมะเร็งอยากมีลูกเกิดมามีก่อนเป็นมะเร็งครับขึ้นอยู่กับชนิดของมะเร็งครับต้องไปขอสอบถามคุณหมอดูนะครับออกกำลังกายลดการช่วยเรื่องการลดการเกิดมะเร็งได้ไหมครับได้ครับแต่ไม่ได้แปลว่าคุณออกกำลังกายแล้วคุณจะไม่เป็นมะเร็งนะครับมันแค่ลดได้นะ ควรจะมีคนในครอบครัวออกจากงานมาดูแลผู้ป่วยหรือพาไปให้เจ้าหน้าที่ดูแลมาดูผู้ป่วยที่บ้านอ่สำหรับตัวผมนะผมมองว่ามันไม่ควรยังต้องมีใครออกจากงานมาดูแลผู้ป่วยเพราะว่าแต่ละคนก็มีชีวิตเป็นของตัวเองดังนั้นเนี่ยถ้าเราจำเป็นต้องรับผิดชอบชีวิตหนึ่งมันไม่ใช่การทำลายชีวิตคนคนหนึ่งเพื่อไปต่อให้ชีวิตอีกคนหนึ่งมันยาวขึ้นนะครับมันจะต้องเป็นการรับผิดชอบร่วมกันเช่นในครอบครัวนั้นอาจจะต้องมีการจัดเวร แบ่งกันมาช่วยดูแลนะครับหรือบางช่วงจ้างคนดูแลมาตอนเวลาเช้าตอนกลางคืนเราเป็นคนดูแลเองอย่างเงี้ยอย่างนั้นเป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดนะครับแล้วถ้าเกิดมันมีคนคนหนึ่งเสียสละเพื่อมาดูแลนะครับเราก็ต้องให้ค่าเขาเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะมีครอบครัวบางครอบครัวนะครับที่มีคนคนหนึ่งเนี่ยเป็นญาติดีเลยแหละดูแลคนป่วยโรคมะเร็งคนหนึ่งและไอ้ที่เหลือเนี่ยไม่มาเลยนะมาอย่างดีก็แค่แบบเสาร์อาทิตย์นานๆครั้งมาสักครั้งหนึ่งหรือว่ามาถึงก็เอาตังค์ไปเอาตังค์ไป นะครับแล้วพอดูแลไม่ดีเช่นแบบคนนี้เขาเหนื่อยเกินไปพาไปโรงพยาบาลไม่ทันหรือบางทีเขาติดอะไรสักอย่างอยู่พาไปไม่ได้อย่างเงี้ยก็จะมาด่าคนเนี้ยบอกดูแลยังไงฉันให้เงินเป็นเดือนละแสนเนี่ยทำไมคุณดูแลไม่ดีเลยนี่พ่อฉันนะอะไรเงี้ยคือเดี๋ยวถ้าพ่อมึงก็ลงมาดูแลเองสิมันจะมาอะไรนะให้ตังค์มันไม่ได้ถือว่าช่วยเท่าไรนะครับงั้นเดี๋ยวเนี้ยเราต้องให้คุณค่ากับคนที่เขาดูแลมากๆนะครับแล้วผมเจอว่าสังคมประเทศไทยยังมีอย่างงี้เยอะอยู่เลยนะครับคนที่ดูแลหลักเนี่ยโดนด่าประจำดูแลไม่ดี ถ้าคุณคิดว่าคุณดูแลดีกว่าคุณก็ลงมาเองสิทำไมต้องให้คนคนนั้นเป็นคนดูแลตลอดเวลาด้วยเขาดูแลได้ขนาดนั้นเขาก็บุญแล้วนะครับเหมือนกรณีเดียวกันกับที่โรงพยาบาลญาติคนไข้จะมาบอกว่าเนี่ยทำไมหมอปล่อยให้คนไข้เนี่ยเขาเลือดออกจากสายน้ำเกลือตั้งนานแล้วไม่ยอมดูเลยทำไมคนเนี้ยออกมาแล้วไม่ยอมเช็ดเลยทำไมอะถ้าคุณดูแลได้ดีกว่าคุณก็มาดูแลสิครับพยาบาลเขาต้องดูแลคนไข้ตั้งกี่คนถูกไหม แต่บางทีมันก็น่าด่าจริงๆคือบางทีพยาบาลว่างอยู่อ้าวแล้วคนนี้แล้วไม่มาดูแลอันเนี้ยน่าด่านะครับแต่ถ้าไม่ใช่กรณีนี้ส่วนใหญ่ซึ่งมันก็เป็นกรณีส่วนใหญ่นะที่เขามีภาระหน้าที่ที่ติดพันอยู่นะครับมันก็ต้องช่วยเหลือเขาไม่ใช่ว่าไปซ้ำเติมด่าเขานะครับขอบคุณคุณหลินนะครับที่ส่งกุหลาบมาเนาะอืม มะเร็งเป็นแบบไหนเนื้อร้ายเนื้อดีเป็นแบบไหนไม่มีรูปร่างหน้าตาที่ชัดเจนครับพวกนั้นต้องมาเรียนหมอถึงจะทราบนะครับโดยทั่วไปถ้าอยากจะรู้ชัดเจนมันต้องตัดชิ้นเนื้อแล้วไปดูลักษณะของเซลล์มะเร็งนะครับเซลล์มะเร็งเนี่ยคือพวกเนี้ยนิวเคลียสมันจะมีความผิดปกติได้นะครับแล้วลักษณะเซลล์ก็จะผิดปกติไปมากกว่าเซลล์ธรรมดานะครับแต่การเอาก้อนมาวาง2ก้อนแล้วบอกว่าก้อนหนึ่งเป็นมะเร็งก้อนหนึ่งไม่ใช่มะเร็งเนี่ยบางทีบอกได้บางทีก็บอกไม่ได้ลักษณะก้อนที่ไม่ใช่มะเร็งมักจะกลมผิวเรียบนะครับมีขอบเขตชัดเจนถ้าเป็นก้อนมะเร็งก็จะเละๆนะครับมันบางดำกระดำกระด่างบ้างผิวขรุขระนะครับได้บ้างแต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับนี่คุณอนงค์ทิพย์อันนี้ต้องไปถามคุณหมอของคุณนะครับถ้าเกิดคุณไปตรวจเจออะไรแล้วมันไม่สบายใจก็สอบถามคุณหมอเขาเลยนะครับ ถ้าถามผมนะเรื่องโอกาสการเป็นมะเร็งจากการไปตรวจเจอจุดตรงนั้นเป็นมะเร็งได้หรือเปล่าคำตอบคือเป็นได้ทุกกรณีครับแต่โอกาสมีกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ตอบไม่ได้ครับต้องให้หมอที่เขาตรวจเป็นคนบอกคุณนะครับเพราะต้องดูลักษณะของมันแล้วก็ประวัติความเสี่ยงนะครับ
บุหรี่นิโคตินสูงกับต่ำต่างกับการมีผลต่อการเกิดมะเร็งปอดต่างกันไหมไม่ต่างกันครับเหมือนกันนั่นแหละนะครับต้องบอกว่าคุณ Dan เนี่ยบอกว่า My dad has stomach cancer stage 3B already treatment 3 times already received treatment 3 times after 3 times doctors just gave my dad a medicine every month after seeing doctor every time is good now already 13 months that's good I don't think you are an American because your English sounds weird. Yeah, your English sounds a little bit off. So maybe you're not American. You're not a native speaker. But I know what you mean. That's kind of normal. Hmm. Why doctor no more give my father chemotherapy? Because he finished it. ถ้าเราสงสัยว่าทำไมหมอถึงไม่ให้เคมีบำบัดที่ครบคอร์สแล้วก็คือมันให้ไปแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมามันไม่มีก้อนให้ทำลายนะครับมันไม่มีก้อนให้ทำลายถ้าเราให้เคมีบำบัดมันก็ทำลายเซลล์เราเองนี่แหละเราก็จะเกิดผลข้างเคียงดังนั้นถ้าเราเกิดผลข้างเคียงเราจะไปให้ทำไมล่ะครับแต่ถ้าเราไม่แน่ใจว่าทำไมหมอถึงหยุดถามหมอเขาได้เลยครับนะเขาจะรู้ดีที่สุดนะครับมะเร็งจะโตใช้เวลากี่ปีแล้วแต่ชนิดของมะเร็งครับ บางชนิดใช้เวลาเป็นปีบางชนิดใช้เวลาเป็นวันอย่างที่บอกไปนะครับดังนั้นต้องถามคุณหมอเขานะครับว่าเขาเป็นมะเร็งอะไรนะระยะ1มาเป็นระยะ4ใช้เวลานานเท่าไรตอบไม่ได้ครับบางทีใช้เวลาเป็นปีบางทีใช้เวลาเป็นเดือนนะครับมันแล้วแต่ชนิดถ้าเราสงสัยถามหมอที่เขาตรวจเราเลยนะครับอืมคำถามส่วนใหญ่จะเป็นคำถามส่วนตัวทั้งนั้นเราข้ามดีกว่าเนาะข้ามไปหมดเลยเอ่อ วันนี้ไม่ได้ตอบคำถามอะไรที่นอกเหนือไปจากตรงมะเร็งนะครับดังนั้นไม่จำเป็นต้องถามมานะครับเช่นคุณ SRK เป็นต้นนะครับวันนี้ไม่ตอบคำถามเรื่องพวกนั้นนะครับแล้วก็กรุณาอย่าถามคำถามซ้ำมาเรื่อยๆนะครับคุณพุชรานะครับพัชราถามคำถามซ้ำมาหลายรอบดังนั้นเราก็จะข้ามคำถามของคุณอันต่อไปแล้วนะครับเมื่อกี้ตอบไปแล้วด้วยนะครับ เป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายรักษายามุ่งเป้าหลังๆประคับประคองกดความปวดด้วยมอร์ฟีนค่อยๆหลับไปไม่เจาะคออันนี้เป็นทางเลือกที่ถูกต้องที่สุดนะครับเขาเรียกว่าบางทีจากไปอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับไม่ใช่จากไปอย่างพยายามทำอะไรสักอย่างเต็มที่ไปหมดแล้วมันก็ไม่ได้ผลอะไรขึ้นมาอันนั้นน่ะคือไม่ค่อยดีเท่าไรนะครับอืมสั่งเสียแต่ว่ายังไม่ทันทำพินัยกรรมตอนเสียนี่ก็นะลำบากนะครับบำบัดคนที่เป็น stroke และมะเร็งด้วย VR ดีครับน่าทำนะครับ เคมีบำบัดที่ใช้รักษาเป็นเคมีบำบัดที่แตกต่างกันไหมแตกต่างครับแล้วแต่ชนิดของมะเร็งชนิดของมะเร็งเนี่ยมันตอบสนองต่อเคมีบำบัดไม่เหมือนกันเลยนะครับดังนั้นแต่ละอวัยวะแต่ละชนิดของมะเร็งเราก็ไม่ใช้ยาตัวเดียวกันนะครับจดบันทึกก็ช่วยได้นะครับมันจะสามารถทำให้เราถ่ายทอดความคิดความเครียดหรือว่าสิ่งที่เรากังวลออกมาแล้วบางทีเราเห็นทางออกจากการเขียนแค่นี้แหละนะครับกินเนื้อไม่มีส่วนทำให้เป็นมะเร็งครับ ผมขี้เกียจบอกคีย์เวิร์ดแล้วให้ทุกคนตามไปเซิร์ชเอาเองเพราะตอนนี้ปัจจุบันควรจะรู้ได้แล้วครับเพราะวันนี้เนี่ยผมตั้งให้เฉพาะ Subscriber ผมคอมเมนต์ได้นะครับไม่ใช่คนทั่วไปดังนั้นแปลว่าถ้าตามผมมาเป็น Subscriber พอสมควรแล้วเนี่ยน่าจะต้องทราบแล้วแหละว่าผมมีวิดีโอคลิปอย่างน้อยตอนเนี้ย1,600คลิปนะครับซึ่งก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากมายน่าจะตอบคำถามของคนหลายๆคนได้ครบแล้ว
สมควรที่จะต้องรู้วิธีในการไปหามันเองแล้วนะครับเวลาที่เราเซิร์ชข้อมูลในกูเกิลในอะไรก็ยังเซิร์ชเหมือนกันไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับเซิร์ชแล้วก็หาได้เลยนะครับอืม นี่ไง อันเนี้ยปัญหาของการตรวจค่ามะเร็งคุณเอ๋ลักษณะบอกค่ามะเร็งปกติแล้วทำไมเป็นมาเจอก้อนมะเร็งที่สะดือทั้งๆที่ค่ามะเร็งปกติ เพราะว่าค่ามะเร็งมันไม่ใช้ในการรักษาไม่ใช้ในการตรวจวินิจฉัยใดๆทั้งสิ้นไม่มีประโยชน์ครับเราไม่ได้วินิจฉัยโรคมะเร็งจากการตรวจค่ามะเร็งครับดังนั้นตรวจปกติก็ไม่ได้แปลว่าคุณไม่เป็นโรคมะเร็งตรวจผิดปกติก็ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นมะเร็ง นั้นมันไม่ต้องตรวจตั้งแต่แรกแล้วครับเออทีนี้ตอนนี้น่าจะเข้าใจได้แล้วนะว่าทำไมผมถึงไม่ได้สนใจเรื่องของการตรวจค่ามะเร็งมันไม่มีประโยชน์ใดทั้งสิ้นนะครับมีประโยชน์ในกรณีเดียวคือถ้าคุณเป็นมะเร็งเรียบร้อยแล้วก็อาจจะตรวจดูซิว่าค่ามะเร็งที่เหมาะสมกับมะเร็งชนิดนั้นมันสูงหรือเปล่าถ้ามันสูงเราจะใช้ตัวนั้นในการติดตามผลการรักษาว่ามันดีขึ้นมันก็ต้องลดลงมานะครับ การรักษามะเร็งก็ควรจะต้องไปปรึกษาคุณหมอนะอย่างเช่นคุณนูไวดาเนี่ยบอกว่าพ่อเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากหลังผ่าตัดไป3 ปีค่า PSA ขึ้นคุณทำยังไงต่อควรถามหมอที่รักษาครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ควรถามหมอที่รักษาเลยสมควรมากๆเลยนะแต่ถ้าหมอที่รักษาเขาให้ทางเลือกมาแล้วคุณไม่แน่ใจอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นทางใดทางหนึ่งก็ได้อันเนี้ยคุณมาถามผมได้ผมจะพอให้ความเห็นคุณได้ว่าทางเนี้ยมันเหมาะสมกว่าเพราะว่าอะไรนะครับอืม แต่ถ้าแบบถามมาลอยๆอย่างงี้ทำยังไงต่อดีก็แล้วแต่หมอเขาอาจจะฉายรังสีก็ได้อาจจะให้ยาเคมีบำบัดบางตัวก็ได้นะครับหรือจะให้ตัดอัณฑะก็ได้หรือจะไปให้ยาตัวอื่นก็ได้ทั้งนั้นเลยขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในกรณีของคุณพ่อดังนั้นอันเนี้ยต้องถามที่คุณหมอเขาว่าอันเนี้ยแนะนำอะไรนะครับแต่ถ้ามันแนะนำมา2ทางแล้วไม่แน่ใจอันนี้ค่อยมาถามกันนะครับ มะเร็งกระดูกเกิดเพราะอะไร เกิดเพราะการกลายพันธุ์ของเซลล์กระดูกตรงบริเวณนั้นครับ แต่คุณต้องแน่ใจว่ามันเป็นมะเร็งกระดูกนะไม่ใช่มะเร็งที่มันแพร่กระจายมาที่กระดูกเพราะว่ามันเป็นคนละอย่างกันนะครับอยู่กับคนสูบบุหรี่จัดทุกวันเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดสิครับเสี่ยงนะครับเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารตัดออกไปแล้วเกิดอาการเหมือนหลอดอาหารตีบตัน2แล้วไม่ดีขึ้นไปจุกที่อื่นแทนรักษายังไงที่อื่นนี่คือที่ไหนอะครับ ถ้าเกิดมันอาการมันเกิดเพราะว่าหลอดอาหารตีบก็ต้องเข้าไปขยายมันอีกรอบหนึ่งขยายได้เรื่อยๆนะครับตลอดชีวิตทำได้เป็น10,000ครั้งเลยไม่มีปัญหานะครับตันแล้วก็ขยายตันแล้วก็ขยายนะครับอืมงั้นตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำได้เรื่อยๆนะครับไม่ได้มีข้อห้ามแต่อย่างใดมะเร็งท่อน้ำดีเป็นแล้วมีโอกาสหายไหมครับมีในบางคนครับ มะเร็ง5อันดับที่ฆ่าชีวิตคนไทยคือมะเร็งตับท่อน้ำดีมะเร็งปอดเต้านมมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งเม็ดเลือดขาวมะเร็งท่อน้ำดีมาจากนิ่วเป็นสาเหตุใช่หรือเปล่ามะเร็งท่อน้ำดีในคนไทยเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากนิ่วเป็นหลักนะครับมันเกิดจากพยาธิใบไม้ในตับนะครับคือการกินของดิบๆพวกนี้แล้วมันมีพยาธิเพราะพยาธิพวกนี้มันจะเข้าไปอยู่ในท่อน้ำดีได้และไอ้การที่มันมีพยาธิเป็นระคายเคืองมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เป็นมะเร็งท่อน้ำดีได้นะครับดังนั้นเราจะเจอมะเร็งท่อน้ำดีในคนอีสานค่อนข้างจะเยอะเพราะเขาชอบกินของดิบๆนะครับ แบบเรื่องหลานมากต้องมีคนมาดูแลใช่ครับแล้วอาม่าก็ต้องโดนโกนหัวด้วยเนาะนี่คำถามเดิมสำหรับคนที่ไม่ได้ฟังมาอีกแล้วครับคุณ Natural Life นะครับถามว่าคนปกติควรตรวจค่าเลือดมะเร็งหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรค่าใช้จ่ายแพงไหมคุณตอบเลยครับผมให้คนในไลฟ์ตอบคำถามนี้ได้เลยเพราะว่าผมตอบไปแล้วนะครับตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วก็ตอบซ้ำแล้วหลายรอบนะครับ ความคิดเห็นเกี่ยวกับเซซามินคือมันไม่ได้ผลในการป้องกันหรือรักษาโรคมะเร็งครับถ้ามีคนบอกว่าที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีการทดลองวิจัยตัวนี้เรียบร้อยแล้วว่ามันสามารถรักษาโรคมะเร็งได้คือทดลองจริงครับแต่ในหลอดทดลองครับไม่ได้ทดลองในคนครับดังนั้นไม่สามารถเอามาใช้ในคนได้นะครับถ้าจะกินก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าถ้าจะไปเชื่อมั่นมันมากว่าคุณเป็นมะเร็งคุณกินตัวนี้ต้องหายอันนี้คืออ่าคุณจะต้องผิดหวังนะครับมันไม่หายนะครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นมะเร็งชนิดไหนคุณก็กินได้ทุกอย่างนะที่มันสุกสะอาดนะครับบอกว่าเป็นมะเร็งเต้านมห้ามกินนมถั่วเหลืองไหมกินได้ครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับนมถั่วเหลืองมีเอสโตรเจนสูงมันจะไปกระตุ้นมะเร็งเต้านมไหมไม่มีปัญหาคุณกินได้อยู่ดีครับยาพุ่งเป้ายาพุ่งเป้าก็คือต้องมีเป้าให้พุ่งครับเป้านั้นคืออะไรนะครับเช่นบางคนลองไปดูมีการกลายพันธุ์ของยีนบางตัวนะฮะเช่นมีการกลายพันธุ์ของยีน BRAF นะครับ BRAF ก็ใช้ยากลุ่ม Verorafenib พวกเนี้ยก็ได้นะครับนี่แหละคือมันต้องมีการตรวจการกลายพันธุ์ตรวจเจอ ALK mutation กินใช้ยา Crizotinib พวกเนี้ยErlotinib พวกนี้นะฮะก็เป็นยามุ่งเป้าคือพูดง่ายๆมันต้องมีเป้าให้มุ่งแล้วเป้าแต่ละมะเร็งเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แล้วมะเร็งชนิดเดียวกันบางทีมันมีหลายเป้าให้มุ่งดังนั้นหมอก็จะต้องเอาชิ้นเนื้อมาตรวจแล้วดูว่ามันมีเป้าตรงไหนให้เรามุ่งไหมแล้วก็เลือกยาที่มันตรงกับเป้านั้นนะครับยาพวกนี้จะมีผลข้างเคียงน้อยกว่ายาชนิดอื่นเคมีบำบัดเนี่ยมันจะแบบทำลายทุกเซลล์นะครับโดยเซลล์ที่มันแบ่งตัวเยอะก็จะโดนทำลายเยอะหน่อยเซลล์ที่แบ่งตัวเยอะนี่ก็คือมะเร็งเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่เซลล์มุ่งเป้าเนี่ยมันมุ่งเฉพาะตัวเซลล์ที่มีการกลายพันธุ์ของยีนนั้นในที่นี้ก็คือมะเร็ง ดังนั้นมันจะเฉพาะเจาะจงกับมะเร็งค่อนข้างที่จะมากผลข้างเคียงก็จะต่ำกว่าตัวอื่นๆนะครับแต่สุดท้ายมันก็จะดื้ออยู่ดีไม่มียามุ่งเป้าอะไรที่มันไม่ดื้อนะครับดื้อแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นยามุ่งเป้าชนิดที่2ที่3ที่4ไปเรื่อยๆจนเดี๋ยวนี้มันมีอยู่ประมาณ4ตัวสำหรับมะเร็งแต่ละชนิดนะครับโดยมากก็มี3-4ตัวถ้าหมดจาก4ตัวนี้แล้วก็จบแล้วครับไม่มีอะไรมุ่งอีกต่อไปแล้วในตอนนี้แต่ก็มีการทำงานวิจัยทดลอง clinical trial ต่างๆที่อเมริกานะครับว่า ถ้ามันหมดตัวนี้แล้วมันไม่มีตัวอื่นมันมีตัวที่ทดลองอยู่คุณจะกล้าทดลองหรือเปล่าถ้าทดลองได้ก็ไปลองดูนะครับอาจจะหายหรืออาจจะไม่หายหรืออาจจะดื้ออาจจะไม่ดื้อก็ได้นะครับแล้วมันก็แตกต่างจากภูมิคุ้มกันบำบัดด้วยเพราะว่าภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยหมายความว่าคุณไปกระตุ้นทำให้ภูมิคุณเนี่ยไปจัดการกับมะเร็งแทนนะครับเออกระตุ้นภูมิคุ้มกันจัดการกับมะเร็งได้ยังไงนะครับเพราะบางอย่างมันจะมีพวกอ่า เซลล์มะเร็งเป็นเซลล์หน้าตาผิดปกติ มันจะต้องมี T เซลล์มาจับดูแล้วเฮ้ยเซลล์ผิดปกติเราฆ่ามันทิ้งซะเราจะทำให้กระบวนการนี้มันแข็งแรงขึ้นได้ยังไงนะครับก็มีหลายอย่างอย่างแรกก็คือการใช้พวกPD-L1 inhibitor พวกเนี้ยนะครับเช่นยากลุ่ม Pembrolizumab นะครับเนี่ยนะครับ Nilotinib นะมันก็จะมาจัดการกับไอกระบวนการในการเจอมะเร็งแล้วก็จัดการกับโรคมะเร็งได้ง่ายขึ้นนี่คือเรียกว่าภูมิคุ้มกันบำบัดแต่ผลเสียของมันก็มียาภูมิคุ้มกันบำบัดหลายชนิดอะมักจะทำให้ปอดอักเสบได้แล้วถ้าเป็นปอดอักเสบก็ต้องหยุดทันทีเพราะถ้าไม่หยุดตายนะครับอาจจะต้องให้สเตียรอยด์ให้อะไรเข้าไปด้วยนะครับนั่นคือข้อเสียของภูมิคุ้มกันบำบัดแต่ว่ามันเป็นยาที่ดีมากแล้วก็ให้ได้ผลในหลายๆอย่างในมะเร็งปอดเราก็ให้นะครับ ภูมิคุ้มกันบำบัดอีกแบบหนึ่งก็คือเรียกว่า CAR T cell therapy chimeric antigen receptor T cell ก็คือปกติ T cell ของเราเนี่ยมันจะมี receptor อยู่บนหัวมันเพื่อไปจับกับสิ่งแปลกปลอมในที่นี้ก็คือมะเร็งนะครับแล้วก็ไปจัดการแต่ว่าเซลล์แบบเนี้ยมันมีไม่ค่อยเยอะนะครับเราจะทำไงให้มันมีเซลล์แบบนี้เยอะๆแล้วก็นี่เลยมีการออกแบบให้มันไปจับกับมะเร็งได้แล้วก็สร้างเป็น T cell กองทัพขึ้นมาอันหนึ่งแล้วก็เอาเนี่ยฉีดเข้าไปในคนไข้เพื่อให้ไปจัดการกับมะเร็งนะ อันนี้ทำได้แต่ยากนะครับอีกตัวหนึ่งซึ่งทำยากกว่าเยอะเลยก็คือCAR NK cell NK cell เนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับผมอาจจะมีไลฟ์คู่กับคุณไหมนะครับคุณไหมเป็นคนหนึ่งที่ผมเป็นหนึ่งในเมมเบอร์เรานี่แหละนะครับตอนนี้เป็นนักวิจัยอยู่ที่ Harvard นะครับ Dana Farber แล้วแกทำเกี่ยวกับ NK cell เป็นหลักเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง NK cell ใน นะถ้าไม่ติดอะไรอาจจะเป็นวันพุธหรือวันพฤหัสนะครับโดยเราจะคุยลงประเด็นลึกเลยว่า NK cell เนี่ยมันทำอะไรบ้างหน้าตามันเป็นยังไงและคนที่เขาไปฉีด NK cell เพื่อบูสต์ภูมิต้านทานมันจริงหรือเปล่านะครับแล้วผมจะมาบอกว่ามันไม่จริงมันหลอกแล้วมันมีปัญหายังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้าน NK cell แบบลงลึกไปเลยว่ามันไม่ดียังไงนะครับถามคนที่เขารู้จริงๆเลยจะดีกว่าไปถามคนที่แบบรู้งูปลาๆนะครับหรือว่าถามคนที่เขาชะลอวัยแล้วเอาของพวกนี้มาขาย จะได้เข้าใจกันไปเลยนะครับนี่แหละ CAR NK cell therapy สามารถทำได้แต่มันยากกว่า CAR T cell เพราะมันเลี้ยงยากกว่าเยอะเลยนะครับนะแต่ว่ามันก็มีนะครับเมืองไทยไม่รู้มี CAR NK หรือเปล่าแต่ CAR T cell เคยได้ยินเหมือนกัน CAR NK cell ที่อเมริกาเนี่ยมีแต่น้อยมันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับนั่นก็คือหนึ่งในภูมิคุ้มกันบำบัดที่เราทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำได้เฉพาะมะเร็งที่มันไวต่อภูมิคุ้มกันนะครับ
เช่นมะเร็งปอดเนี่ยไวต่อภูมิคุ้มกันได้อ่ามะเร็งปอดเนี่ยเป็นมะเร็งหลักเลยที่ไวต่อภูมิคุ้มกันแต่มะเร็งที่ไม่ไวต่อภูมิคุ้มกันเช่นมะเร็งสมองมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยไม่ไวต่อภูมิคุ้มกันนะครับมะเร็งตับอ่อนนี่ก็เป็นอันหนึ่งที่แบบบวกลบอะอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจต้องไปถามคุณหมอโรคมะเร็งที่เขาใช้ยาพวกนี้บ่อยๆนะครับ อืมดูแลคนป่วยเหนื่อยมากคนสูงอายุบางทีก็เป็นอย่างงี้แหละนะร้องเพ้อเวลากลางคืนกลางวันก็จะนอนไม่ค่อยทำอะไรนะครับพวกนี้ก็ต้องปรับยาคือให้ยาบางตัวในการลดอาการทางจิตประสาทให้กินก่อนนอนแล้วกลางวันก็ต้องพยายามรบกวนอย่าให้เขาได้นอนนะเพราะถ้าเขาได้นอนเวลากลางวันเขาก็จะตื่นเวลากลางคืนนะครับคุณอยากจะให้เขาตื่นเวลากลางคืนหรือเวลากลางวันถ้าเวลากลางวันคนที่เข้ามาบอกว่าเฮ้ยให้เขาพักผ่อนเยอะๆนะครับพวกเนี้ยคือคุณไม่รู้ตัวเลยว่าคุณกำลังทำให้เกิดปัญหานะครับ มันต้องอยากให้เขาได้พักผ่อนในเวลากลางวันเราต้องไปกระตุ้นให้เขาตื่นนะหลับใช่ไหมหลับก็จิ้มเลยจ๊ะกะตี๋เลยให้มันตื่นขึ้นมาเลยนะครับเอาเอาขนไปแหย่จมูกให้ตื่นขึ้นมาเลยนะก่อกวนทุกวิถีทางนะครับดิ้นนักใช่ไหมเอาเหล็กผูกไว้กับมือเลยดีจะได้ออกกำลังกายถือลูกเหล็กหนักๆยกไปยกมาให้สนุกเลยนะครับใช่ไหมจับมาเดินมายืนมาเจอหมาเจอเด็กเจออะไรเงี้ยให้มันทำอะไรมีกิจกรรมระหว่างวันบ้างมันจะได้เหนื่อยเยอะๆเวลากลางคืนจะได้หลับ นะเพราะถ้าคุณไม่ทำแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่หลับกลางคืนเนาะปกติเนี่ยแล้วกลางคืนสายตาเรามันชอบหลอกใช่ไหมเห็นอะไรมืดๆแวบๆผีหรือเปล่ายายมาเรียกแล้วอาม่ามาตรงนี้แล้วอากงมาตรงนั้นอีกนะครับโผล่มาเรียกเราอย่างเงี้ยนะกลางคืนก็จะหลอนง่ายกว่าปกติเสียด้วยซ้ำไปยิ่งถ้าเกิดสมองเสื่อมอายุเยอะขึ้นเนี่ยจะมีโอกาสเป็นแบบเนี้ยเยอะมากเลยนะครับแล้วมันรักษาไม่ค่อยได้ด้วยยกเว้นว่าคุณจะไปปรับพฤติกรรมต่างๆคอยปลุกกลางวันคอยเอกซัร์ไซส์กลางวันและกลางคืนอาจจะมีการใช้ยาบางตัวที่ช่วยให้เขาหลับได้นะครับ แต่ต้องไม่ใช่ยา Benzodiazepine เด็ดขาดนะเพราะว่าใช้ยา Benzodiazepine หรือยากลุ่มพวกเนี้ยยิ่งใช้ยิ่งเป็นอืมยิ่งใช้ยิ่งเป็นฟังไว้เลยนะครับเพราะบางคนบอกขอให้อากงกิน Rohypnol ได้ไหมขอกิน Clonazepam กิน Ativan ได้ไหมไม่ได้ครับยิ่งกินยิ่งเป็นบอกไว้ก่อนเลยนะต้องไปกินกลุ่มอื่นนะครับซึ่งกลุ่มพวกนี้ซื้อเองไม่ได้นะครับต้องไปถามที่หมอดูนะครับ คนไม่มีเพศสัมพันธ์มีความจำเป็นต้องคัดกรองปากมะเร็งปากมดลูกควรครับมะเร็งเต้านมกลับเป็นซ้ำไม่มีปัจจัยอะไรเป็นพิเศษครับไม่สามารถที่เราจะป้องกันอะไรมันได้อย่างดีแล้วก็คือต้องใช้ชีวิตให้มันดีออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนเพียงพอไม่เครียดทานอาหารให้สมดุลแล้วก็ไปตรวจคัดกรองเป็นประจำนะครับเพื่อเป็นการป้องกันแต่มันทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับหรือบางกรณีหมอก็จะให้กินยาบางตัวเช่นอ่า Exemestane หรือว่า Tamoxifen พวกเนี้ยไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันกลับมาเป็นอีกนะ เคยเป็นเนื้องอกที่ปอดผ่าไปแล้วเมื่อปี63ต่อมาเป็นมะเร็งไทรอยด์ปัจจุบันหายแล้วอยากทราบว่าที่ปอดมีโอกาสเป็นมะเร็งไหมครับมีครับ CAR T-cell ในเทอราปีเมืองไทยเป็น Mantle Cell Lymphoma รักษาไม่หายเมืองนอกมีแต่ราคาแพงมากใช่ครับต่อให้มันกลับไปเมืองไทยก็มีราคาแพงมากอยู่ดีแล้วที่สำคัญคือมันไม่ได้แปลว่ามันจะได้ผลนะครับ CAR T-cell CAR NK cell ไม่ได้แปลว่าได้ผลบางทีเลี้ยงอย่างดีเลยเอาเข้าไปในคนไข้อ้าวไม่ได้ผลซะงั้นนะก็มีเหมือนกันนะ มะเร็งระยะที่4กับระยะสุดท้ายเหมือนกันแตกต่างกันยังไงเหมือนกันครับมะเร็งระยะที่4คือระยะสุดท้ายนะครับเพราะอะไรมะเร็งระยะสุดท้ายถึงเบื่ออาหารเพราะว่ามันใช้พลังงานไปหมดเลยนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะพวกนี้มันก็เบื่ออาหารนะครับแล้วเกิดการสร้างสารต่างๆที่มันไม่ควรจะมีในร่างกายนะครับอืมก็มีหลายคนมาแชร์ประสบการณ์ว่ามีญาติเป็นมะเร็งแล้วก็เสียชีวิตก็เป็นกำลังใจให้นะครับบางทีมันเราทำได้ดีที่สุดแล้วแหละบางทีเราก็มาเจอโรคตอนที่มันสายไปบางทีเรารักษาไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็เนาะ Prolactin กิน Bromocriptine มา8เดือนฮอร์โมนยังสูงไม่มีประจำเดือนต้องผ่าตัดไหมครับถามคุณหมอเขาเลยครับถ้าเกิดว่าปรับยาขนาดเต็มที่แล้วมันยังฮอร์โมนสูงอยู่เนี่ยก็ต้องผ่าแล้วครับนะ
อืมมะเร็งค้นพบมานานหรือยังหลายพันปีแล้วครับคนไม่มีเพศสัมพันธ์แล้วจะติด HPV มาจากไหนเหรอครับไม่ติดครับแต่มันไม่ได้แปลว่าคุณเป็นมะเร็งปากมดลูกไม่ได้นะครับ Ascites ของผู้ป่วยมะเร็งกับอาการท้องอืดขับถ่ายไม่ออกสามารถแยกจากกันได้อย่างไรจากการตรวจร่างกายครับขับถ่ายไม่ออกมันก็มีประวัติชัดเจนอยู่แล้วว่าเอ้ยถ่ายไม่ออกมากี่วันใช่ไหม Ascites เนี่ยมันคุณต้องถ่ายปกติเพราะว่าบางทีมันเจอทั้ง2อย่างพร้อมกันได้มี Ascites แล้วถ่ายไม่ออกด้วยใช่ไหมถ่ายไม่ออกนี่ถามเขาตรงๆเลยคุณถ่ายออกหรือยังถ่ายมากี่วันลักษณะอุจจาระเป็นยังไงมันแข็งๆกลมๆเหมือนขี้กระต่ายหรือเปล่านะครับแบบนั้นก็แปลว่าท้องผูกถูกไหมเนี่ยถามง่ายๆเลยนะครับ แต่ถ้าเรามองหน้าท้องคนไข้อะถ้าท้องผูกกับท้องมารจากมีน้ำอยู่ในท้องเนี่ยคุณมองที่สะดือนะถ้าเกิดว่าคนตรวจร่างกายไม่เป็นน่ะสำหรับสายตาชาวบ้านผมจะให้มองที่สะดือสะดือมันยิ้มให้คุณหรือเปล่ามันยิ้มอย่างงี้เลยเคยเห็นหน้าสไมล์ตัวเหลืองๆเปล่าที่กลมๆเหลืองๆแล้วมีตาแล้วมีปากยิ้มๆอย่างงั้นน่ะถ้าสะดือคุณยิ้มแบบนี้นะแปลว่าคุณมี ascites มันจะไม่ใช่กลมๆมันจะเป็นสะดือยิ้มอย่างเงี้ย อันเนี้ยสำหรับชาวบ้านทั่วไปมองแล้วรู้แล้ว ascites แน่นอนนะครับแต่เป็นหมอเขาต้องตรวจร่างกายเป็นนะต้องทำ fluid shift Thrills อะไรพวกเนี้ยเคาะได้นะครับอืมพี่ที่รู้จักกินเซซามินโดสสูงไปไหนแล้วเนี่ยกระเด้งหายไปไหนแล้วไม่รู้เดี๋ยวหาก่อนมันหายไปไหนไม่รู้แต่เซซามินมันไม่ได้ช่วยอะไรนะเนี่ยกินเซซามินโดสสูงเข้มข้นอยู่เป็นปีๆต่อมาเป็นมะเร็งเต้านมก็บอกแล้วว่ามันไม่ช่วยอะไรเท่าไรนะ ค่าแก๊สรถท่องเที่ยวเมืองสัปดาห์นี้เป็นไอเดียหัวข้อไลฟ์ใหม่ๆตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าเราจะอะไรนะครับผมก็ไม่ชอบในคำถามในไลฟ์สุขภาพทั่วไปมันสเปะกระปะแบบคือคนตอบมาถามมาหลายอย่างดังนั้นผมเลยพยายามจะตั้งชื่อหัวข้อแต่ว่าแน่นอนว่ามันต้องมีไลฟ์บางอันซึ่งแบบเราตั้งเป็นหัวข้อไม่ได้เนื่องจากว่ามันจะมีคนที่มีภาวะนั้นน้อยนะถ้าเราตั้งเป็นหัวข้อรวมๆให้ใครถามอะไรก็ได้เนี่ยอาจจะทำให้เขาสามารถได้คำตอบไปก็ได้นะครับ ก่อนจะทำ CAR T-cell จะไปต้องตรวจคัดกรองอะไรบ้างก่อนจะนำไปใช้ก็ต้องดูก่อนว่ามันมี T-cell เพียงพอแล้วก็ตัวตัว receptor เนี่ยมันจับกับสิ่งที่เป็นแอนติเจนที่เราต้องการจริงๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องการเลยจำนวน T-cell ต้องมีเพียงพอแล้วก็ต้องมีอันนี้ตัวจับ T-cell receptor ต้องจับได้ดีจริงๆเท่านั้นก่อนเลยอันนี้อันดับแรกเลยนะครับใครเป็นคนตั้งชื่อว่าโรคมะเร็งอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่คุณใหม่ก็ทำ CAR NK CAR NK นี่ผมทำไม่เป็นนะไม่รู้ว่าทำยังไงเหมือนกันนะครับรู้แต่ว่ามันยากกว่า CAR T-cell therapy เยอะแล้วก็จริงๆมันมีมาตั้งนานแล้วแต่ว่าคนทำแล้วมัน fail บ่อยมากเลยนะครับเราก็เลยต้องมันมีไม่กี่ที่เท่านั้นที่ทำ CAR NK ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้ทำแล้วก็แปลว่าสำเร็จทุกเคสเหมือนกันนั่นคือปัญหาอยู่นะครับ นี่พี่อัดบอกว่านักวิจัยเป็นสมาชิกผมด้วยเดี๋ยวรอฟังวันพุธอาจจะเป็นพุธหรือพฤหัสหรืออะไรสักอย่างนะเดี๋ยวต้องรอคอนเฟิร์มเวลาอีกทีหนึ่งนะครับ MRI เจอก้อนที่ปลายตับอ่อนติดตามอาการด้วยซีทีทุก3 เดือนอาการมาได้1 ปีขนาดก้อนไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการแพร่กระจายเป็นยังเป็นก้อนอย่างอื่นได้ไหมครับยากอันเนี้ยน่าจะเป็นมะเร็งชนิดโตช้าจะเรียกว่า IPMN นะครับน่าจะเป็น IPMN นะ แต่ว่าบางทีมันก็เป็นเรียกว่า IgG4 related disease นะครับคือมันเป็นโรค IgG4 ที่ผิดปกตินะครับจะเจอก้อนที่ตับอ่อนได้เหมือนกันนะครับ
ข้างๆมีทำ CAR-NK ด้วยดีนะจะได้มาดูว่า CAR-NK เซลล์เขาทำกันยังไงนะครับผมก็ไม่เคยอยู่ใน lab NK ดังนั้นไม่สามารถตอบได้ว่ามันทำกันยังไงแล้วขั้นตอนการทำเนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายนะมันฟังดูในคอนเซปต์มันดูมันไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่าเราไปเปลี่ยนแปลงตัวนี้ตัดต่อนั่นมาแปะงั้นก็กลายเป็น CAR-NK เซลล์ขึ้นมาเปล่าเลยนะของจริงมันยากกว่านั้นเยอะนะ ถ้าใครเคยอยู่ใน lab เนี่ยก็จะเข้าใจดีว่าเวลาที่เข้า lab ไปวันแรกๆเนี่ยต่อให้เขามีวิธีการทำอะไรสักอย่างในการทดลองเขียนให้เราอย่างละเอียดเลยนะให้เราไปทำอะมันไม่สำเร็จหรอกแล้วคุณจะงงว่าทำไมมันถึงไม่เป็นแบบนั้นก็เขียนก็ทำตามทุกขั้นตอนทำไมออกมาเละเทะอย่างงี้นะเป็นเรื่องปกติเลยนะครับแต่พอคุณเชี่ยวชาญไปมากคุณจะรู้แล้วอ๋อไอ้ตรงนี้มันพลาดอย่างงั้นตรงนี้มันพลาดอย่างงี้คุณเห็นจุดบกพร่องเต็มไปหมดนะครับถ้าเกิดไปดูคนที่เขาเก่งๆทำเนี่ยนะบางทีแบบทำผิดอ้าวมีไอ้นี่ปนเปื้อนเข้าไปผลเลยเพี้ยนไปหมด หรือไปเพาะเซลล์เอาเชื้อราโตเข้ามาในเซลล์เราอีกซวยอีกนะเจอบ่อยสำหรับมือใหม่ที่แบบพลาดแบบลืมปิดปากน้ำลายหล่นลงไปหยดหนึ่งคราวนี้เป็นเชื้อรางอกขึ้นมาเฉยเลยนะครับหรือไปใครก็ไม่รู้จามฮัตชิ่วลงไปแล้วก็เชื้อรางอกมาในเพลทของเราเนี่ยเจอบ่อยบางทีวางผิดที่ลืมใส่ยาฆ่าเชื้อเข้าไปในเพลทเราเชื้อโรคตัวอื่นงอกขึ้นมาเซลล์เราตายเลยเป็นได้ปกตินะครับอืม หรือแบบตอนอ่านพวก Gene Sequencing อย่างเงี้ยโอ้อ่านไม่เป็นอ่านผิดเอาตัวนั้นมาต่อตัวนี้มั่วไปหมดนะครับ Next Gen Sequencing ก็งงเข้ามาใหญ่นะครับก็นี่แหละมันเลยต้องแบบระดับนักวิจัยเขาต้องเป็นระดับเทพนะรู้หมดทุกอย่างนะคือผมเนี่ยรู้ในหลักการว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงไหนได้บ้างแต่ให้ลงไปทำเองเนี่ยมือก็ยังไม่แน่พอนะครับยกเว้นไอ้การทดลองที่ตัวเองเคยทำสมัยก่อนอันนั้นก็เรียกได้ว่าเราเร็วพอสมควรทำการทดลองสองมือพร้อมกันได้เคยทำเปล่า อันหนึ่งอันหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งมือหนึ่งทำ2อย่างพร้อมกันมันจะลัดขั้นตอนได้เร็วมากแต่ว่าต้องแยกประสาทให้เป็นถ้าแยกไม่ได้มันทำแล้วมันมั่วหมดเลยนะครับทำออกมาแล้วเละกว่าเดิมอีกนะเป็นมะเร็งปอด small cell เอ่พยาบาลมาเช็กทุก2อาทิตย์เวียนศีรษะอาการจะดาวน์ลงเรื่อยๆใช่ไหมครับอันนี้ต้องบอกเลยครับว่าใช่นะครับมะเร็ง small cell เนี่ยมันแพร่เร็วมากนะครับอันนี้คือต้องเตรียมใจไว้แล้วนะครับ คนที่ยังไม่มีภูมิยังไม่ติดเชื้อ Hep B antibody ต่ำเหรอ antigen negative ฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อย2เข็มภูมิจะขึ้นไหมครับเอ่อปกติมันควรจะฉีด3เข็มเนาะถึงจะขึ้นแต่บางคนจะเป็น non responder คือฉีดไป3เข็มภูมิก็ไม่ขึ้นอย่างงี้ไม่ต้องฉีดแล้วครับนะมันมันต้องเราไประวังตัวเองแหละนะครับมันจะมีคนที่ภูมิไม่ขึ้นเหมือนกันนะวิธีดูแลผู้ป่วยมะเร็งปอดในการใช้ยามุกเม่าเหมือนกับกรณีทุกกรณีที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้เลยครับดูแลเหมือนกันหมดเลยนะครับดังนั้นไม่ต่างจากเดิมนะครับ วันนี้ไม่ได้ตอบคำถามคนที่ไม่ได้เกี่ยวรอยกับมะเร็งนะครับดังนั้นข้ามไปเลยนะฮะมะเร็งไทรอยด์ผ่าแล้วไทรอยด์ต่ำปวดหลังไม่เกี่ยวข้องกับไทรอยด์ต่ำนะครับนี่ต้องไปหาเหตุผลอื่นก่อนเลยนะครับอาการเบื้องต้นของมะเร็งตับอ่อนไม่มีอาการครับมะเร็งตับอ่อนถ้ามีอาการคือเป็นระยะสุดท้ายแล้วส่วนใหญ่นะครับอืมระยะแรกไม่มีอาการเลยทั้งแล้วก็ไม่มีวิธีคัดกรองอะไรที่จะตรวจเจอมันได้ด้วยซ้ำไปนะฮะดังนั้นเป็นมะเร็งที่เป็นเรียกว่ามะเร็งจุดอ่อนนะคือเราหาไม่เจอเหมือน Steve Jobs เนี่ยรวยแบบล้นฟ้ายังตายได้อีกนะครับอืม งั้นมะเร็งตับอ่อนเป็นอะไรที่หาเจอยากบางคนมาด้วยอาการแปลกๆนะมาด้วยซึมเศร้าแล้วไปเจอมะเร็งตับอ่อนอยู่ตรงนั้นด้วยนะมีคนมีเขียนรายงานในนั้นเหมือนกันที่เหลือนี่ไม่เกี่ยวอะไรกันรักษามะเร็งมาปีหนึ่งแล้วหมอลาออกไปแล้ว3คนปวดหัวมากก็แปลว่าน่าจะเป็นสถานพยาบาลที่ใช้งานหมอหนักมากเลยก็ได้นะครับก็หมอเขาเลยไม่ไหวนะครับ นั่นเกี่ยวกับเรื่องสเตียรอยด์ฉบับอัปเดตล่าสุดไหมสเตียรอยด์ยังไม่มีอะไรอัปเดตครับผมเคยทำคลิปเรื่องของสเตียรอยด์ไปแล้วให้ลองไปฟังคลิปนั้นดูก็ได้มันมีข้อเสียแต่มันก็มีข้อดีคือถ้าเกิดหมอเขาแนะนำให้ใช้คือต้องใช้นะครับแต่ถ้าต้องใช้มันก็จะมีข้อเสียตามมานะซึ่งข้อเสียตามมาเหล่านั้นคืออะไรก็ลองไปฟังในคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วก็ได้นะครับ
อืม กรกฎามีสัญลักษณ์เป็นรูปปูสงสัยว่าเนื้อมะเร็งกับเนื้อปูคล้ายกันเลยตั้งชื่อ Cancer ใช่ครับจริงๆคำว่า Cancer เนี่ยมันก็จากมาจากไอ้ปูตัวนั้นนั่นแหละคือปูเนี่ยมันลักษณะมันมีการกระจายไปรอบทิศรอบทางใช่ไหมขามันก็มีสีแล้วมีกล้าม2อันอย่างเงี้ยมันเหมือนมันกระจายออกไปทุกทิศทุกทางอันนั้นคือที่มาของมะเร็งนะครับคือมันเหมือนปูที่มันกระจายไปทุกทิศทุกทางนะครับ วัคซีนป้องมะเร็งปากมดลูกควรฉีดครับอยู่กับมะเร็งมา9 ปีพยายามดูแลให้แข็งแรงเข้มแข็งเพราะเป็นเสาหลักครอบครัวเป็นผู้สูงอายุอีก3ชีวิตต้องดูแลภาวนาให้ทุกอย่างส่งทุกคนถึงฝั่งก่อนแต่ก็กังวลว่าแล้วสุดท้ายใครจะส่งเราอันเนี้ยเราต้องทำเพื่อตัวเองบ้างนะครับเราอาจจะต้องดูแลตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเราก็ต้องลองวางแผนไว้ว่าเฮ้ยระยะสุดท้ายของเราเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างซึ่งลองไปฟังคลิปเรื่องของการดูแลผู้ป่วยสูงอายุที่เมื่อวานวันก่อนผมเล่าไปแล้วกันนะครับนั่นคือเล่าไว้หมดแล้วนะครับเสียเท่าน่าอยู่หรือเปล่าสมัยก่อนน่าอยู่แต่ตอนนี้ได้ยินข่าวมาว่ามันเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไรแล้วนะครับ Hepatitis ชนิดไหนถ้าไม่รักษาแล้วกลายเป็นมะเร็ง B กับ C ครับแล้วถ้ามี Hepatitis D ร่วมด้วยก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะครับสะดือยิ้มเซิร์ชก่อนเซิร์ชไม่เจอหรอกครับเพราะว่ามันไม่มีทรายนี้อยู่ในที่ไหนในโลกนี้นะครับแต่นี่คือประสบการณ์ส่วนตัวครับสะดือยิ้มนะครับ ปกติจะไม่มีการข้ามไปรักษา CAR T-cell เลยครับเพราะมันยากแพงนะครับต้องทำอย่างอื่นมาก่อนแล้วมันไม่ได้ผลเท่านั้นนะแล้วก็ CAR T-cell ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีผลข้างเคียงนะอะฮะบางทีการทำ CAR T-cell เนี่ยมันทำให้เกิด Cytokine storm รู้จักกันไหมคือสารการอักเสบมันพุ่งพรวดขึ้นมาเยอะในร่างกายเต็มไปหมดเลยอันนั้นก็ต้องหยุดการรักษาเลยนะครับขอบคุณคุณหมีม่วงด้วยนะครับที่สนับสนุนมานะครับ มะเร็งชนิด malignant mesothelioma ที่เยื่อหุ้มปอดระยะแรกรักษาด้วยเคมีแล้วไม่ตอบสนองตอนนี้กำลังรักษาปกติ mesothelioma เนี่ยไม่รักษาด้วยเคมีบำบัดนะครับถ้าเป็นระยะแรกมันต้องตัดออกนะครับต้องตัดออกทั้งอันเลย total plurectomy นะครับเออดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่ระยะ1นะโดยทั่วไปเราเพราะว่ามันต้องตัดนะครับ มะเร็ง Mesothelioma เนี่ยเป็นมะเร็งที่แบบรักษายากแล้วส่วนใหญ่ไม่หายนะครับไม่หายโอกาสรักษาหายได้หรือไม่มันคงมีอะครับแต่ว่าในกรณีอันเนี้ยผมคิดว่านะถ้าให้ผมเดานะไม่หายนะครับเพราะถ้ามันจะหายมันต้องตัดออกไปทั้งหมดตั้งแต่แรกแล้วนะครับอืมการผ่าตัด Mesothelioma เนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับมันผ่ายากมากแล้วก็อัตราการเกิดผลข้างเคียงอัตราการตายสูงมากกว่าการผ่าตัดชนิดอื่นๆเสียอีกนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะครับมันอย่างน้อยเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราแล้วจะทำยังไงได้บ้างนะครับขอบคุณคุณกัญญานะครับที่สนับสนุนมานะครับกินมีเนื้องอกในสมองและเต้านมเลยเปลี่ยนเป็นการกิน High FODMAP เพราะลำไส้แปรปรวนมาตลอดกินแล้วรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าก็ซึมๆและเหนื่อยตลอดลองไปหาเหตุผลอย่างอื่นดูก็ได้ครับเช่นคุณนอนเพียงพอไหมหยุดหายใจในขณะหลับมีหรือเปล่า High FODMAP เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกอาหารที่มันเป็นพืชอะแต่การที่คุณกินพืชเข้าไปเยอะๆพลังงานคุณก็น้อยนะดังนั้นการที่คุณเพลียเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นพลังงานคุณไม่พอก็ได้คุณจะต้องไปกินอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมดื่มน้ำอะไรเอ่ยเดาว่าน้ำชาอันไหนน้ำชาอันนี้หรืออันนี้ลองทายมาดูนะครับ มะเร็งเวลามาทำฟันมีอะไรต้องระวังมั่งไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับคือก็คุณต้องดูว่ามะเร็งตอนนั้นเนี่ยเขามีภูมิต้านทานต่ำกว่าปกติหรือเปล่ามีข้อบ่งชี้ข้อเดียวที่ต้องให้ยาฆ่าเชื้อก็คือถ้าเรามีภูมิต้านทานที่ต่ำเช่นมีเม็ดเลือดขาวต่ำมากๆอย่างเงี้ยคือให้ยาฆ่าเชื้อถ้าไม่แน่ใจก็ให้ไปก่อนก็ได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแค่นั้นเลยที่เหลือก็คือเรื่องของกระดูกต่างๆนะครับเพราะว่า
บางทีคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยมันมีภาวะกระดูกบางร่วมด้วยการทำฟันแล้วบางทีแบบทำโยกไปโยกมากระดูกมันหักเองนะครับกรามหักนะครับก็มีอย่างนั้นได้เหมือนกันหรือคนที่ต้องฉายรังสีที่ตรงบริเวณหน้าอย่างงี้ใช่ไหมก็จะเกิดอะไรปากแห้งนะครับเหงือกอักเสบอ่าพวกเยื่อเมือกทั้งหลายแหละพวกนี้อักเสบฟันมันก็ถ้ากระดูกมันเสื่อมฟันมันเสียแล้วมันก็เสียเลยนะครับมันไม่ค่อยงอกแบบไม่ค่อยเจริญเหมือนคนปกตินะครับพวกนี้ก็ต้องระวังเรื่องการติดเชื้อเป็นเรื่องใหญ่นะครับในคนที่เป็นมะเร็งนะครับเราจะบอกให้เขาต้องดูแลดีๆต้องบ้วนปากเอาใช้ Chlorhexidine อะไรอย่างงี้หรือเปล่านะครับ มะเร็งที่มันหายไปแล้วเนี่ยเราไม่มีวิธีที่จะทำให้มันไม่กลับมาแบบ100%เต็มนะแต่สิ่งที่คุณทำได้คือออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอทานอาหารให้สมดุลนะครับอย่าไปทานอาหารอะไรสุดโต่งไม่ต้องไปหาอาหารเสริมอะไรแปลกๆมากินนะเซซามินม้ามต้มใบมะละกอเนี่ยถ้าคุณจะกินก็กินได้แต่มันไม่ได้ป้องกันมะเร็งนะครับไปเจอธรรมชาติบ้างนะครับทำสภาพจิตใจให้มันปกติดีแค่เนี้ยเหมือนคนทั่วไปที่มันควรจะทำกันนะครับฝีในตับมันไม่กลายเป็นมะเร็งครับขอบคุณคุณชิตชานะครับที่สนับสนุนมานะครับ พ่อเป็น Squamous Cell Carcinoma แต่เกิดที่กระเพาะลองหาข้อมูลมันเกิดในที่ผิวหนังหรือเปล่าไม่ครับคือมันก็เกิดในอวัยวะอื่นได้เช่นหลอดอาหารก็เกิด Squamous Cell ก็ได้ผิวหนังก็เกิดได้ที่ปอดก็เกิดได้นะครับมันเกิดได้ตั้งหลายที่นะครับ แต่ถ้ามันเกิดในกระเพาะเนี่ยก็มันน่าจะมีส่วนใหญ่มันจะมาจากหลอดอาหารมากกว่านะครับคือหลอดอาหารเนี่ยมันเป็นเซลล์ที่เวลาโดนกรดหรือโดนอะไรระคายเคืองมันอาจจะเกิดภาวะหนึ่งที่เรียกว่า squamous metaplasia นะครับคือเซลล์ของหลอดอาหารเนี่ยมันควรจะเป็นเซลล์อ้วนๆกลมๆนะครับแต่เมื่อไหร่มันกลายเป็นเซลล์แบนๆมันเป็นเซลล์ที่ป้องกันการเกิดการระคายเคืองก็คือการที่มันแปลงร่างกลายเป็น squamous ซึ่งเป็นเซลล์แบนๆนะเราก็จะเรียกว่า squamous metaplasia นะครับ แล้วถ้าเกิดภาวะเนี่ยมันยังเกิดต่อเนื่องอะมันไม่ใช่ metaplasia แล้วมันกลายเป็น neoplasia neoplasia คือมะเร็งนะครับมันก็แปลงร่างเป็น squamous neoplasia นะครับแล้วเราก็จะเรียกมันว่าอย่างเงี้ย squamous cell carcinoma นะครับซึ่งในกระเพาะก็เกิดได้แต่มันยากหน่อยในกระเพาะเนี่ยมะเร็งที่เราจะเจอก็คือlymphoma นะครับ gastric lymphoma ซึ่งพวกเนี้ยมันมีความเกี่ยวข้องกับการติดเชื้อ H. pylori ในชีวิตเราถ้า H. pylori นี่คนหลายๆคนเป็นกันนะ มันติดมาจากการกินอาหารร่วมกันนี่แหละนะครับเป็นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะชนิด lymphoma ได้นะการรักษา H. pylori เนี่ยทำให้ lymphoma มันหายไปได้นะมะเร็งอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอในกระเพาะก็คือ GIST นะครับ gastrointestinal stromal cell tumor นะครับพวกนี้ก็มียารักษาเฉพาะมียาเคมีบำบัดเฉพาะคือยา imatinib พวกเนี้ยนะครับก็กินรักษาได้ผ่าได้ถ้ามันเป็นระยะแรกๆนะครับ มะเร็งกระเพาะอาหารเบื้องต้นไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้ามันมีอาการก็แปลว่าเป็นระยะหลังแล้วอาการระยะหลังก็คือเริ่มมีอาการกินเข้าไปแล้วอิ่มง่ายท้องอืดน้ำหนักลดนะครับพวกนี้เป็นหลักเลยนะครับอืมมีภูมิไม่ขึ้นใช่มันมีภูมิไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับถ้าทานเชื้อราจากผักผลไม้พวกเสี่ยงเป็นมะเร็งตับมากไหมครับไม่ได้เสี่ยงมากเท่าไรแต่ถ้าคุณกินเป็นประจำอะเสี่ยงนะครับพวก aflatoxin ที่มันมาจากของพวกเนี้ยซึ่งคุณจะปล่อยให้มันเก่าทำไมนะครับในเมื่อเก่าก็โยนทิ้งไปกินของใหม่ดีกว่านะครับไม่ต้องประหยัดขนาดนั้น ชาจีนกับน้ำใบเตยไม่ใช่ครับมีน้ำใบเตยอันหนึ่งแต่อีกอันหนึ่งเป็นกาแฟนะครับสหรัฐหมอศัลยกรรมประสาทมีเยอะไหมเยอะนะครับคุณพิธาไปบอสตันอ้าวสวนทางกับเราตอนคราวที่แล้วเข้ามาเราก็ไม่เจอเขาเพราะว่าอยู่เวรนะครับตอนนี้ก็ไม่เจอเพราะว่าเราย้ายมาที่นี่แล้วนะครับขอบคุณคุณมุกนะครับที่สนับสนุนมานะครับจริงๆเวลาสนับสนุนมาสามารถพิมพ์ข้อความต่อมาได้ด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราอยากจะคุยอยากจะถามอะไรตรงนั้นหรือเปล่านะจะได้ตอบนะครับ ดูแลคุณแม่ป่วยชนิดเป็น multiple myeloma หมอท่านแรกวินิจฉัยว่าจะมีชีวิตอยู่3ปีรักษาไปตามอาการทั้งให้เคมีบำบัดและใช้รังสี
คุณแม่มีความสุขในช่วงชีวิตที่เราดูแลอันนั้นน่ะผมก็ดีใจด้วยนะครับอืมมันก็ควรจะเป็นอย่างงี้นี่แหละนะครับคือเราต้องอ่าเนี่ยให้ความสุขกับคนไข้มากที่สุดเท่าที่เราจะเป็นคนที่ทำให้ได้นะครับอืมนะแล้ว multiple myeloma ก็คือการรักษาเนี่ยมันมีแบบหลากหลายมากเลยนะครับอืมอันนี้อันไหนน้อง Rosie เขาก็นั่งเล่นอยู่ข้างนอกเนี่ยครับแก้วกระดาษกาแฟฟรีกระติกน้ำใบเตยใช่นะครับ เคยใส่โปรตีนในกาแฟไหมเคยใส่กาแฟลงไปในโปรตีนครับแต่ไม่เคยใส่โปรตีนลงไปในกาแฟนะครับ Imatinib ถ้ามีอาการไข้คือขาบวมทานยาแก้แพ้ต่อเนื่องได้ไหมไม่เกี่ยวอะไรกันครับขาบวมมันไม่ใช่เกิดจากการแพ้นะครับดังนั้นกินไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับกิน Sesame โดสสูงเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เป็นมะเร็งเต้านมอันนี้ไม่น่าใช่ครับ Sesame มันก็ไม่ได้ทำให้เป็นมะเร็งนะครับ Shear stress ที่ทำให้มะเร็งไม่ค่อยก่อตัวที่หัวใจสามารถใช้หลักการเดียวกันกับคาร์ดิโอเพิ่มกรส่วนอื่นได้ใช่ไหมอันนี้เริ่มฉลาดมากแล้วนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆการออกกำลังกายที่ทำให้เรามี Shear stress สูงๆก็คือการที่เรามีเลือดไหลเวียนเร็วมากๆเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่มะเร็งมันไม่ชอบนะครับมันก็จะลดการแพร่กระจายของมะเร็งนะครับลด metastasis นะครับหลักการเดียวกันเลยนี่แหละนะครับตัดมดลูกออกทั้งที่ไม่เป็นมะเร็งจะลดความเสี่ยงจริงหรือเปล่าจริงครับ คำที่ลงได้โอมากเป็นเนื้องอกยกเว้น4อันที่เป็นมะเร็งโอ๊ยผมไม่เคยจำเลยนะ Melanoma Hepatoma Lymphoma Multiple Myeloma ยังเป็นมะเร็งนะครับมีอะไรอีกอ่า Adenocarcinoma ได้ไหมมันก็โอมาเหมือนกันเนาะโอมาเหมือนกันแล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือที่เป็นมะเร็งคือ Chordoma ไม่รู้จักใช่ไหมล่ะ Chordoma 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 ลองค้นดูนะครับมันเป็นมะเร็งที่มันเกิดในระบบประสาทส่วนใหญ่เป็นโพรงจมูกด้านบนนะครับไม่ค่อยมีอาการอะไรพวกนี้นะแต่ก็ถือว่าเป็นมะเร็งเหมือนกัน Chordoma นะมันไม่น่ามีใน4อันนะถ้า Chordoma Multiple Myeloma Hepatoma Myeloma อะไรกับ Melanoma Lymphoma มันก็เกินแล้วนี่เกิน4อันแล้วนะใช่ไหมครับน่าจะมีอย่างอื่น Schwannoma มีอะไรอีกอะ อ่าแต่บางอย่างมันก็นี่แหละก็เจออีกหลายอย่างนะครับเห็นหมอโรซี่แล้วอยากสั่งทำบ้างลองสั่งทำนะครับกินชาเขียวมัตจะและขมิ้นชันลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้หรือเปล่ามันอาจจะไม่ขนาดนั้นนะครับจะกินก็กินได้นะทำไมผ่าตัดกับดมยาสลบกับฉีดยาชาถึงเกิด internal bleeding ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับต่างกันได้แค่เปลี่ยนวิธีทำให้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเกิด bleeding แตกต่างกันนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าการผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่ที่มันเสี่ยงต่อการเกิด internal bleeding ได้เนี่ยนะครับเราจะใช้วิธีการดมยาสลบเป็นหลักเพราะว่าเราสามารถควบคุมทุกอย่างได้นะถ้าแบบอื่นมันควบคุมอะไรไม่ได้ก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วดมยาสลบอีกทีหนึ่งนั่นแหละนะครับขอบคุณคุณโฮชินะครับซื้อไอติมให้โรซี่เดี๋ยวต้องหาอะไรให้โรซี่กินนะกินกาแฟตอนท้องว่างก็ดีครับอร่อยดีแต่ทำให้กรดไหลย้อนได้ในคนที่มันเป็นนะ มะเร็งปากมดลูกผู้ชายควรฉีดวัคซีนไหมครับควรครับเพราะว่ามันก็ทำให้คุณป้องกันมะเร็งองคชาตแล้วก็มะเร็งในทวารหนักที่สำคัญคือมะเร็งช่องปากทำไมรู้ไหมก็เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีผู้ชายคนไหนดันไปมีเพศสัมพันธ์ทางปากกับคนที่เขามีเชื้อ HPV คุณก็จะติดมะเร็งติด HPV เข้ามาในช่องปากของคุณนั่นแหละคุณจะเป็นมะเร็งลิ้นมะเร็งปากมะเร็งลำคอมะเร็งโพรงจมูกได้หมดทุกอย่างเลยนะครับดังนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่คุณควรจะต้องฉีดนะครับอืม
คนไข้ที่มีโรคเป็นลักษณะ pre-malignant lesion ควรจะ follow up ไปนานเท่าไรแล้วแต่โรคครับถ้าสำหรับผมก็โน่น1-2 ปีไปเลยนะครับให้มันแน่ใจว่ามันไม่เป็นชัวร์ๆนะครับฉีดวัคซีนตั้งใจแบบ9สายพันธุ์ดีแล้วครับแบบ4สายพันธุ์คุณเลือกแบบไหนคุณเลือกแบบ9สิครับเราจะป้องกันแค่4ทำไมเราจะฉีดทั้งทีก็เอาให้มันสุดๆไปดีกว่าเนาะอืม ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้เราเล่าไปหมดแล้วนะครับว่าวิธีในการดูแลคนไข้โรคมะเร็งมันต้องทำยังไงบ้างนะครับถ้าฟังไม่ทันลองย้อนกลับไปฟังได้เพราะวันนี้เราพูดถึงตั้งแต่เรื่องของตอนที่เราเป็นมะเร็งครั้งแรกที่เราตรวจเจอเนี่ยมันจะมีวิธีในการบอกคนไข้ยังไงนะครับญาติจะพูดกับคนไข้ยังไงนะทำให้เขาเข้าใจในเรื่องของมะเร็งแล้วพอเป็นแล้วเนี่ยมันจะมีขั้นตอนยังไงในการรักษาญาติ จะต้องคุยกับคนไข้นะคนไข้จะเป็นคนที่ตัดสินใจในเรื่องนี้เสมอว่าจะต้องทำยังไงต้องมีการถามหมอให้เข้าใจว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรแล้วมีการศึกษาเพิ่มเติมนะครับขั้นตอนในการบอกคนไข้เรื่องของข่าวร้ายเราสอนไปแล้วว่าต้องทำยังไงบ้างให้มันดีที่สุดให้คนไข้เข้าใจนะครับเพราะถ้าคุณไม่บอกมีปัญหาเต็มไปหมดนะฮะหลังจากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนการรักษากินอะไรได้บ้างนะฮะ อะไรที่ห้ามกินนะไม่ว่าคุณจะเป็นมะเร็งชนิดไหนมันทำเหมือนกันหมดเลยนะครับกินได้หมดทุกอย่างยกเว้นของที่มันไม่สะอาดนะครับไม่สุกค้างคืนพวกเนี้ยทิ้งมันให้หมดระวังการติดเชื้อราจากพวกผลไม้ต่างๆโดยเฉพาะก้านผลไม้นะครับต้องระวังตรงนั้นมีเชื้อราได้ง่ายอะไรก็ต้องจัดการทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยตัดก้านออกไปก่อนแล้วค่อยให้กินนะครับดอกไม้พวกนี้มันมีเชื้อราได้ก็ต้องระวังการขุดดินพรวนดิน นะปลูกต้นไม้พวกนี้มีเชื้อราทั้งหมดถ้าคุณอยากจะทำใส่ N95 เท่านั้นเป็นวิธีเดียวในการที่จะป้องกันวัคซีนต้องฉีดให้ครบทุกตัวเท่าที่จะฉีดได้นะครับวัคซีนป้องกันปอดอักเสบวัคซีนโควิดวัคซีน RSV วัคซีนไข้หวัดใหญ่ถ้าวัคซีนที่ประเทศไทยก็อาจจะมีวัคซีนไข้เลือดออกนะคนเป็นมะเร็งเป็นไข้เลือดออกอาจจะแย่ก็ได้นะครับวัคซีนบาดทะยักคอตีบไอกรนพวกนี้ถ้ามีก็ฉีดซะนะครับวัคซีนป้องกันงูสวัสดนะกลุ่มพวกนี้เป็นวัคซีนที่ถ้าฉีดได้ก็ฉีดซะนะครับ เราไปดูเล่าไปถึงการออกกำลังกายทำได้ทุกอย่างเลยไม่มีอะไรที่ห้ามนะครับและควรจะต้องทำด้วยนะฮะถ้าทำไม่ค่อยได้ก็ทำแบบโหดๆวันละ3ครั้งครั้งละ1นาทีก็พอที่เราเรียกว่า exercise snack หมายความว่าทำให้เหนื่อยเต็มที่ในเวลา1นาทีเช่นคุณจะทำ burpee ก็ได้ทำ squat หรือทำอะไรก็ได้ที่มันให้ทำให้เหนื่อยมากๆแค่1นาที3ครั้งต่อวันก็ช่วยได้นะครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ถ้านอนหลับพักผ่อนแล้วมันรู้สึกเพลียง่วงอยู่ให้ไปตรวจการนอนหลับว่าถ้ามีการหยุดหายใจในขณะหลับใช้ CPAP ทันทีไม่ต้องไปใช้วิธีอื่นต้องวิธีนี้เท่านั้นนะครับมันจะดีและเร็วที่สุดนะครับนี่คือการบูสต์ภูมิคุ้มกันเราสอนเรื่องบูสต์ภูมิคุ้มกันในคนที่เป็นมะเร็งไปแล้วว่าต้องทำยังไงบ้างการดูแลสภาพจิตใจต้องทำยังไงบ้างต้องให้ autonomy หรือให้สิทธิคนไข้ในการตัดสินใจสูงที่สุดเมื่อเทียบกับคนอื่นและที่สำคัญต้องมีวางแผน ระยะท้ายของชีวิตวันนี้เราพูดถึง palliative care การดูแลระยะประคับประคองพูดถึงมอร์ฟีนพูดถึงผลข้างเคียงของมอร์ฟีนพูดถึงเรื่องของการดูแลระยะสุดท้ายของชีวิตที่เราเรียกว่า ที่เรียกว่า hospice care นะว่าทำที่บ้านก็ได้ที่โรงพยาบาลก็ได้แล้วทำยังไงคนดูแลต้องดูแลสภาพจิตใจของตัวเองอย่างไรใช่ไหมต้องมีการทำพินัยกรรมคนที่เสียชีวิตต้องเสียชีวิตไปแล้วต้องทำยังไงต่อนะครับ เนี่ยพวกนี้เราเล่าไปหมดในวันนี้แล้วนะครับน่าจะครบทุกอย่างนะครับโปรตีนชนิดชงที่ไม่ข้นแต่เป็นใสๆดื่มง่ายมันคือโปรตีนอะไรน่าจะดื่มง่ายก็อยากจะไปหามาทานแต่ไม่ทราบชื่อมน่าจะไม่ใช่โปรตีนถ้าพวกนั้นน่าจะเป็น BCAA ที่เป็นกรดอะมิโนตรงๆนั้นน่าจะเป็นชงแล้วใสๆนะครับลองหาดูก็ได้น่าจะเป็นพวก BCAA Branch Chain Amino Acid นะครับหรือบางคนก็ไม่ใช่แค่ Branch Chain มันเป็นอะมิโนแอซิดทุกตัวมันปนกันอันนี้คือย่อยมันจะใสๆหน่อยก็ลองกินดูก็ได้นะครับ ของ Muscle Carcinoma เกิดจากบุหรี่ได้ไหมก็เกิดจากบุหรี่ได้ครับเป็น Renal Cell Carcinoma แพร่กระจายไวไหมครับไวครับแพร่กระจายทางเลือดด้วยแล้วมันไปที่ปอดได้ด้วยเหมือนกันนะอืมครบแล้วคำถามที่เราอยากจะตอบนะครับแล้วก็ทุกๆอย่างที่มันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องมะเร็งตอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับตกขาวที่เต้านมไม่เคยใช้คำนี้มาก่อนเกิดจากอะไรมันก็อาจจะเป็นจากท่อน้ำนมที่ผิดปกติก็ได้นะครับ
ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งบางคนก็มีนะครับลองไปตรวจกับหมอที่เขาตรวจเต้านมดูเขาก็จะสามารถบอกได้บางทีเราต้องทำไอ้เนี่ย Ductogram ก็คือเป็นการฉีดสีเข้าไปทางตัวหัวนมเพื่อดูว่าข้างในนั้นน่ะมันลักษณะคล้ายมะเร็งไหมถ้าคล้ายเราต้องไปตัดออกนะครับอืม Carcinoma กับ Sarcoma ต่างกันยังไงเอ่อ Carcinoma เนี่ยมักจะเป็นพวกมะเร็งจากที่เกิดจาก Epithelium Endothelium นะครับ Sarcoma ไม่ใช่ Epithelium อย่างเดียวถ้า Sarcoma เป็นของพวกมาจาก Mesenchymal tissue นะครับคือพวกตรงกลางๆของมันน่ะอืมอย่างเช่นกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยเราจะเรียกว่า Sarcoma Rhabdomyosarcoma อย่างเงี้ยครับ Myosarcoma จะเป็นพวกของที่มันมีต้นกำเนิดมาจาก mesenchymal cell หรือ mesoderm นะครับถ้าเป็นพวก ectoderm เนี่ยเราจะมักจะเรียกว่า carcinoma เช่นพวก epithelium cell tumor ต่างๆนะครับ squamous cell carcinoma squamous cell มันก็เป็น epithelium ใช่ไหมอืมแบบนี้นะครับ ก็มะเร็งใหญ่มากแพทย์จะรักษาการรักษาแบบต่างกันหรือเปล่าผสมกันได้ครับมันแล้วแต่กรณีว่าเหมาะสมยังไงบางทีก็ผ่าก่อนแล้วค่อยเคมีทีหลังบางทีก็ทำให้ฉายแสงเคมีก่อนให้ก้อนยุบแล้วค่อยไปผ่าทีหลังบางทีก็ต้องทำร่วมกันก็ได้นะครับแล้วแต่ว่ามะเร็งตรงนั้นหมอเขาจะคุยกันว่ายังไงนะครับ Plasmablastic lymphoma มีโอกาสรักษาหายไหมครับยากยากเลยครับยิ่งมันมีคำว่า plasma blast น่ะ plasma blast นี่มันโตเร็วนะครับเนี่ยรักษายากมากแต่โอกาสรักษาหายไหมมีไหมครับน่าจะมีแต่น้อยนะครับ Glucosinolates จากบรอกโคลีช่วยกำจัดเซลล์มะเร็งได้จริงไหมไม่จริงครับไม่มีอาหารอะไรที่มันกำจัดมะเร็งได้นะพวกนี้มันเป็นแค่ gimmick การพูดเพื่อที่จะให้คนมาฟังให้มันมีแสงมีเสียงอะไรสักอย่างนะคือถ้าเกิดคุณจะกินของพวกนี้เพื่อหวังจะกำจัดโรคมะเร็งอะมันไม่ได้นะคืออาหารหลายอย่างเนี่ยมันเป็นอาหารที่ดีมีผลต่อการควบคุมมะเร็งในระยะยาวระยะยาวหมายความว่าแล้วโน่นเป็นปีนู่น คุณกินวันนี้ไม่ได้แปลว่าคุณพรุ่งนี้มะเร็งหายไปกินไปเดือนหนึ่งมะเร็งคุณก็ไม่ได้หายไปไหนถ้าคุณเป็นมะเร็งแล้วกินพวกนี้ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาแต่มันกินเพื่อป้องกันในระยะยาวป้องกันระยะยาวหมายความว่าคุณกินวันเนี้ยกินไปเป็นชีวิตจิตใจประจำวันเนี่ยโอกาสในการลดมะเร็งในอนาคตของคุณน่าจะดีขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นมะเร็งไม่ได้เช่นสตรอเบอร์รี่คุณกินแล้วมันสามารถที่จะลดมะเร็งได้แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณกินสตรอเบอร์รี่แล้วคุณเป็นมะเร็งไม่ได้หรือคุณเป็นมะเร็งแล้วกินสตรอเบอร์รี่มะเร็งคุณมันจะหายไปก็ไม่ได้ น้ำต้มใบมะละกออาก็มีงานวิจัยเรื่องเกี่ยวข้องกับการลดมะเร็งในหลอดทดลองแต่เอากินจริงๆคุณก็เป็นมะเร็งได้อยู่ดีคุณเป็นมะเร็งแล้วคุณกินน้ำต้มใบมะละกอมะเร็งคุณก็ไม่ได้หายไปไหนอยู่ดีนะครับก็ต้องเข้าใจตรงนี้ไว้ด้วยนะครับหมอมะเร็งไม่ต้องเรียนการผ่าตัดนะครับเราจะเป็นหมอผ่าตัดกับหมอทางด้าน Medicine แต่ละคนก็จะใช้การรักษาแตกต่างกันหมอผ่าตัดก็จะมีหมอผ่าตัดที่เชี่ยวชาญมะเร็งหมอ Medicine ก็มีหมอใน Medicine หรืออายุรกรรมที่เชี่ยวชาญโรคมะเร็งนะครับอืม โปรตีนที่ผู้ป่วยมะเร็งควรจะกินที่รู้จักคือโปรซังกินอะไรก็ได้ครับโปรตีนจากไหนก็ได้นะคุณจะกินจากพืชก็ได้จากสัตว์ก็ได้หมดเลยไม่จำเป็นต้องกินตัวนั้นนะครับโปรชัวร์ไม่จำเป็นต้องกินก็ได้กินอะไรก็ได้เลยนะครับอืมโอเควันนี้ก็3ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วเราไปก่อนดีกว่านะครับไว้เดี๋ยวคราวหน้าเรามาใหม่นะครับอืมเท่านี้แหละแล้วก็รายละเอียดที่เหลือก็ลองฟังซ้ำดูแล้วกันถ้าเกิดว่าคนไหนที่จำไม่ได้นะครับคนไหนจำได้ก็ดีนะผ่านไปนะครับ แล้วก็คำถามทุกคนที่ถามมาตอนหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นคำถามที่คนในไลฟ์ก็สามารถที่จะตอบได้นะครับดังนั้นเราให้คนในไลฟ์เป็นคนตอบให้แล้วกันนะครับอืมอย่างเช่นคุณ YTAH นี่ผมก็ตอบคำถามนี้ไป3รอบแล้วในไลฟ์ครั้งนี้นะครับสามารถย้อนไปฟังได้นะครับถั่วทุกชนิดไม่ได้มีเชื้อรานะครับเชื้อราบางตัวเป็นตัวกระตุ้นให้เป็นมะเร็งสามารถติดต่อกันได้ผมสรุปแบบนี้ถูกหรือไม่ครับไม่ถูกครับอืม โอเค วันนี้เราก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวคราวหน้าเราก็มาใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ